สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีครับคนทางบ้านนะแฮปปี้นิวเยียร์สวัสดีปี2026ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีพี่บิ๊กด้วยครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะขออภัยนะฮะสายเล็กน้อยผมมีปัญหากับไมค์ผมนะมันเพิ่งอัปเดตโปรแกรมใหม่แล้วมันก็ลวนตั้งแต่ผมเล่นเกมแล้วพี่บวงก็เลยอืมต้องเสียเวลาหนึ่งขอบคุณคุณฮัลโหลเทพซ่าสำหรับดาวแดงนะฮะเด้อของกูยังเห็นเป็นดาวเหลืองอยู่เลยดาวเหลืองครับผมขออภัยครับขอบคุณครับสวัสดีครับเบอร์เล็กน้อยสวัสดีครับจะดูพี่วิกไลฟ์เล่นเกมทางไหนล่ะครับเอ่ผมมีช่องเล่นเกมที่ชื่อว่าโอ้ยโอ้ตัวข้างใต้ description นี้มีลิงก์ช่องส่วนตัวของทั้งผมแล้วก็ของพี่บวงนะฮะลองไปกดดูใต้ description นะฮะขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณคุณรัฐาพงศ์นะฮะชื่อยาวมากนะครับดาวฟ้าสวัสดีครับพี่บิ๊กพี่บวงสวัสดีครับผมครับขอบคุณวอลด้วยครับคุณสำหรับเมมเบอร์เดือนที่4นะครับซันดาวอนะฮะดาวสีฟ้าขอบคุณมากเลยฮะโอ้โหพี่บวงนี่ทรงเพิ่งตื่นนะพี่บวงเออเพิ่งตื่นเลยทำไมอ่ะทำไมตื่นสายอ่ะเชี่ยตื่น6 แบบทุ่มหนึ่งเนี่ยช่วงนี้ตื่นเวลาประมาณนี้แหละเพราะอะไรเล่นเกมเหมือนเดิมใช่ มันยังปรับเวลานอนไม่ได้อะคือนอนประมาณแบบ10 โมงเช้าแล้วก็ตื่นมา6 โมงเย็นอ่ะพี่บวงนอน10 โมงเช้าเลยเหรอเอออันนี้เกมอะไรช่วงเนี้ยเกมอะไรเป็นมาประมาณเดือนกว่าแล้วก็เล่น PoE 2กับ TFT สลับกันอ่ะคือเหมือนตอนนี้คือสตรีมเสร็จก็จะไปกินข้าวใช่ป่ะออกกำลังกายแล้วก็นั่งตัดคลิปแล้วก็มานั่งเล่นเกมกว่าจะเสร็จนู่นนี่นั่นมันก็ประมาณ8 โมง10 โมงอ่ะปแต่ว่าระมาณน่ะแล้วก็นอนพี่บวงนอนอิ่มไหมวันนี้นั่งคุยกันชิวๆสบายๆเป็นเพื่อนทุกคนนะแต่วันนี้มันมีปัญหานิดนึงก็คือหมอฟันน่ะเขานัดทำฟันตอนบ่าย โมง ผมก็เลยขาดช่วงก็เลยคือต้องนอนตอนเช้าแล้วตื่นเที่ยงเอแล้วอไปทำฟันแล้วกลับมาประมาณบ่าย 2บ่าย 3มานอนต่ออ๋อมันขาดช่วงไงมันก็เลยแบบโอ้โหบึนเลยตอนเนี้ยก็คือไม่บินอนไม่ดแต่เต็มอิ่มไม่ได้บิดหมอฟันแต่ว่านอนไม่เต็มอิ่มนะเออแต่ว่ามันเหมือนมันสมองมันต้องใช้เวลาบูตแป๊บนึงแหละรอสมองบูตนิดนึงนะก็รอคนเข้ามาด้วยนะขออนุญาตสอบถามทางบ้านนะไมค์เสียงผมกับเสียงพี่บวงนี่ใกล้เคียงกันไหมผมต้องปรับอะไรไหมฮะเพื่อเราจะได้คุยกันยาวๆนะบางทีเสียงผมแบบดังกว่าของพี่บวงอะไรอย่างนี้ปีใหม่แล้วขอหัวข้อแปลกๆหน่อยนะครับพี่บิ๊กพี่บวงโอ้ยมันจะมีหัวข้ออะไรมันแปลกขนาดนั้นนะมันโอเคผมนะไม่นึกไม่ออกฮะเสียงพี่บิ๊กชัดกว่าเสียงพี่บวงเลยหามพี่บิ๊กยาวกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะเป็นแฟกต์แต่ว่าไม่เกี่ยวกับที่เรากำลังเซตติ้งตรงนี้พี่บิ๊กแอบดังกว่านิดหน่อยโอเคผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมปรับเสียงผมลงนิดนึงโอเคอ่ะมาฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะใครที่รับชมโอ้ยขอบคุณคุณอาล้างดาวแดงนะฮะวันนี้มาปูเสือรอเรื่องจันเรสกับ AI ค่ะโอ้โหเราคุยกันเยอะมากเลยไม่พอไม่หนำใจอีกครับเรื่อง AI จันเรสเนี่ยโอ้สวัสดีคุณออยด้วยครับฟังจาก iPhone 17ปกติโอ้โหสวัสดีครับโอเคฮะเสียงดีงั้นเราไปกันเลยงั้นก่อนที่จะเริ่มคุยสัพเพเหระเนี่ยผมสอบถามพี่บวงอาทิตย์นี้อาทิตย์แรกของปีเป็นยังไงฮะหรือว่ามีแต่นะนั่งเล่นเกมกับชักว่าวอยู่บ้านมีอะไรน่าสนุกมาแชร์ไหมอาทิตย์แรกของปี2026ก่อนพูดถึงขอบคุณคุณไอเฮียปอด้วยนะครับสำหรับ69โดชื่อขาวใส่ดาวยังไงครับอยากเป็นซูเปอร์โนวิดโอ้โหกดจอยได้นะกดจอยเมมเบอร์ได้ครับมีปุ่มจอยไหมถ้าดูในคอมน่าจะมีนะโดยผมไม่ได้หยาบคายนะแต่ว่าชื่อเขาพิมพ์มาแบบนี้อ่านชื่อนะอืมเป็นไงพี่บวงอาทิตย์แรกของปีนี้สดใสไหมหรือว่าเศร้าหมองก็เรียกว่าซึมมาแหละแต่ว่ามันก็มีเหมือนเป็นสีสันนิดหน่อยยังไงผมเล่าไปในสตรีมแล้วผมไม่รู้พี่บิ๊กได้ฟังวะไม่ได้ฟังครับคือผมผมเล่นนั่งเล่นคลายอัพสกิลพี่บวงรอรีรันอีกรอบหนึ่งผมเจอแท็กซี่ PR คาราโอเกะเลยแ
แท็กซี่ PR คาราโอเกะหมายความว่าไงเขาเป็นแท็กซี่แล้วเขา PR ร้านคาราโอเกะด้วยอย่างนี้เหรอคือผมก็ไม่ชัวร์ว่าเขาเป็นพีอาร์ร้านคาราโอเกะ100%หรือเปล่าแต่ว่าผมอ่ะตอนนั้นเนี่ยคือเพิ่งสตรีมเสร็จประมาณ5 ทุ่มกว่าใช่ไหมอ่าแล้วพี่สินเขาชวนไปกินข้าว อ๋อไปกินกับพี่ศิลป์ ก็ออกไปกินข้าวกับพี่สินชวนไปกินที่บางบุญคลองอืมผมก็เลยเรียกแท็กซี่จากบ้านผมไปบางบุญคลองเนี่ยมันนั่งรถประมาณแบบ10-15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ไกลมากไม่ไกลมากก็ขึ้นแท็กซี่ไปตอนแรกแท็กซี่ก็ชวนคุยสัพเพเหระแบบไปไหนผมก็บอกผมไม่กินหมูกระทะตรงมาบุญคลองเขาบอกเอ้ยมาบุญคลองมันเปิดดึกขนาดนี้เลยเหรอตอนนั้นมันจะเที่ยงคืนแล้วนึกออกใช่ไหมเขาถามอะไรอย่างงี้ ผมก็บอกมันก็มีบางร้านเดี๋ยวนี้คือร้านในห้างมันมีเยอะแบบพวกสุกี้ตีน้อยก็เปิดดึกหรือว่าไหตี้เหล่าอย่างเงี้ยก็เปิดดึกนะแต่ว่าที่อื่นก็ปิดหมดแล้วห้างก็ปิดปกติผมก็บอกไปแล้วเขาบอกว่าเอ้ยไปกินกับสาวเหรอผมบอกอ๋อไม่ใช่ครับเป็นเพื่อนผู้ชายแต่ว่าเพื่อนผมอ่ะเขาชวนผมออกไปนอกบ้านเพราะเขากลัวผมจะเหงาผมเพิ่งเลิกกับแฟนเออก็แบบเหมือนแบบว่าก็บอกเขาไปใช่ปะพอผมพูดไปปุ๊บลุงก็บอกว่าเฮ้ยพี่คือหน้าเขาแบบลุง60แล้วแต่เขาเรียกว่าพี่นะก็คืออาจจะแบบว่าเป็นมารยาทคนไทยอะไรอย่างเงี้ยมั้งเฮ้ยพี่เชื่อผมถ้าเพิ่งเลิกกับแฟนนะเดี๋ยวผมพาไปคาราโอเกะเนี่ยโทรไปยกเลิกเพื่อนเลยโทรไปยกเลิกเพื่อนแล้วคือไอระหว่างทางไประหว่างบ้านกับบุญคลองอ่ะมันต้องผ่านตรงย่านสีลมใช่ปะซึ่งย่านสีลมแถวๆนั้นน่ะมันก็จะมีแบบว่าเป็นผับเป็นบาร์เป็นคาราโอเกะเยอะเป็นที่เที่ยวกลางคืนอ่ะคือแบบแล้วมันแบบนั่งตื้อผมแบบว่าตลอดทางอ่ะจนไปถึงมาบุญคลองอ่ะตื้อแบบเอ้ยพี่ไปเหอะเชื่อผมเนี่ยหูยเนี่ยคือผู้หญิงนะเขาจะจับมือพี่ไปล้วงนมเนี่ยพี่ไปบี้หัวนมเขาได้เลยนะเนี่ยไปล้วงนมล้วงจิ๋มทำอะไรได้หมดเลยคือแบบว่าแล้วกูก็ปฏิเสธบอกโอ้โหไม่ได้จริงๆพี่เดี๋ยวผมนัดเพื่อนไว้เดี๋ยวเพื่อนโกรธโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวส่งฟรีเลยไม่คิดตังค์เลยเนี่ยพูดไปพูดมาเงี้ยเลยเดี๋ยวผมไม่นั่งด้วยพี่กูนั่งปฏิเสธก็นั่งชวนพี่บูไม่ไปเขาอ่ะไม่ไปเขาอ่ะไปบี้หัวนมหน่อยบี้หัวนมหน่อยต้นปีก็นัดพี่ศิลป์ไปแล้วก็โทษพี่ศิลป์ผมไม่สะดวกผมไปบี้หัวนมแป๊บนึงไม่ได้เหรอไม่สะดวกอะไรก็เพิ่งพิมพ์บอกพี่ศิลป์ว่าเอ้ยออกแล้วครับใกล้ถึงแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้นัดพี่ศิลป์น่ะไปบี้ไหมก็ถ้าไม่ได้นัดพี่ศิลป์กูก็ไม่ได้ขึ้นแท็กซี่แล้วบอกว่าอ๋อแต่พี่บวงไม่ใจอ่อนเลยเหรอเขาอุตส่าห์ตื้อนานเลยนะคุณลุงโอ้โหแม่โดมเข้าไปเซลล์หน่อยโอ้ก็เป็นคนไม่ชอบเบี้ยวนัดคนอื่นอ๋อเราไม่ชอบโดนคนอื่นเบี้ยวนัดอ่ะก็อย่าไปเบี้ยวนัดใครถูกป่ะเฮ้ยคาราโอเกะมันสามารถทำอย่างนั้นได้เหรอคุณนึกว่าเข้าไปร้องเพลงเฉยกูก็ไม่รู้อ่ะมันก็อาจจะเป็นคาราโอเกะอีกแบบหนึ่งละมั้งเหรอมีแบบบี้ด้วยเหรอวะมันไม่เกี่ยวกับคาราโอเกะนะไม่รู้อ่ะลุงก็บอกเนี่ยหูยแล้วเดี๋ยวน้องเขาเนี่ยจะมาล้วงหำเรามาชักให้เรานะแต่คาร้านได้เลยนะได้เหรอกูบอกเฮ้ยแต่คาร้านเลยเหรอลุงงบเท่าไหร่เนี่ยบอกอุ้ย1,000ต้นเองแต่ถ้าไม่ชอบบรรยากาศเนี่ยอยากไปแตะข้างนอกก็อาจจะต้องเติมหน่อยอีกประมาณ1,000 กว่าพี่บวงไม่ชอบเหรอมันก็ดูตื่นเต้นดีนะพี่บวงโอ้มันตื่นเต้นเกินบางทีชีวิตผมก็ต้องการแบบชีวิตราบเรียบสงบเสงี่ยมแหละไม่ได้ต้องการแบบชีวิตตื่นเต้นน่ะโหคุณลุงคนนี้ก็ขายน่าจะได้ส่วนแบ่งไหมดูทรงแล้วหรือไม่เกี่ยวหรือแค่คุณลุงแค่แซดแบบว่าต้องการหาเพื่อนไปโจ้พึมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าพี่บวงเจอคุณลุงนี่อีกทีนึงอะปฏิเสธได้ไหมสมมติพี่บวงนั่งรถชิวๆไม่ได้มีนัดเพื่อนพี่บวงปฏิเสธยังไงงั้นไม่ได้แล้วคือผมบอกไปเลยผมบอกไปว่าลุงถ้าสมมุติผมเจอลุงอีกนะผมไปกับลุงเลยอ้าวลุงก็บอกอุ้ยพี่ไม่เจอหรอกขับรถมา30 กว่าปีไม่เคยเจอลูกค้าซ้ำกันเลยโอกาสเจอมันน้อยผมบอกเอ้ยก็ถ้าสมมุติว่าดวงมันสมพงษ์กันจริงๆอ่ะผมไปเลยคราวหน้าเนี่ยไม่เบี้ยวแล้วสัญญาอันนี้พี่บวงเป็นคนรักษาคำพูดปะเนี่ยเป็นคนรักษาคำพูดนะแต่ก็อย่างที่ลุงบอกอะโอกาสจะเจอคือผมนั่งแท็กซี่ผมก็ไม่เคยเจอคนขับคนเดิมอะแต่ว่าสมมติพวกนี้พี่บวงสมมติว่ากำลังจะไปธุระอย่างเงี้ยพี่บวงเดินลงจากบ้านไปเลขซี่พี่บวงเดินไปหน้าปากซอยถนนจันทร์มีลุงแม่งยืนฮัลโหลพนมอย่างนี้พี่บวงทำไงหาแท็กซี่อยู่หรือเปล่าพนมอย่างนี้ทำไงสัญญาแล้วมันก็ต้องเป็นสัญญามันผิดสัญญาไม่ได้อะก็ต้องเบบี้เล่นนะ
ถ้าโชคชะตาเอ้ยผมก็ไม่ได้กะจะไปบี้ก็อย่างน้อยๆก็ไปนั่งคาราโอเกะก็ถือว่าไม่ผิดสัญญาลุงหรือเปล่า อ๋อ มาไปแล้วมันต้องไปบี้ด้วยเหรอ อันนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าพี่บวงถือว่าเป็นการค้าประเวณีหรือเปล่า แต่ถ้าผมไปนั่งร้องคาราโอเกะอย่างเดียว ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดปะอ๋อร้องเพลง ห เดี รื ยว อว่า นะ แค่เข้าร้านมันก็ผิดแล้วเหรอ ผมไม่รู้ไงก็พี่บวงเขาไปร้องเพลงคุณลุงก็นั่งเซลไปอย่างนั้นเหรอใช่ป่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะหรืออย่างงี้ต่อให้ผมไม่ผิดในฐานะผู้กระทำผมจะผิดในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดปะวะ อ้าวมีส่วนนะพี่บวงเข้าไปอยู่ในสถานที่เกิดเหตุยังไงพี่บวงก็ต้องโดนสอบสวนน่ะต้องโดนตรวจเจี้ยวอยู่แล้วอ่ะข้างในยังมีน้ำอยู่หรือเปล่าพ่อหนุ่มไม่ใช่บอกว่าไม่เกี่ยวนะแต่น้ำหมดตัวแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะพ่อหนุ่มอ้าวมีหลักฐานเขาต้องเช็คดู โอ้ อันนี้คือเรื่องเสียวต้นปีเหรอ ก็เป็นเรื่องเสียต้นปีนิดหน่อย มันทำได้เหรอวะพี่บวงเป็นแท็กซี่ไปชวนลูกค้าไปเสียวอย่างนี้มันเสียมารยาทนะบางคนเขาไม่ได้อะ ก็คือเขาคงดูทรงแล้วแหละเขาเห็นกูแบบว่าแบบผู้ชายวัยกลางคนแล้วมีหนวดแล้วมีสักเต็มตัวเลยเขาคงแบบคิดว่ามันก็บุคลิกมันน่าจะคุยเรื่องนี้ได้ปะ อ๋อดู คุยแบบแซวๆตอนแรกๆอ่ะ ดูทรงเอานะ แล้วเขาไม่ได้มาถึงแบบน้องเที่ยวเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอาไม่ เขา ใช่ ก็นั่งคุยไปก่อนพักหนึ่งไง แล้วมันไปเข้าเรื่องนี้ได้ยังไงมันจุดที่มันหันเหจากแค่เป็นบริการแท็กซี่ไปเป็นไปเปล่าพ่อหนุ่มอย่างเงี้ยมันมาตรงไหนน่ะ ไม่ก็ประเด็นที่เขาถามไงว่าไปกับสาวเหรอไปกินข้าวกับสาวเหรอแล้วกูบอกอ๋อไม่ใช่ครับพอดีผมเพิ่งอกหัก อ๋อ เหมือนเขาแบบอารมณ์แบบอยากปลอบบอกอุ้ยน้องอกหักเหรอนี่เดี๋ยวพี่พาไปรับรองลืมแฟนแน่นอน ลืมแฟนแน่นอนแบบนี้ อ๋อคุณลุงใจดี คือ นะ ไอ้ที่เขาดึงเข้าคาราโอเกะเนี่ยคือมันเรื่องที่ว่ากูบอกเขาว่าเพื่อนชวนออกข้างนอกบ้านเพราะว่ากูอกหักอย่างนี้ อืม เออ แล้วเป็นไงบ้างพี่บวงหักอกหักไปตอนนี้สถานการณ์ในจิตใจเป็นไงบ้างโอเคไหม มันก็เหมือนว่ามันก็ต้องตกตะกอนอีกสักนิดนึงละมั้งมันก็ต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึง ขอบคุณคุณกักงายนะฮะสำหรับ100เหมือน NPC ให้เควส แต่ไม่ได้รับ ไม่ได้รับเควสเหรอพี่บวงกดปฏิเสธนะ ไม่ได้รับเควส ขอบคุณคุณปีเตอร์ HD ด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนเมื่อกี้ก็มีคนส่งมาด้วยนะแต่ว่าผมอ่านไม่ทันนะพี่บวงกำลังเล่าเรื่องเซลล์อยู่ขออภัยอ๋อนี่ไง ขอบคุณครับ คุณเชนวุยก้านะฮะบอกว่าเพิ่งได้เริ่มติดตามพี่ๆชอบแนวการพูดคุยของพี่ๆมากเดี๋ยวจะไปย้อนฟังตอนเก่าๆทั้งหมดเลยครับขอบคุณมากครับ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ โอ้ต้องใช้เวลาเยอะมากเลยนะฮะมีคลิปมากมายเราทำมาไว้แบบตุนเต็มเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักพวกเรานะ ปีนี้พี่บอกรู้ไหมเป็นปีอะไร ปีม้า ฮะมันเป็นปีของพวกเราหรือเปล่าพี่บวง พี่บวงเป็นคน แต่ว่า ปีมาหรือเปล่า ผมปีม้าแต่ผมไม่ได้ปีม้านะ พี่บวงไม่ได้ปีมานะ ไม่ได้ปีม้า แต่เป็นคนปีม้า เป็นคนปีม้าเกิดปีม้า หมายความว่าเราสองคนเนี่ยครบรอบเขาเรียกว่าอะไรรอบปีจีนนัก 12นักกษัตริย์ 12นักกษัตริย์เนี่ยครบ3รอบแล้ว วนกลับมาที่เราอีกหนึ่งครั้งก็คือ เรา2คนอายุ36ปีในปีนี้ ใช่ ผมเลยวันนี้ว่าจะมาชวนพี่บวกเนี่ยทบทวนเรื่องเล่าและความเชื่อเกี่ยวกับคนปีม้าหน่อยพี่บวกผมไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมา อ้าวมันมีด้วยเหรอผมไม่เคยเห็นรู้เลย พี่บวงไม่สนใจไงเรื่องของเรื่องเล่าความเชื่อ มันต้องเอาใส่หัวเข้าไปบ้างนะพี่บวงเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยนะในนี้ไม่รู้ว่ามีคนปีม้าหรือเปล่านะหรือปีอื่นนะแต่ผมบอกแล้วว่าคนปีม้าเนี่ยไม่ธรรมดานะพี่บวง ทำไมอ่ะ เรามาดูข้อมูลจาก AI เลยนะ ChatGPT ผมไม่ถาม ChatGPT ChatGPT เลยเหรอChatGPT เลยถามใช้ให้เป็นประโยชน์เครื่องมือฟรีพี่บวงสำหรับคนปีม้านะฮะผมถาม ChatGPT ว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจมึงบอกกูมาดิกูจะได้เอาไปทบทวนกับเพื่อนๆผมบ้างมันมีทั้งเรื่องเล่ามีทั้งความเชื่อแต่ว่าผมจะไม่ได้มาพูดเรื่องพวกนี้เพื่อให้ผู้คนเนี่ยเอาความเชื่อเข้าไปใส่หัวโดยที่ไม่ได้คิดไตร่ตรองนะฮะเราก็เลยจะมารีเช็คกันว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันมีตรงไหนน่าติชมบ้างมันใช้ได้จริงไหมหรือว่ามันเป็นแค่การเหมารวมแบบปกติทั่วไปนะฮะข้อมูลแรกฮะตำนานการคัดเลือก12นักสัตว์ที่ผมเคยเล่าไปเมื่อปีที่แล้วใครไม่เคยดูนะไปกดย้อนดูได้พวกคุณจำได้ไหมเรามานั่งคัดเรื่อง12นักสัตว์กันของเง็กเซียนฮ่องเต้ในตำนานจีนเนี่ยเขาเล่าว่ามันมีสัตว์หลายตัวที่พยายามวิ่ง
แข่งขันขึ้นไปเพื่อที่จะได้เป็นการเดียนของเง็กเซียนฮ่องเต้แต่ว่าม้าเนี่ยของเราเรียกปีมะเมียนะพี่บวงรู้ไหมว่าทำไมเรียกปีมะเมียรู้รู้ว่าแค่ชื่อมะเมียแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเรียกมะเมียมะเมียจริงๆแล้วคำว่ามะเนี่ยก็คือคำว่าม้าถ้าที่ผมเข้าใจนะไม่รู้ผมเข้าใจถูกคือม้าเนี่ยคือม้าส่วนเมียก็หมายถึงตัวเมียหมายความว่าปีเนี้ยเป็นปีของม้าตัวเมียแต่ว่าปีต่อไปมันก็มะแม่ไม่ใช่เหรอแล้วมะแม่มันไม่ได้แปลว่าม้านี่ม้ามันไม่ได้แปลว่าม้าผมไม่รู้แล้วอันนี้เพราะอะไรมะแม่แพะผมจำได้ปีนี้ม้าปีต่อไปแพะเพราะว่าน้องผมเกิดปีแพะแล้วก่อนปีมะเมียปีอะไรรู้ไหมมาลงมาเสงมาเมียมาแม่ปะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะนี่ไงมาเสงงูเล็กมาลงงูใหญ่ข้อมูลจาก ChatGPT บอกว่าม้าเนี่ยเป็นนักวิ่งที่เร็วมากแต่ระหว่างเข้าเส้นชัยเนี่ยงูมันซ่อนอยู่ที่ใต้ท้องม้าแถวๆโคนกระเจียวแล้วพอม้ากำลังเข้าเส้นชัยปุ๊บเนี่ยงูแม่งโผล่เข้าไปก่อนเลยม้าตกใจชะงักงูมันไม่ได้วิ่งเองงูมันเกาะม้าไปเหรองูถือว่าเป็นสัตว์ที่แบบมีความเจ้าเล่ห์พี่วงขอบคุณคุณนาเดียออฟเซตสำหรับ1กิฟต์เมมนะฮะโยนไหมโอ้ขอบคุณครับเลยกลายเป็นว่าคืองูมันรู้ว่าม้าวิ่งไวมันเจ้าเล่ห์มันก็เลยไปเกาะตรงโคนกระเจียวม้าใช่ม้าก็แบบเจียวใหญ่อยู่แล้วก็เลยว่าเอาเนี่ยจีกุเจียวกูนี่แหละไม่ใช่งูหรอกมองไม่เห็นแบบนี้แต่พอจังหวะมันกำลังจะเข้าปุ๊บเนี่ยงูแม่งโผล่หัวปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่างูได้อันดับ6แล้วม้าเนี่ยได้อันดับ7นี่กูนึกว่าแบบงูเข้าอันดับ1แล้วม้าอันดับ2เพราะว่าม้าวิ่งไวคือมันมีตัวอื่นที่มันวิ่งไวกว่าม้าตั้ง5อันดับเลยเหรอใช่ดิพี่บวงโอ้โหคือวิ่งไวอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณจะไวที่สุดมันอาจจะมี strategy อื่นที่ทำให้คุณไปได้ก่อนพี่บวงมันมีตัวอะไรวะที่เข้าก่อนม้ามึงก็ต้องนับไปอีก5ตัวมีอะไรมึงท่องเป็นไหมล่ะมาโลงมาเสงมาเมียมาแม่มาโลงมาเสงนี่ก็คือเข้าก่อนม้าอีกเหรอถ้าบอกว่ามาโลงอันดับ5ป่ะมังกรอันดับ5ใช่มังกรก็มังกรยังอันดับ5แล้วหนูที่1เหรอหนูมันวิ่งเร็วที่สุดเหรอหนูมันอาจจะอยู่ใกล้เส้นชัยให้บวงคือเป็นหนูที่คอยกัดกินอยู่แถวๆบ้านเง็กเซียฮ่องเต้พอประกาศปุ๊บไม่เข้าก่อนเลยไงเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้แล้วมันมีอะไรวอกละกาจอกุลมาลงมาเสงมาเมียมาแม่ใช่ปะใช่พี่บวงนับถูกวอกคือลิงละกาคืออะไรวะละกาคือไก่ชวดฉลูขานเถาะชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกละกาจอกุลถูกต้องถ้ากับชวดคือหนูใช่ฉลูคือวัวใช่ขานคืออะไรเถาะคือกระต่ายขานคืออะไรกระต่ายมึงวิ่งเร็วกว่ามังกรเหรอไม่งั้นเขาจะเรียกกระต่ายป่าในพงไผ่ให้ผมไม่รู้จักความเร็วของกระต่ายป่าโอ้โหได้ไหมขาคือเสือถือว่าเสือนี่ยังพอเข้าใจนะมันวิ่งไวแต่วัวมึงวิ่งไวเหรอวะผมว่าน่าจะกูไม่เคยเห็นวัววิ่งด้วยซ้ำวัวมันน่าจะอยู่แถวนั้นอยู่แล้วพี่บวงอาจจะเรียกว่าจุดสตาร์ทเป็นคนละจุดเรียกวิ่งแข่งได้ไงวะเนี่ยเง็กเซียนฮ่องเต้ไม่ได้นะในตำนานจีนเขาบอกว่าคนเกิดปีม้าเนี่ยแข็งแรงคล่องแคล่วแต่บางครั้งแพ้เพราะใจร้อนและตกใจง่ายพี่บวงเป็นไงปีม้านะคนปีม้าเนี่ยเขาบอกมันใช้สรุปรวมได้ไหมว่าคนปีม้าแม่งจะนิสัยเหมือนกันหรือว่ามันมีสถิติที่มันแบบว่าพอจะเชื่อมโยงได้ว่าแบบเชื่อคนจีนแม่งเห็นคนมาหลายรุ่นแล้วพอคนมันเป็นสืบต่อกันหลายๆปีหลายๆเจเนเรชันมันก็เกิดเป็นพฤติกรรมนิสัยคล้ายๆกันหรือว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่สามารถสรุปรวมได้พี่บวงผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่มันเป็นแค่ความรู้สึกของคนมันเป็นแค่ความเชื่อของคนปะแต่มันไม่ได้มีการเก็บค่าสถิติเป็นลายลักษณ์อักษรจริงๆอ่ะมันก็แค่คนคิดกันไปเองว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นประมาณนี้แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ผมเห็นด้วยนะเอามาดูข้อมูลที่2ความเชื่อจีนม้าคือพลังและความก้าวหน้าในวัฒนธรรมจีนม้าเป็นสัญลักษณ์ของความรวดเร็วความก้าวหน้าในอาชีพการเดินทางไกลความเป็นผู้นำดังสำนวนหม่าต้าเฉิงกงแปลว่าม้ามาถึงเมื่อไหร่สำเร็จเมื่อนั้นพี่บวงเลข
เลยนิยมใช้บนป้ายอวยพรการสอบการเลื่อนตำแหน่งและธุรกิจใหม่นี่ อืม อันนี้มีข้อมูลไหมมีความชัดเจนไหมหรือว่าก็พูดไปเรื่อย มันก็ดูพูดไปเรื่อยนะ พูดไปเรื่อยนะความเชื่อจีนนะ แล้วอันเนี้ยข้อมูลที่3ปีม้ากับนิสัยคนเกิดปีม้าตำราโหราศาสตร์จีนบอกว่าคนปีม้ามักกระฉับกระเฉงอยู่ไม่สุขรักอิสระไม่ชอบถูกจำกัด มีเสน่ห์เข้าสังคมเก่ง ใจร้อนตัดสินใจเร็วทำงานเร็วแต่มักเบื่อง่ายอ้าวอันนี้ใกล้เคียงพี่บวงแล้ว โอ้โหมึงพูดมาเยอะขนาดนี้มันก็ต้องมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอ่ะ มันอาจจะต พู ร ด ง แบ กับบ กาดมั่ว มันอาจจะตรงกับคนปีอื่นก็ได้นะใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นปีม้า เออ ใช่ เชื่อคนปีม้าให้เสรีภาพแต่ห้ามขังเขาไว้ รวมใหญ่จะเป็นหม้าป่า พี่บวกเป็นม้าป่าเหรอในตัวพี่บวกนี่มีอะไรใกล้เคียงม้าบ้างบางผมมีอยู่ส่วนหนึ่งพี่บวกมีไหม ไม่มีนะ ไม่น่ามีนะ พี่บวกไม่มีอะไรใกล้เคียงม้าเลยนะ แล้วส่วนของพี่บิ๊กที่ใกล้เคียงม้าคืออะไร กระดอ โอ้โห รูปทรงเหรอ ความยาว โห พี่บวกเคยดูไหม มันมีหลักฐานพิสูจน์ไหมเนี่ยอันเนี้ย หลักฐานมีแต่ว่ามันพิสูจน์ไม่ได้พี่บวงมันก็โดนช่องบินพี่บวง หลักฐานมีแต่พิสูจน์ไม่ได้ยังไง ถ้ามันมีหลักฐานมันต้องพิสูจน์ได้ดิ มันพิสูจน์ได้แต่ว่า YouTube เขาไม่อนุญาตไงโอ้โห อ๋อ โอ้โห เปิดช่องโอลิแฟนอะไรไปเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยว แฟนๆได้สนใจมานาน คุณพ่อผมติดตามดูอยู่แล้วแต่พ่อผมไปสมัครมันจะไม่ดีพี่บวง โอ้โห ข้อที่4นะฮะม้าในวัฒนธรรมไทย ในไทยเองม้าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีเช่นกัน พระพุทธเจ้าเสด็จออกผนวดบนหลังม้าชื่อกันทกะ ม้าคู่กับนักรบนักเดินทางและความกล้าหาญในโหราศาสตร์ไทย ปีม้าเป็นปีธาตุไฟบ่อย จึงโยงกับพลังและอารมณ์รุนแรงโอ้โหนี่พี่บวงเลย อารมณ์รุนแรงอารมณ์เสียว อารมณ์รุนแรงเขาหมายถึงแบบคนขี้โมโหอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อถ้างั้นก็ไม่ใกล้เคียงนะ ไม่ได้จะเกี่ยวกับอารมณ์เซลล์หรอผมไม่รู้ฮะ แล้วถ้าเป็นความ หรื เชื่อ ว่า ญี่ อา ปุ่ ร น มณ์รุนแรงคือทุกอารมณ์ ถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อญี่ปุ่นนะพี่บวงปีม้าไฟ ในญี่ปุ่นมีเรื่องเล่าพิเศษเกี่ยวกับปีม้าไฟนะฮิโนเอะอุมะม้าธาตุไฟตามรอบ60 ปี ความเชื่อคือผู้หญิงที่เกิดปีม้าไฟเนี่ยจะเป็นคนแข็งแรงดื้อและคุมผู้ชาย แต่งงานยากผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวนะมันจะแบบคือผู้หญิงทั้งปีนั้นจะดื้อทุกคนเลยเหรอมัน ก็ไม่ใช่นะแล้วก็ มัน เห็ ก็ น เหมารวมเกินไปนะ เพื่อนในปีเราก็มีแต่งงานกันเยอะแยะนะเพื่อนปีม้า เฮ้ยมีคนโทรมาไปหนึ่งนะครับ บ้า แกมือไปเนี่ย อะไรนี่อะไรเนี่ยคนปีม้าเหร ฮัลโหล อ ครับ โดนแล้วพี่บวง ลาล่ามูฟมาส่งของแล้วครับ พี่บวงไปรับของก่อนนะอ้าวพี่บวงก็เปิดเสียงให้คนอื่นฟังไปดิปิดทำไมอะแชร์หน่อยเพื่อนนั่งแล้วมันเหงา เดี๋ยวไปครับแป๊บนึงนะครับอุ้ยลาล่ามูฟมาส่งของพี่บิ๊ก อะไรพี่บวงสั่งอะไรกับจิ๋มปอมเหรอ ไม่รู้เหมือนกันต้องรีบลงไปเอาแป๊บนึง ไป ขอเวลาสัก2 นาที ให้เวลาพี่บวง2 นาทีนะทักทายทางบ้าน สวัสดีปีม้านะฮะสั่งมา5 เม็ดไม่ได้นะผิดกฎหมายยาเสพติดแต่ไม่เห็นแก๊งคอลไม่โทรหาพี่บวงนานแล้วมันก็คงเซ็งฮะโทรมาก็โดนกวนตีนเสียเวลาพี่บิ๊กใหญ่จริงไหมครับลองไหมฮะลองสักทีไหมพี่บิ๊กได้คำตอบยังครับคำตอบอะไรฮะโอ้คำตอบจากคุณกาตินันเอสโหยคุณกาตินันคำถามยากมากเลยเดี๋ยวขอผมคิดก่อนนะผมมองชื่อคลิปผ่านๆนึกว่าปี้คุณเป็นคนจิตใจขุ่นมัวนะได้โปรดเข้าวัดเข้าวาตามพี่โดมนะแสดงว่าไม่ค่อยเข้าวัดคนพวกเนี้ยจิตใจสกปรก
ขอบคุณคุณชีเชนบุยกะอีก1 ครั้งนะฮะบิ๊กฮอสคอกขอบคุณมากครับถูกต้องแถวบ้านผมก็เรียกผมงี้แหละสั้นๆเรียกว่าบิ๊กพอของพี่บิ๊ก3 คนโอบปิดไม่มิดมันก็เกินไป EP 71หรือ70ครับผมตั้งผิดอีกแล้วเหรอแก้ก่อนแก้ได้บอกว่าแก้ได้ EP ที่71ความผิดผมเองฮะนั่งทะเลาะกับไมโครโฟนอยู่แก้แล้วขอบคุณมากครับพี่บิ๊กที่ไม่ใช่ชื่อแต่เป็นสิ่งนั้นขอเรื่องจานเล็กกับโอฮาน่านะฮะโอ้โหยังไม่จู่ใจอีกเหรอฮะจานเล็กกับโอฮาน่าแม่คุยกันมาแบบ3-4 วันแล้วนะก็วนอยู่ประเด็นเดิมๆแต่เดี๋ยวคุยเดี๋ยวถามพี่บวงอีกทีนึงผมไม่ค่อยได้ตามผมเอาเวลาเล่นเกมหมดพี่ใช้กันแล้วควบคุมกลิ่นตัวยังไงครับคุมไม่ได้เหรอฮะกลิ่นกันมันแรงไปคุมมันทำไมกลิ่นมันหอมดีก็ปล่อยมันอบอวลเหมือนกันแหละงี้พี่บิ๊กยาวเท่าคองโกเลยใช่ไหมครับคนคองโกเรียกผมว่าพี่ชายผมบอกเลยพี่บิ๊กไปเป็นทหารหรือยังครับผมเรียนรด.ครับย้อนฟัง EP 50อยู่เลยฟังทุกตอนมาตอนนี้รอบที่3แล้วเหมือนมีพี่บิ๊กนอนด้วยทุกคืนขอบคุณมากฮะขอบคุณคุณ CP อะไรเนี่ยชื่อยาว CP นิกเซ่เหรอฮะเชื่อพี่บิ๊กหล่อว่ะวันนี้ขอบคุณฮะ อะไรไปเรื่อยนะคุยเรื่องก๊อกหน่อยเรื่องก๊อกก็มีเดี๋ยวรอพี่บ่งไปเอาของก่อนคุยคนเดียวมันเหงาพี่บิ๊กสนใจเล่นเกม Albion ออนไลน์ไหมครับให้พี่บ่วงพาไปตีคนแมปดำด้วยโหพี่บ่วงเขาจะมีเวลาเหรอเขาเล่น2 เกมนี่ก็ไม่ได้นอนแล้วนอน10 โมงเช้ามาละพี่บ่วงโทษทีตะกี้ยีโกชวนคุยกับยีโกเหรอยีโกเป็นไงบ้างสบายดีนะก็เรื่อยๆนะเรามีเควสใหม่มาอีกแล้วเควสอะไรเควสของยีโกทำกุญแจหายให้ช่วยหากุญแจให้หน่อยกุญแจบ้านเหรอหายอ่ะแล้วเมื่อเช้าก็มีเควสพิเศษใหม่มาอีกเควสอะไรอีกเควสเยอะจังวะทำมือถือหายแล้วเจอยังไม่เจอเชยมันวันก่อนนะพี่บวงมีคนทางบ้านเขาส่งข้อความมาคุยกับผมเขาบอกว่าส่งไปคุยกับพี่บวงแล้วไม่รู้พี่บวงได้รับข้อความหรือเปล่าเขามีผู้สูงอายุเป็นอัลไซเมอร์เหมือนกันเขาบอกว่าเขาอยากจะมาแชร์เทคนิควิธีการรับมือกับคนอัลไซเมอร์ที่บ้านนะเขาบอกว่าให้เอากระดาษ A4 มาแล้วเขียนตัวอักษรใหญ่ๆแปะไว้ทุกที่ที่ต้องการเตือนลงชื่อไว้ด้วยบอกว่าคุณป้าหรือว่ายีโกอย่าดึงปลั๊กเครื่องซักผ้านะครับจากบ่วงยีโกอย่าปิดประตูและหน้าต่างนะครับจากบ่วงแล้วเขาบอกว่าเขาแปะไว้ทุกที่ช่วยได้นะพี่บ่วงของเขาเขาให้มาแนะนำพี่บ่วงลองแล้ววิธีเนี้ยเวิร์กไหมไม่เวิร์กเหรอทำไมแปะไว้ตรงประตูบอกว่าห้ามปิดอย่าปิดเขาก็ปิดแล้วเวลาเขาปิดปุ๊บกูเดินไปกูบอกยีโกปิดประตูทำไมเขาบอกไม่ได้ปิดบอกตะกี้ผมเพิ่งเห็นเลยว่ายีโกปิดเอาปิดเหรอแล้วก็ชี้ที่กระดาษเนี่ยยีโกไม่เห็นเหรอว่ามันมีกระดาษแปะอยู่ว่าห้ามปิดไม่เห็นคือกระดาษอยู่ตรงเนี้ยหน้ายีโกอยู่แกแล้วยีโกอ่านหนังสือออกไหมคือถ้ามันไม่เห็นเนี่ยต่อให้มันอ่านออกมันก็ไม่เห็นป่ะไอ้เชี่ยแสดงว่ามันใช้ไม่ได้นะกับอาจจะใช้ได้กับบางคนว่ะดูทรงแล้วอาจจะใช้ได้กับบางคนโอเคก็ตะกี้นี้เขาก็ชวนคุยเขาถามว่ามีใครอยู่ข้างนอกหรือเปล่าเมื่อเช้านี้มีคนอยู่ข้างนอกมาชวนคุยเขาไม่รู้จักเขาก็กลัวแล้วแบบอันนี้มันทุ่ม 1แล้วนะคือถ้าเมื่อเช้านี้จะมาชวนคุยตอนนี้ก็น่าจะไม่อยู่แล้วก็เลยงงเหมือนกันว่าเป็นเควสอีกเควสหนึ่งที่ก็ทำไม่เสร็จ ผมขออนุญาตเข้ามาต่อที่เรื่องของปีม้าผมแล้วพี่บวงขอบคุณคุณมาลิสทีเคนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนดาวฟ้าตำนานปีม้าญี่ปุ่นบอกว่าบางตำนานบอกว่าผู้หญิงคนเกิดปีนี้กินผัวพี่บวงเป็นคำเปรียบเทียบนี่ไงก็คือ
แต่งงานยากดื้อและคุมผู้ชาย ไม่น่าจริงนะพี่วงอันนี้น่าจะเป็นการเหมารวมมั่วซั่ว อืม หรือว่ามันเราไม่มีข้อมูลจะไปแย้ง ก็เราก็เห็นผู้หญิงเพื่อนๆเราปีนี้ ก็แต่งงานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ไม่กินผัวนะ เออ เออ ผลลัพธ์จริงๆในอดีตปี1966โชวะที่41อะ ห อะไร รือว่าจริงๆเขาก็กินนะเขาอาจจะกินแต่เขาอาจจะกินที่บ้านในพื้นที่ส่วนตัว อาจจะแบบกินแล้วคายออกมา ไม่ได้กลืนลงท้อง กินบางส่วนอ่ะ พี่บอกเป็นคนทะลึ่งอยู่แล้ว ถ้าเรื่องอะไรหมายถึงแบบกินนิ้วอะไรอย่างเงี้ยเปล่า จำนวนเด็กผู้หญิงเกิดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะครอบครัวเลี่ยง เป็นตัวอย่างคลาสสิกของความเชื่อ มีผลต่อพฤติกรรมสังคมจริงๆ อันนี้คือข้อมูลข้อที่5นะฮะ อันนั้นมันน่าจะเป็นประเทศจีนหรือเปล่ามัน ไม่อันนี้ความเชื่อญี่ปุ่น ประเทศจีนกับแบบอ๋อ ไม่รู้ว่ามันจริงแท้แค่ไหนนะ แต่ผมว่ามันดูไม่สามารถจับต้นชนปลายได้เลยนะพี่วงจะขอบคุณใช่ไหมหน้าตาดูรู้เลย ขอบคุณคุณCP9 ด้วยครับไต้หวันหนาวแล้วครับ ช่วงนี้พี่บิ๊ก หนาวครับ หนาวมากพี่บวงประมาณ อ๋อ 12 ถึง 15นะตอนคืน เย็นจัด อืม งั้นเราไปอันสุดท้ายนะฮะ ม้ากับสงครามและฮีโร่ในหลายอารยธรรมม้าเป็นเพื่อนคู่ใจของวีรบุรุษ ม้าขาว แสดงถึงความดีความบริสุทธิ์ ม้าดำพลังอะไรพี่บวงคืออะไร ใส่ ม้า เสื้อสีขาว ม้าขาว พี่บวงม้าขาวเหรอ เออ แต่ทำไมจูดำเมี่ยมเลย เอ้ย ใช่เหรอผมไม่เคยโชว์ให้ใครดูนะ เหรอม้าดำพลังลึกลับ ม้าศึกชัยชนะและอำนาจ ในตะวันตกถึงมีคำว่า horse power หน่วยพลังงานเครื่องยนต์แสดงถึงภาพจำว่าม้าคือพลังงานอันนี้ก็เป็นการเปรียบเปยม้าของทางตะวันตกนะฮะ คุณซีพีนาย โอ้ โย ขอบ น คุณคุณCP9 ขอบคุณมากครับ สำห1 กิฟต์เมมด้วยครับ อีกข้อมูลที่น่าสนใจพี่บ่งผมถาม ChatGPT ว่า ในอดีตประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราเนี่ย ผมอยากรู้ว่ามีใครเกิดปีม้าบ้าง เรามาดูไหมพี่บ่งว่า มีบุคคลสำคัญบนโลกนี้คนไหนที่เป็นปีม้าเหมือนเราบ้างพี่บ่งคนปีม้า คนดัง คนแรกเลยพี่บ่งไอน์สไตน์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์คน ๆ ปี โอ้ ม้า ไอน์สไตน์ก็เกิดปีม้าเหรอ นักฟิสิกส์ผู้เสนอทฤษฎีสัมพันธภาพ ข้อ สัม ที่ พัทธภาพหรือสัมพันธภาพ สัมพัทธภาพคนที่2ไอแซคนิวตันพี่บวง บิดาแห่งกลศาสตร์คลาสสิกกฎการเคลื่อนที่และแรงโน้มถ่วงเป็นไง คนปีม้า คนนี้นี่สุดยอดเลยนะเรียกว่าเป็นจีเนียส โอ้โห คนที่3ใครพี่บวง ใครอีกอะตัวเล็กอ่านไม่ออกแล้วเนี่ย ผมอ่านให้เนลสันแมนเดลาพี่บวงรู้จักไหม คนนี้เป็นคนผิวดำใช่ไหม ผู้ต่อต้านการเหยียดผิวประธานาธิบดีแอฟริกาใต้เนลสันแมนเดลาก็คนปีม้านะ แล้วคนที่4พ่อของชาติอเมริกาจอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐนี่ก็คนปีม้า คนที่5ซิกมันฟรอยด์พี่บวง ผู้วางรากฐานจิตวิเคราะห์หรือเป็นนักจิตวิทยาอันโด่งดังนักเป็นจิตแพทย์แหละแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะกราซิลฟิลนโปเลียนโบนาตาร์ดโบนาปาร์ตนโปเลียนก็เป็นคนปีม้านะพี่บวงจักรพรรดิฝรั่งเศสและแม่ทัพคนสำคัญของยุโรปพี่บวงรู้จักหรือเปล่ารู้จักเป็นไงคนปีม้าตึงไหม โหก็ถือว่าตึงอยู่นะ ตึงไม่ไหว ตึงมากเลยนะแต่ว่ายังไม่จบอยู่แค่นี้นะอันนี้คือเอาเรียกว่าคนเด่นคนดังทุกคนน่าจะรู้จักต่อไปเป็นศิลปินนักเขียนที่เป็นคนปีม้าพี่บวงคนแรก เฮ้ยโยฮันเนเน่ก็ติดเหรอ ใช่เหรออันนี้คือโยฮันเนเน่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะโยฮันเนเน่คนกินเต่าคนแรกอะใช่ปะ ใครวะไอ้เชี่ยคนกินเต่าคนแรกมีเหรอ คนในจินตนาการของพี่หมื่นอะโยฮันเนเน่ อ๋อเหรอคือคนกินเต่าคนแรกเหรอมันยังไงวะมันมีที่มาเหรอ ก็ไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า แต่มันมีอยู่ในหัวของพี่หมื่นแน่ ไอ้เชี่ยมันเชื่อถือยากนะข้อมูลนั้นอะอันนี้ไม่ใช่โยฮันเนเน่นะคือโยฮันเซบาสเตียนบาร์กนะ1685คีตากวีบาโรกผู้ยิ่งใหญ่อันนี้ผมไม่เคยได้ยินนะแต่ว่าน่าจะคนละคนกับของพี่หมื่นพี่บวง
น่าจะคนละคนนะแต่ว่าคนที่สองพี่บ่วงพาโบลปิกัสโซโอ้นึกว่าเอสโคบาคนละคนนะไม่ใช่เอสโกบา นะศิลปินหัวกะทิลัทธิคิวบิสนี่คนปีม้าเป็นไงโหแต่ถ้าคนที่สามนะพี่อารมณ์รุนแรงคนที่สามพี่บวงวิลเลียมเชกสเปียร์โอ้โหคนนี้ก็ดังกวีและนักเขียนบทละครที่มีอิทธิพลที่สูงที่สุดคนหนึ่งของโลกนะนี่ส่วนคนสุดท้ายเจมส์วัตต์หรือคนที่อันนี้น่าจะเป็นนักฟิสิกส์และพัฒนากำลังเครื่องจักรไอ้น้ำจุดสำคัญของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครับเจมส์วัตต์อันนี้ก็เป็นรายชื่อนักคิดนักเขียนคนเกิดปีม้านะฮะอันนี้อีกนิดนึงฝั่งเอเชียพี่บวงผู้นำและจักรพรรดิคนแรกเลยจักรพรรดิคังซีหนึ่งในชื่อนี้ไม่เคยได้ยินเลยฮะโอ้คือประเทศจีนมันมีจักรพรรดิเยอะมากเลยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ดังมากนะหนึ่งในจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชวงศ์ชิงใครที่เป็นสายประวัติศาสตร์อาจจะเคยได้ยินนะแต่ว่าผมไม่ได้มีข้อมูลเยอะขนาดนั้นนะคนที่สองอันนี้ผมรู้จักคือคุณลุงโฮจิมินห์พี่บวงรู้จักไหมโฮจิมินห์ผมนึกว่ามันเป็นชื่อเมืองซะอีกก็เป็นชื่อเมืองไงตั้งตามชื่อของคนไงคือผมไม่รู้ไงว่ามันตั้งตามชื่อคนที่เคยมีอยู่จริงลุงโฮพี่บวงผู้นำสำคัญของเวียดนามยุคใหม่นี่แล้วอันสุดท้ายพี่บวงดร.ซุนยัตเซนอันนี้โด่งดังมากพี่บวงรู้จักไหมคนนี้เคยได้ยินชื่อบิดาแห่งชาติของสาธารณรัฐจีนจริงๆแล้วเขาจะใช้คำว่าไต้หวันหรือเปล่าแต่ว่าใช้ไม่ได้นะโดนด่านะก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าใครได้ดูประวัติศาสตร์การสู้รบการเปลี่ยนผ่านของยุคราชวงศ์มาเป็นประเทศจีนในทุกวันนี้นะคนหนึ่งที่มีบทบาทมากๆก็คือดร.ซุนยัตเซนนะฮะหมดละอันนี้คือคนปีม้าพี่บวงเป็นไงฮะรู้สึกตึงไหมมันก็ต้องมีทุกปีป่ะมันก็มีคนปีที่เป็นแบบบุคคลสำคัญของโลกบุคคลที่มีชื่อเสียงใครที่สนใจนะฮะสามารถไปกดดูได้นะว่าเราเกิดปีนี้ใกล้เคียงอะไรกับใครไงแต่ว่ามันไม่สามารถเอาไปอ้างอิงอะไรได้นะฮะก็เรียกว่าเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนสนุกสนานสำหรับคนปีม้ากันปีเนี้ยผมเปิดปีมาเนี่ยผมมีเขียนบ่นลงไปใน Facebook ตัวเองเล็กน้อยพี่บวงมาสอบถามความคิดเห็นพี่บวงหน่อยพี่บวงคิดว่าการเรอในที่สาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดยากไหมมันเตือนกันยากไหมหรือว่าผมคิดมากเกินไปคือผมวันปีใหม่ผมเปิดร้านมาแล้วก็มีเป็นเรียกว่าเป็นคนรู้จักแล้วกันก็มาใช้บริการที่ร้านผมแล้วก็เป็นวันที่คนเต็มร้านเลยแต่ว่าไอ้โต๊ะเนี้ยโต๊ะเพื่อนไม่ใช่เพื่อนผมด้วยก็เป็นเพื่อนของแฟนอะพูดง่ายๆเลอเป็นมังกรเลยพี่บวงเชี่ยเลอจนคนสะดุ้งกันทั้งร้านคือ2แรกอะก็ไม่เท่าไหร่แต่พอที่4ที่5เริ่มมาเนี่ยเริ่มกลายร่างนะจนลูกค้าอีก2โต๊ะไอ้เชี่ยลุกกลับบ้านเลยพี่บวงแล้วเรามันก็คือไม่สนิทเราไม่รู้ว่าเราจะไปเตือนยังไงเรื่องแบบนี้มันก็ไม่อยากไปเหมือนไปฉีกหน้าเขาอาจจะแบบอายหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องพวกนี้นี่มันเป็นเรื่องที่เราควรรับได้ในสาธารณะไหมหรือว่ามันต้องมีการพูดเตือนอะไรกันยังไงพี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงมันก็เป็นมารยาททางสังคมนะว่าแบบถ้าสมมติเลยเนี่ยเราก็ควรจะแบบว่าพยายามแบบไม่ให้เสียงมันดังหรือแบบเอามือมาป้องปากแบบเนี้ยมันควรจะทำใช่ไหมใช่ผมคิดว่ามันก็ควรจะทำมันก็ควรจะรู้ตัวนะมารยาททางสังคมคือผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นกลไกทางร่างกายนะมันบังคับกันไม่ได้หรอกการเลอการไอการจามหรือแม้แต่การตดแต่ว่าแบบบางทีมันอาจจะต้องมีวิธีการแบบว่าทำให้มันลดการรบกวนคนอื่นบ้างไหมเพราะถ้าอย่างพูดในเรื่องของการเลอเนี่ยผมว่ามันทำได้ตรงที่การเอามือมาป้องปากแบบนี้อย่างน้อยๆแล้วแต่ว่าตดนี่มันจะห้ามยากกว่าไหมพี่บวงว่าตดมันอาจจะห้ามยากกว่าก็คือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยผมเคยได้ยินว่าไอ้เรื่องตดเนี่ยจริงๆเขาเคยได้ยินมานะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงแค่ไหนแต่ว่านักวิทยาศาสตร์เขาไม่แนะนำให้กั้นตดบ่อยๆไม่ดี
เพราะจริงๆตดมันก็คือของเสียแหละในรูปแบบของก๊าซใช่ที่ร่างกายมันต้องการจะปล่อยออกอ่าแต่ว่าถ้าเราเก็บของเสียเอาไว้มันก็จะเกิดปัญหาภายในได้ไงคือบางทีเนี่ยมันถ้ามันมามันก็ต้องปล่อยออกผมคิดว่ามันก็คงจะคล้ายๆกับตดแก๊สมันตีขึ้นมาแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แก๊สที่แบบหนักขนาดเท่าตดแต่มันถ้ามันมามันก็ต้องปล่อยออกมันเป็นกลไกของร่างกายตามธรรมชาติมนุษย์แต่มันไม่ใช่ว่าเราจะแบบโอ้โหก็ปล่อยสุดก็เลอแบบปล่อยแบบมั่วซั่วเลอใส่หน้าคนอื่นเลยอย่างนี้มันมาทั้งลมทั้งกลิ่นทั้งเสียงมันก็คือเราก็ต้องหาวิธีเป็นไรพี่บงมีวิธีการแนะนำคนทางบ้านที่บางคนอาจจะไม่รู้จักวิธีการเลอต้องเลอให้มีเสียงเนี่ยถ้าเราจะเลอให้ไม่มีเสียงพี่บงทำไงผมว่ามันแต่ละคนมันก็ต้องบังคับคอตัวเองเปล่าวะคือถามว่าถ้าให้ผมเลอแบบไม่ค่อยมีเสียงทำได้ไหมทำได้แหละ แต่ถ้าจะให้อธิบายว่ามันต้องทำยังไง ก็อธิบายยากเหมือนกันว่ามันต้องทำยังไงวะคือของผมแค่ปิดปากพี่บงมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เป่าออกอย่างนี้ได้ไหมอาจจะเป็นประมาณนั้นได้อย่างนี้ได้นะปิดปากไม่ก็แบบทำปากเล็กๆเอามือป้องปากอย่างเงี้ยมันช่วยได้หมดแต่ว่าเทคนิคในการตดให้มีเสียงก็มีนะพี่บงรู้หรือเปล่าสมมติมีก้อนมาเรารู้เลยว่ามันเดินแล้วมันกำลังลำเลียงไปที่ปากรูทวารแล้วพี่บงรู้ไหมให้มันไม่มีเสียงทำไงใช้มือของเราข้างไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาเนี่ยแล้วพี่บวงเขาเรียกว่าอะไรโกยแก้ล้วงเข้าไปในรูเหรอไม่ต้องล้วงเข้าไปในรูเข้าไปทำเหี้ยอะไรแค่เปิดปากรูไว้พี่บวงอย่าให้ปากรูมันปิดถ้าเกิดว่าปากรูมันปิดเนี่ยแล้วมันมีก้อนลมลอยอยู่เนี่ยถ้ามึงลมมันดันจนปากรูเปิดเนี่ยมันจะเกิดเสียงปั๊บหรือแต่ว่าถ้าพี่บวงเอานิ้วพี่บวงเนี่ยแหกรูตูดเอาไว้เล็กน้อยเนี่ยแล้วให้ลมมันเดินเนี่ยมันก็จะเป็นแบบออกมาอย่างนี้โอ้ยมันต้องลำบากขนาดนั้นเลยเหรอผมบอกมันช่วยได้นะบางทีมันรุนแรงมากนะพี่บวงเสียงตดอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมจะเอามาแชร์เฮ้ยทำไมแชทผมมัน disconnect ไปแล้วพี่บวงบางทีมันแบบนี้แหละปกติป่ะเนี่ย YouTube ช่วงนี้จริงเหรอปกติ YouTube มันร้อนๆอยู่ยังรันอยู่ป่ะแต่ไม่หมุนก็โอเคไม่หมุนนะยังได้ยินเสียงอยู่ไหมเนี่ยของผมยังเห็นอยู่นะผมเปิดไลฟ์ในไอ้นี่อยู่มันก็ยังไอ้นี่อยู่คนยังคุยปกตินะโอเคอันนี้นะเรียกว่ามาแชร์นะพี่บงเพราะว่าโอ้โหบางทีเรื่องแบบเนี้ยคนในครอบครัวเขาทำกันเป็นเรื่องปกติผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหานี่แหละก็คือนึกว่าทำได้ทำปกติแล้วออกมาข้างนอกก็เลยมีความเคยชินก็ออกมาทำแต่แล้วบางทีคนข้างนอกมันจะไปเตือนกันมันก็เตือนกันยากพี่บงมันเหมือนกับไม่ได้รูดซิปสมมติพี่บงเดินไม่ได้รูดซิปอย่างเงี้ยคนมันเห็นนะคนมันไม่กล้าเตือนหรอกบางทีมันก็ไม่อยากให้คนอายมันก็ต้องรู้ตัวเองใช่ไหมเรื่องนี้นะก็ถือว่าพูดแทนคนอื่นแล้วกันนะฮะผมไม่สามารถพูดต่อหน้าคนได้ผมก็เลยเอามาพูดผ่านช่องทางสาธารณะอย่างนี้บางคนอาจจะได้รู้ตัวรู้ทันบ้างข่าวต่อไปปี2026นี้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสวยหรูตลอดเวลานะพี่บวงแต่ว่ามีข่าวหนึ่งที่คนอาจจะเห็นกันเยอะมากไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าคือข่าวโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พี่บวงข่าวนี้ขออนุญาตเพจ DW News นะฮะข่าวเมืองนอกอันนี้แต่ว่าเขาคงไม่เห็นหรอกเขาบอกว่าในคืนวันปีใหม่เนี่ยน่าจะเป็นคืนที่31ธันวาปีที่แล้วเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์มีเหตุการณ์ระเบิดจากการไฟไหม้ที่สกีรีสอร์ทณรีสอร์ทครานส์มอนทานาพี่บวงซึ่งมีผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็น100และมีคนที่เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า40คนนี่ก็มีภาพข่าวผมว่าหลายคนน่าจะเห็นแล้วนะอันนี้เป็นภาพข่าวที่มีการไว้อาลัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือพูดง่ายๆเป็นปาร์ตี้กินเหล้าเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์แล้วผมเข้าใจว่ามีวัยรุ่นไปจุดไอ้พวกพลุไฟอะไรประมาณนี้จะจุดอยู่ในร้านไอ้เหี้ยแล้วไปเผาหลังคาแล้วกลายเป็นว่าไม่สามารถอพยพคนออกมาทันได้มันก็เลยมีคนแบบล้มเหยียบทับตายกันอยู่ข้างในก็เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เป็นข่าวดังต้นปีเลยนะมีคนเสียชีวิตทั้งนั้นที่มันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่จะต้องมาสูญเสียก็เนี่ยมันมีเหตุอันนี้มันมีภาพนี้แต่ว่าไม่มีเสียงนะผมไม่ได้เซตระบบเสียงไว้แต่
อันนี้เป็นหลักฐานที่ว่ามันไม่ได้มีคนวางเพลิงพี่บ่วงเนี่ยอันนี้จุดเริ่มต้นของไฟไหม้ที่มีคนถือคล้ายๆพวกแบบพลุไฟเล่นกันอยู่ในปาร์ตี้แล้วก็มีคนเสียชีวิตจำนวนมากพี่บ่วงอีกแล้วเหตุการณ์สลดที่มันเลยทำให้คนจำนวนมากนะบางทีเนี่ยเราไม่ค่อยอยากไปปาร์ตี้สูงสิงในพื้นที่คนเยอะเท่าไหร่แล้วมันก็มีความอันตรายใช่ไหมโดยเฉพาะว่าพอมันมีแบบว่าแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องว่ายิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกเชื่อแล้วมันก็บางทีมันก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะพี่บอกว่าไฟมันค่อยๆลุกแบบนี้แต่ทำไมมันมีการสูญเสียเยอะขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะหนีออกมาได้ทันนะไอ้เหี้ยสูญเสีย40แล้วก็บาดเจ็บเป็น100นี่เยอะมากเลยนะคือเรื่องของไฟไหม้เนี่ยเท่าที่ผมเคยได้ยินมาบ่อยๆคือจุดเริ่มต้นมันจะใช้เวลาแต่พอมันลามปุ๊บแป๊บเดียวมันคอกตายหมดเลยเชี่ยแล้วพอคนมันเมาคนมันก็ไม่รู้ไงแล้วอย่างที่พี่บิ๊กบอกตะกี้มันเหมือนแบบว่าจุดเริ่มต้นมันเล็กๆคนก็เลยอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ของงานปาร์ตี้หรือเปล่าใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วมันเหมือนเหตุการณ์ของการไฟไหม้อะไรพวกเนี้ยรู้ตัวอีกทีคือมันไม่ทันแล้วคือถ้าพี่บิ๊กเห็นควันหรือพี่บิ๊กเริ่มรู้สึกถึงไอร้อนหรือเห็นแบบว่าไฟแม่งพุ่งขึ้นมาคือมันคลอกหมดแล้วแป๊บเดียวในตอนแรกๆมันจะไม่ค่อยเห็นหรอกก็ที่ผมเคยได้ยินนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงหรือเปล่าน่าเศร้าสลดนะเป็นข่าวดังไปทั่วโลกมีการออกมาไว้อาลัยกันจำนวนมากนะฮะก็อยากให้ทุกคนระวังตัวเจอเรื่องแบบนี้แม่งเราก็ไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริงบางทีเราก็ตัดสินไม่ได้ว่าไอ้ชื่อทำไมมันถึงลุกลามแล้วก็เสียหายรุนแรงขนาดนั้นนะอันนี้เป็นข่าวเศร้าต้นปีแต่ว่าอันนี้ผมจะขออนุญาตอัปเดตข้อมูลจากไลฟ์ที่แล้วพี่บ่วงไลฟ์ที่แล้วเรามีใช่ไลฟ์ที่แล้วป่าวะที่เราคุยกันเรื่องของกระเจียวพี่บ่วงโหเราคุยเรื่องกระเจียวทุกไลฟ์มันต้องเจาะจงบอกว่ามันคุยเรื่องอะไรของกระเจียวที่เราคุยกันว่ามันใช่กล้ามเนื้อหรือเปล่าพี่บ่วงจำได้ไหมแล้วผมไม่มีข้อมูลวิทยาศาสตร์ก็มีคุยกันเรื่องนี้นะผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะต้องมาอัปเดตทุกคนหน่อยคือเป็นอย่างที่หลายๆคนพูดจริงๆพี่บ่วงกระเจียวเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อแต่ว่าทางศัพท์วิชาการเนี่ยเขาใช้คำว่าเนื้อเยื่อโพรงที่รับเลือดเหมือนกับที่คนเนื้อเยื่อเหมือนกับที่คนบอกเลยว่าเหมือนฟองน้ำพี่บ่วงเขาภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า erectile tissue ซึ่งน่าจะเป็นส่วนเดียวของร่างกายด้วยมั้งที่มีคุณสมบัติแบบนี้แต่ว่าเหตุผลที่ว่าทำไมกระเจี๊ยวกระดกได้เพราะว่าโคนของมันเป็นกล้ามเนื้อไอ้ที่เรากระดกที่โคนเวลาเราเกร็งเวลามันขมิบตูดแล้วกระเจี๊ยวมันก็เลยแบบดึกมึงสามารถกระดกได้แต่ว่าเราไม่สามารถบังคับตรงกลางให้มันงอได้เราไม่สามารถบังคับตรงกลางไม่ใช่กล้ามเนื้ออันนั้นคือคำอธิบายแต่พี่บวกกระดกไม่ได้เพราะว่าของพี่บวกเป็นทรงเป็นก้อนใช่ไหมกระดกได้ไหมกระดกได้กระดกดึกได้พี่บวกก็ดึกได้เขย่าอย่างเงี้ยเหรออันนั้นคือเป็นส่วนของกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นตอบไปคำถามเดิมก็คือกระเจียวเป็นอวัยวะที่ไม่สามารถหักได้นะมันเป็นการพับของเนื้อเยื่อเฉยๆแต่เรื่องเล่าของผมนั้นแต่ว่าถ้ามันพับรุนแรงแล้วเนื้อเยื่อมันก็ฉีกขาดก็เป็นไปได้เนื้อเยื่อสามารถฉีกขาดอักเสบได้นะฮะก็อย่าไปหักเล่นนะฮะอันนี้คืออัปเดตจากคราวที่แล้วก็ต่อเนื่องมาเลยคือวันนี้หรือเมื่อวานมีคนส่งข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องกระเจียวมาให้อัปเดตเพิ่มเติมด้วยไม่รู้พี่บ่วงเห็นหรือเปล่านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมันเป็นบทความงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เซลล์จากคนที่โพสต์เนี่ยชื่อว่าชายคลั่งไคล้จิ๋มแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นชื่อ anonymous เขาไม่น่าจะเป็นชื่อจริงใครจะไปตั้งชื่อจริงทุเรศไอ้เหี้ยอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปไล่เช็คดูเนี่ยมันเป็นข้อมูลเก่านะพี่บ่วงมาจากนักวิทยาศาสตร์ชาวฮอลแลนด์หรือชาวดัตช์ที่ชื่อว่าเมงโกวิกเตอร์เป็กหรือเรียกสั้นๆว่าเป็กคือนายนักวิทยาศาสตร์นายเป็กเนี่ยเขาอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในขณะที่จูเนี่ยมันเข้าไปในจิ๋มเขาก็เลยสอบถามเพื่อนเขาที่เป็นนักวิจัยเหมือนกันเนี่ย
ให้เข้าไปปี้กับแฟนในเครื่อง MRI อันนี้คือไอเดียเขาแล้วไม่ได้แค่คู่นี้เขาไปหาคู่อื่นที่แบบว่ามีความสมัครใจบางคู่ต้องใช้ไวอากราบางคู่เนี่ยไม่ต้องใช้ไวอากราแล้วก็เข้าไปปี้กันในเครื่อง MRI เพื่อที่จะได้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นณบริเวณนั้นอันนี้คือนักวิทยาศาสตร์นะอันนั้นมาจากคำถามซึ่งจากการทดลองเนี่ยพบว่าอวัยวะเพศชายที่ในอดีตมีความเชื่อว่าจะแข็งและเป็นทรงกระบอกตั้งตรงนั้นภาพ MRI ปรากฏให้เห็นมีการงอเพื่อให้เข้ากับรูปทรงของอวัยวะเพศหญิงโดยการงอนั้นไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้ฝ่ายชายมันไม่ต้องใช้ MRI มันก็พอจะจินตนาการได้บอกว่าก็มันก็งอได้หำอ่ะแต่ถ้ามันงอเยอะๆมันก็เจ็บไงแต่ถ้างอไม่เยอะมันก็พอจะงอได้ตามสรีระของร่างกายอ่ะแต่ว่าของพี่บวงมันเป็นก้อนนะมันจะงอได้อะพี่บวงมันงอได้ทำไมมันจะงอไม่ได้เป็นก้อนก็งอได้นะมันก็งอแบบจากตรงๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะงอประมาณเนี้ยมันงอนิดๆหน่อยๆมันไม่ใช่แบบงอแบบเข้าไปแบบนี้อันนี้ไม่ต้องถึงขนาดแบบไปปี้กันใน MRI เลยเหรอไม่แต่อันนั้นไม่ใช่ข้อมูลที่สำคัญที่เขาค้นพบข้อมูลที่สำคัญที่เขาค้นพบคือเขาบอกว่าระหว่างที่จิ้มกันเนี่ยเขาพบว่ากระเพาะปัสสาวะของผู้หญิงที่ทดลองเนี่ยมีการสะสมปัสสาวะที่รวดเร็วและเยอะมากแม้จะให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยไปปัสสาวะออกให้หมดก่อนแล้วอันนี้เป็นข้อมูลเก่าที่เขาค้นพบแล้วเขาก็บอกว่านั่นจึงเป็นที่มาของชุดความรู้ที่ว่ามันมีการสะสมของปัสสาวะเพราะว่าร่างกายผู้หญิงเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ปัสสาวะเองหลังเสร็จกิจเพื่อเป็นการลดการติดเชื้อในท่อปัสสาวะจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลังเสร็จภารกิจมีเซ็กเนี่ยผู้หญิงจำนวนมากถึงมีการปวดฉี่แล้วพอคุณอะไรเนี่ยคุณชายข้างคล้ายจิ๋มเนี่ยเขามาโพสใช่ไหมก็มีน้องผู้หญิงเนี่ยมาให้ข้อมูลบอกว่าเขาเคยมีเพศสัมพันธ์กับแฟนแล้วอั้นฉี่พี่บวงจนกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็โกหกแม่บอกว่าเป็นคนชอบอั้นฉี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือมาจากเหตุการณ์ที่ว่าชอบอั้นฉี่หลังจากที่มีการสวอปเกิร์ฟกับสวอปกึร์ฟไปพี่บวงจริงๆจริงๆไม่ควรนะไม่ควรนะอันนี้มันเป็นความรู้ทางการแพทย์นั่นแหละเรื่องที่ว่าเพศหญิงกับเพศชายเนี่ยสรีระมันต่างกันคือเพศหญิงเนี่ยมันไม่มีท่อใช่ปะล่ะก็อย่างที่ในบทความเขาบอกเลยคือกระเพาะปัสสาวะมันก็จะเรียกว่าท่อปัสสาวะมันจะสั้นแล้วโอกาสที่จะติดเชื้อมันก็มีเยอะอันนี้ต้องระวังคือแล้วมันติดเชื้อทีนึงมันรักษาบางคนเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทรมานด้วยเสียเงินเสียเวลาอีกถ้าพูดให้ซีเรียสกันนิดนึงเนี่ยไม่ควรอั้นฉี่หลังจากแบบว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วก็ควรจะแบบก็ไปฉี่ตามปกติอ่ะเข้าห้องน้ำคำถามคือผู้หญิงหลายคนมีความเกรงใจผู้ชายขณะร่วมรักแล้วก็ไม่อยากจะขัดจังหวะระหว่างทางแบบเบรกไงบางทีเยี่ยวจะแตกแล้วพี่บวงก็คืออั้นแล้วก็ให้ผู้ชายมันก็ใส่ตั้มอยู่อะเยี่ยวใส่แม่งเลยนี่คือคำแนะนำของพี่บวงเหรอให้เยี่ยวใส่ไปเลยเหรอเอ้าแล้วมันไม่เลอะเทอะเละเทะเตียงเติงเลอะเยี่ยวหมดพี่บวงใครมันจะมานั่งบอกเขาก่อนบอกไม่ไหวฉี่จะแตกแล้วถ้าเขายังใส่อยู่ก็เยี่ยวใส่แม่งก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะคือให้เตียงเลอะกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็เตียงเลอะน่าจะดีกว่านะพี่บวงคิดว่ามันเป็นการขัดจังหวะไหมถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขาจะห้ามพี่บวงในขณะระหว่างปฏิบัติภารกิจบอกว่าเธอแป๊บหนึ่งเยี่ยวแตกขอไปฉี่ก่อนพี่ผู้ชายมีขัดจังหวะนะผมก็ให้เขาไปเข้าห้องน้ำถ้าสมมุติเขาไม่ไหวเขาจะเข้าห้องน้ำไม่มีปัญหานะเพราะฉะนั้นน้องผู้หญิงที่เดินตามไปในห้องน้ำแม่งเลยพี่บวงเดินตามเข้าไปทำไมแล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำไม่ได้เหรอเผื่ออยากจะเยี่ยวเหมือนกันโอเคก็ได้ถ้าพี่บวงอยากจะฉี่ก็ยืนต่อคิวแต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าน้องผู้หญิงที่อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์หรือที่ผ่านมาเนี่ยเกรงใจผู้ชายมากเกินไปเนี่ยพี่บวงเขาได้บอกแล้วนะว่าสามารถบอกได้นะไม่เป็นการทำลายบรรยากาศนะขอพักเยี่ยวเนี่ยบอกได้นะแบบว่าผู้ชายมันมีสมองอ่ะมันก็เข้าใจแหละเรื่องแค่เนี้ยแต่มันก็ผมอาจจะพูดไม่ได้หรอกว่าคุณจะไปเจอคนประเภทไหนอ่ะ
ก็อาจจะมีคนประเภทที่มันไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะขัดไม่จังหวะได้นะโอเคสำหรับผมอืไม่มีปัญหามนะผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้รักษาสุขภาพมากกว่า ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรให้บอกเราพร้อมที่จะยืนกระเจียวตั้งรออย่างนั้นอยู่แล้วไม่มีปัญหาอืมแล้วพี่บวงมีปัญหาไหมเวลาที่จู่พี่บวงแข็งเต็มที่เนี่ยพี่บวงมีปัญหาในการฉี่ไหมฉี่ยากไหมมันก็ฉี่ยากนิดนึงฉี่ยากนะผู้หญิงอาจจะไม่รู้เออผู้ชายเวลาเราตื่นเช้ามาเนี่ยหำตั้งโดยเฉพาะคนที่หำงัดขึ้นเนี่ยอืมคือถ้าเกิดฉี่เนี่ยอาจจะโดนหน้าตัวเองได้สำหรับบางคนทีนี้มันตั้งตรงออกห่างจากตัวไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่งอเข้าหน้าอย่างนี้มันพี่บวงกระเจียวคนเราไม่เหมือนกันจริงๆของพี่บวงนี่ตั้งตรงนี้ใช่ไหมบางคนมันงอขึ้นอย่างนี้นิดนึงบางคนมันเสยขึ้นอย่างนี้พี่บวงบางคนมันเสยขึ้นของพี่บวงเป็นแล้วแบบมันก็พุ่งเข้าหน้าแล้วถ้าเกิดว่ามึงกดลงอ่ะมันไปทำให้ไอ้ท่อปัสสาวะมันเกิดการพับเยี่ยวไม่ได้อีกปัญหาเออมันก็ต้องก้มตัวแทนมันก็ต้องยืนก้มตัวใช่มันก็ต้องไปข้างหน้ายืนก้มตัวแล้วก็กดกระเจียวในระดับที่ท่อมันยังพอโอเคนี่คือสิ่งที่ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยจะต้องพบเจอในตอนเช้าแต่ผู้หญิงไม่รู้แต่ก็นี่คือสิ่งที่เราทำนะถือว่าเป็นการแชร์เอาเรื่องแบบเรื่องของผู้ชายมาแชร์ผู้หญิงไม่เจอปัญหานี้ผู้ชายมีปัญหานี้แต่พี่โบงไม่มีปัญหาเพราะว่าพี่โบงจูพี่โบงนี่คือ90องศาเลยเหรอใช่ตรงเลย เป็นก้อนออกมาไม่ใช่แบบนี้นะแบบนี้เอาเป็นก้อนตรงโอเคก็ดีถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหามากพี่โบงก็ฉี่ปกติแล้วผมจะมีปัญหานี้อันนี้จบเรื่องวิทยาศาสตร์ฮะถือว่าได้รับความรู้กันทั่วหน้าทั่วตานะไม่มีคำถามอะไรผมไม่มีอะไรที่จะต้องแก้ไขแฟกต์นะชัดเจนชัดเจนข่าวต่อไปอันนี้โอ้โหเปลี่ยนมูดเร็วเกินไปพี่แต่ว่าเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันพี่บวงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องกระเจียวละอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากพี่บวงเห็นโพสต์นี้หรือเปล่าจากคุณอีวาอิสลาพรผมไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็นแฟกต์มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าด้านใต้โพสต์เขามีแปะงานวิจัยวิทยาศาสตร์ด้วยที่ดูน่าเชื่อถือแต่ผมยังไม่ได้ไปกดอ่านแต่ว่ามันก็มาเอาเข้าสมองนิดนึงมันก็ดูอาจจะมีประโยชน์บ้างเล็กน้อยบทความนี้พูดเรื่องเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าและความทรงจำในวัยเด็กคนนี้เป็นหมอเหรอนี่มีคนบอกว่าหมอเอวาใช่เหรอผมไม่แน่ใจนะผมมาอ่านดูบทความบอกว่าประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กไม่ได้ฝากแค่ความทรงจำแต่ฝากรอยแผล DNA อาบสมองให้เสี่ยงซึมเศร้ามากขึ้นถ้าไปค้นปัจจัยเสี่ยงการเกิดซึมเศร้าก็จะเจอหลายปัจจัยที่เตรียมหลายจุดในสมองให้เสี่ยงต่อการเสียหายมากกว่าปกติและเมื่อเจอตัวกระตุ้นสุดท้ายก็จะบูมกลายเป็นโกโก้คันสมองหลายจุดโดนทำร้ายอักเสบเสียหายและเกิดซึมเศร้าได้หนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่มักเข้าใจกันไม่ครบคือประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กเพราะมักจะแค่คิดว่ามันฝากไว้ในรูปของความทรงจำเพียงอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันมีกลไกที่น่ากลัวกว่านั้นมากนี่อันนี้คือสิ่งที่เขานำเสนอประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายการกระทบกระเทือนจิตใจรุนแรงการล่วงละเมิดทางเพศการทอดทิ้งหรือโรคเรื้อรังที่รุนแรงมากพอจะทำให้สมองที่กำลังพัฒนาในช่วงวัยเด็กเนี่ยให้ไวต่อการเปิดโหมดต่อสู้กับภัยซึ่งเขาใช้คำว่า stress response ได้รุนแรงและนานกว่าปกติหมายความว่าเวลามึงเครียดหรือมึงแบบว่าอยู่ในสภาวะที่มึงรู้สึกอันตรายร่างกายจะมีการหลั่งคอร์ติซอลออกมาพี่บุ๋เคยได้ยินไหมฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนแห่งความเครียดเครียดแต่ว่ามันก็ทำให้มึงเกิดการตื่นตัวเพื่อรับมือกับปัญหาด้วยซึ่งข้อดีคือมึงอาจจะสามารถมีความตื่นตัวในการรับมือกับปัญหาแต่ข้อเสียคือคอร์ติซอลมันไปทำลายระบบอื่นๆในร่างกายฮอร์โมนของมึงหมดนะด้วยวิธีการมันอยู่ในตัวนานไปนะใช่เขาบอกว่าด้วยวิธีการปิดผนึกตำแหน่งบนสาย DNA ที่ควบคุมการสร้างตัวเบรกระบบคอร์ติซอลที่ชื่อว่า NR3C1ผลก็คือสมองส่วนไฮโปทาลามัสที่คอยควบคุมการสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลมีการสร้างตัวเบรกนี้ลดลงนี่คือเรียกว่าความเจ็บปวดในวัยเด็ก
ไม่ได้เป็นแค่ความทรงจำแต่มันเปลี่ยนกลไกการทำงานของร่างกายมึงแล้วส่งต่อลงไปข้างล่างด้วยพี่บวงนี่ทำให้เมื่อใดก็ตามที่มีภาวะเครียดเกินมีภาวะเครียดเกิดขึ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลก็จะหลั่งได้มากและได้นานกว่าปกติเพราะไฮโปทาลามัสแทบไม่โดนเบรกเลยสั่งได้ยาวๆอย่างบ้าคลั่งเหมือนเป็นรอยแผลบนสาย DNA รอยแผลที่สอนให้สมอง overacting สอนให้เปิดโหมดสู้กับโลกภายนอกอันโหดร้ายให้นานกว่าปกติส่วนสุดท้ายผลนี้สร้างผลเสียให้กับสมองเองเพราะคอร์ติซอลที่สูงลอยและนานแบบนี้ในที่สุดก็ทำให้สมองหลายจุดฝ่อลงเช่นไฮโปแคมปัส prefrontal cortex หรือบางจุดทำงานบ้าคลั่งขึ้นเช่นอะมิกดาลาสุดท้ายนำไปสู่ซึมเศร้าในที่สุดค่ะนี่อาจอธิบายได้ว่าทำไมโรคเหล่านี้ไม่ค่อยหายขาดเพราะ epigenetic scar มีความเสถียรสูงอยู่ยาวนานแม้ดีขึ้นแล้วสมองยังคงเสี่ยงต่อการกลับมาเป็นซ้ำซึ่งการฟื้นฟูสามารถทำได้แต่ต้องใช้เวลานานทั้งยาจิตบำบัดการออกกำลังกายกิจกรรมที่ฮีลใจและหลีกเลี่ยง specific trigger ซึ่งเป็นส่วนที่ยากที่สุดขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังต่อสู้กับโรคเหล่านี้อยู่ค่ะนี่เป็นไงฮะพี่บวงข้อมูลนี้ก็มันก็ฟังดูน่ากลัวนะกับการที่เรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการด้วยซ้ำแล้วมันก็อยู่เหนือการควบคุมของเราตอนเด็กๆเวลาเราเจอเรื่องแย่ๆเนี่ยบางทีแต่มันกลับกลายไปว่ามันส่งผลในระยะยาวกับเราอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่าน่าสนใจเพราะว่าผมมีเพื่อนหลายคนที่เป็นซึมเศร้าแล้วเป็นซึมเศร้ายาวนานคืออย่างผมมีประวัติในการรักษาแต่ว่าของผมเนี่ยมันรักษาหายง่ายมากเลยพี่บวกคือถ้ามันได้กลับไปถ้าเทคยาแป๊บหนึ่งแล้วได้กลับไปนอนสักพักหนึ่งให้นอนเต็มอิ่มก็กลับมากินข้าวได้แต่ว่าผมมีเพื่อนหลายคนที่ต้องเทคยาเป็น10 ปีแล้วถ้าหยุดเทคยาก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติก่อนหน้านี้ผมก็งงว่าไอ้เชี่ยมันจะเป็นหนักอะไรขนาดนั้นเลยวะแต่ว่าบทความนี้ถ้ามันเป็นแฟกต์นะมันก็ทำให้เราพอเชื่อมโยงได้ว่าความเสียหายของสมองที่ถูกทำลายตอนสมัยเด็กเนี่ยมันอาจจะเสียหายถาวรแล้วเรื่องแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนบางคนซึ่งมันก็กระทบหลายส่วนนะเพราะว่าถ้ามึงต้องเทคยาตลอดเนี่ยมันมีผลต่ออารมณ์ของมึงมันมีผลต่อความต้องการทางเพศต่อการใช้ชีวิตโดยทั่วไปหรือว่าบางคนต้องเทคยาเยอะแล้วกลายเป็นกินไม่หยุดก็มีพี่บวงต้องเทคยาตัวนั้นอะไรเงี้ยก็เรียกว่าบาดแผลในวัยเด็กหรือสิ่งที่ผู้ปกครองควรจะทราบก็คือไอเชี่ยมันมีผลกระทบร้ายแรงไม่ใช่แค่ความทรงจำเท่านั้นแต่ว่ามันอาจจะส่งต่อไปใน DNA เลยด้วยซ้ำนะเศร้าไหมพี่บงก็คิดว่าเป็นข้อมูลที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองยิ่งเป็นผู้ปกครองสำหรับเด็กเล็กก็ควรจะต้องรู้ไว้แล้วก็ควรจะต้องคำนึงอะนะเวลาแบบเลี้ยงลูกพี่บงคิดว่าตอนสมัยเด็กๆพี่บงโดนมาหนักไหมผมว่าสำหรับผมไม่หนักจริงเหรอจากที่พี่บงเล่ามานะผมคิดว่าที่ไม่หนักเพราะว่าระยะเวลามันไม่นานที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันแย่สำหรับผมจริงๆเนี่ยมันประมาณ1-2 ปีผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ยาวนานบางคนแบบโดนแบบถ้าเอาตามแบบข่าวที่มันแบบดังๆแล้วเป็นข่าวแย่จริงๆอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าลูกสาวโดนพ่อข่มขืนแล้วแบบข่มขืนตั้งแต่เด็กจนแบบว่าขึ้นวัยรุ่นวัยโตเงี้ยคือผมว่าเคสนั้นหนักจริงไอ้แบบนั้นน่ะของผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แล้วก็ผมคิดว่าผมโดนตอนที่ผมเริ่มโตในระดับหนึ่งแล้วผมคิดว่าช่วงที่มันโดนหนักๆสำหรับตัวผมนะมันคือช่วงประมาณม.2 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือผมว่ามันไม่เด็กแล้วสำหรับผมตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจตัวเองอย่างหนึ่งคือผมอ่ะเป็นคนประเภทถ้าสมมติผมโดนคนอื่นบูลลี่อ่ะผมจะไม่ยอมผมจะไม่ใช่ประเภทที่รู้สึกว่าแบบกูไม่อยากอยู่แล้ว
นึกออกปะอ่าผมเป็นประเภทที่ถ้ามึงทำกูเจ็บ มันไม่ใช่กูที่ต้องเจ็บคนเดียวอะเชี่ยเออคือผมว่ามันจะมีคนสองประเภทเว้ยเวลาโดนบูลลี่อะจะมีประเภทที่แบบโดนบูลลี่แล้วแบบไม่สู้แล้วก็อยากจะหนีปัญหาอาจจะแบบคิดสั้นหรือแบบไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าผมมันไม่ใช่อืมคือผมสังเกตตัวเองนะว่าตอนที่ผมดูบูลลี่ผมไม่เคยคิดจะแบบคิดสั้นหรือผมไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตายเลยผมคิดแค่ว่ามึงทำกูเจ็บกูต้องแก้แค้น ผมคิดแค่นั้นในหัวไอ้เชี่เอยอ แต่บางทีบางครั้งถ้าเกิดว่ามึงแก้แค้นหนักไปนี่มันก็เปลี่ยนชีวิตเหมือนกันนะพี่บวงถูกปะล่ะถ้าหนักไปอ่ะใช่แต่ว่าเด็กมันไม่เข้าใจแหละเด็กมันคิดแค่ว่าเด็กมันคิดก็มันไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอ่ะมันไม่รู้เรื่องอ่ะตอนเป็นเด็กมันก็คิดแค่ว่าแบบไอ้เชี่ยมึงทำกูได้ไงวะกูไม่ยอมหรอกอืมมึงต้องเจ็บเหมือนกูอ่ะมันแล้วคิดแค่นั้นน่ะพี่บวงจะแนะนำให้คนน้องๆหนูๆเขา react ยังไงกับการถูกบูลลี่อ่ะถ้างั้นให้สู้คืนสู้กลับเราต้องสู้กลับเอ้ยเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผมก็เพิ่งมีพูดไปในไลฟ์นะแล้วก็ผมมันก็ค่อนข้างพูดยากเลยแต่ว่าผมแนะนำให้สู้กลับแต่ไม่ได้ถึงให้ถึงขนาดแบบฆ่าตาย คือผมคิดว่าในกรณีของผมอ่ะมันรีแอคชั่นแบบรุนแรงเกินไปอ่าแล้วผมก็มีบอกไปในไลฟ์ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะไอคนที่เป็นบูลลี่มันจะตัวใหญ่กว่าเราใช่ปะใช่ก็ใช้นี่เลยถ้าสมมุติคุณไม่เป็นมวยนะไม่ต้องไปเรียนอะไรเยอะนี่ตรงนี้คือจุดที่แข็งที่สุดไอ้ทำอะไรแล้วก็คุณก็เล็งเขาสูงกว่าคุณใช่ปะคุณเล็งตรงเนี้ยเล็งตรงนี้ขเล็งจมูกองเขาอ่ะเนี่ยคุณทำอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นมาอย่างเงี้ย ช่วยได้เหรอแล้วถ้าเกิดจ่าไปทีนึงไม่โดนแล้วแม่งจ่ากลับมาเละเลยนะพี่บวงเอากูคิดว่าอย่างน้อยๆการส่งสัญญาณว่าจะสู้อ่ะมันก็มีผลนิดนึงอืมเออแล้วถ้าสมมุติว่าครั้งแรกไม่โดนแล้วมันซัดมึงกลับมึงก็ต้องสู้ซัดมันกลับจนกว่าจะโดนอ่ะเชี่ยมันก็มีแค่ทางเดียวอ่ะมันก็จริงนะก็คือจริงๆอ่ะมันเป็นทางสุดท้ายนะผมแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่อ่ะเด็กๆมันก็อาจจะลองมาหมดแล้วคือไปบอกครูบอกผู้ปกครองพยายามขอความช่วยเหลือจากคนที่เขาโตอืมแล้วสุดท้ายมันก็โดนปัดตกตรงที่มันเป็นเรื่องเด็กทะเลาะกันเงี้ยอืมใช่ไหมอืมคุณก็มันเป็นทางเลือกสุดท้ายไงไปทำทางเลือกอื่นก่อนไปลองขอความช่วยเหลือก่อนพอันนี้ยายามพูดคุยก่อนอันนี้ดีเอออันนี้ดีผมว่าอันนี้เป็นตัวเลือกออปเออชันแรกเลยคือต้องขอความใช่ช่วยเหลือก่อนมันไอความรุนแรงอ่ะมันไม่ใช่ออปชันแรกนะผมสอนผมแนะนำเนี่ยไม่ได้จะบอกว่าให้แบบทุกคนใช้ความรุนแรงคือผมแค่อยากจะบอกว่ามันเป็นทางเลือกสุดท้ายถ้ามันไม่ไหวแล้วจริงๆคือถ้าคุณไปพึ่งคนอื่นไม่ได้มันก็ต้องยอมรับว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ก็เราพูดกันตามความเป็นจริงคือเราพยายามขอความช่วยเหลือจากทุกคนแล้วอ่ะเออมันไม่มีใครช่วยเหลือคุณจริงๆอ่ะมันก็ต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วถูกปะเออ่าอแต่ว่าไอตอนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอ่ะก็คือไม่ได้แบบจะมาแบบบ้าเหมือนผมที่แบบกูเอามีดไปแทงแม่งเลยกูจะจ้วงมึงให้แบบไส้แม่งกองออกมาตรงพื้นอะไรเงี้ยไม่ควรมันก็ไม่ใช่ไงไม่ควรไม่ควรไม่ควรเนี่ยอืมไม่งั้นคุณก็เข้าแบบสถานพินิจอะอย่างเงี้ยชีวิตมันก็ชิบหายหมดเรื่องนี้อืพูดมยากมากเลยนะ มันแนะนำกันยากมากๆด้วยว่ามันควรจะใช้วิธีไหน คือผมเคยจำได้ว่าที่เราเคยคุยกันเรื่องบูลลี่พี่บวงตอนสมัยเริ่มทำใหม่ๆผมก็บอกว่าอืมเทคนิคของผมคือการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรนะผมใช้วิธีการล่อหลอกแล้วก็ดูว่ามันชอบให้เราพูดสไตล์ไหน คือผมรู้แล้วว่าไอ้เนี่ยมันจะมาแกล้งผมรู้แล้วว่าผมสู้ไม่ได้ ผมก็อาจจะมีปล่อยให้มันมาแยบแซวๆเราสักนึงแต่ว่าผมจะหาจังหวะในการที่จะเอาชนะใจมัน แล้วเราจะได้ออกไปจากเรดาร์จากการโดนแกล้งของมัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ผมเห็นว่าจะโดนแกล้งเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นคนที่มันเข้าสังคมไม่เป็นเลยพี่บุ๋มคือมึงคุยกับใครไม่ได้เลยมึงอยู่ตัวคนเดียว อาจจะโดนจากที่บ้านมาหนักอยู่แล้ว แล้วมึงก็กลายมาเป็นคนไม่สู้คนอยู่ในโรงเรียน มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เชี่ยวิธีการของผมอะมันแนะนำคนกลุ่มนี้มันก็จะยาก ผมก็เข้าใจว่ามันยากสำหรับหลายๆคน ก็อาจจะต้องใช้วิธีจับเหมือนพี่บวงใช่ จับไปแล้วผมเข้าใจว่าบางทีแบบว่าถ้าแล้วได้ยากไปแล้ว สู้ไม่ได้ทำไงเพราะผมก็เป็นคนที่ผมเคยลองสวนไงแล้วโดนกลับ แล้วก็สู้ไม่ได้ตัวมันใหญ่อ่ะเออมันก็เจ็บใจอ่ะก็เลยมันไปจบที่แบบว่างั้นกูใช้หมัดไม่ได้กูใช้มีดแล้วกันเฮ้ยโคตรไปเออโคตรไปคือคือความคิดผมว่ามันจะคนละแบบกับพี่บิ๊กเลยอะถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กมาแนะนำผมตอนนั้นนะผมจะคิดแค่ในหัวว่าแบบไอ้เชี่ยมันทำกูเจ็บแล้วมึงจะให้กูไปประจบมันอ่ะนะอืม
กูจะต้องฆ่ามันเท่านั้นน่ะคือในหัวผมมีแค่นั้นน่ะตอนนั้นน่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจใช่เฮ้ยก็หวังว่าทุกคนจะรักษาตัวเองให้ดีนะกับคนที่กำลังประสบอยู่และผ่านเรื่องราวนี้มาแล้วไม่ว่ามันจะยาวนานแค่ไหนสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรที่มันรุนแรงมากก็ถือว่าดีที่สุดถ้าเกิดว่าวันนั้นพี่บวกได้ตัดสินใจใช้มีดจะเข้าไปทีทุกอย่างมันเปลี่ยนเลยนะพี่บวกไอ้เหี้ยโอ้โหคือแบบว่าก็แบบตอนนี้ก็น่าจะไปอยู่ในคุกที่ไหนสักที่อ่ะผมว่าพ่อแม่ก็ไม่เอาแล้วอ่ะก็คือแบบว่ามึงไม่ใช่ลูกกูอ่ะอันนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆนะโอเคเรื่องนี้นี่ผมเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เคยเกือบจะเกิดมันไม่ใช่หมายความว่าผมจะไปแนะนำให้ใครทำแบบนี้นะคือแค่จะเล่าเป็นอุทาหรณ์แบบอย่าทำเลย คือมัน ตอนนั้นมันย้ำอีกครั้งว่าตอนนั้นมันเด็ก พอเรามองในมุมของผู้ใหญ่อ่ะมองในมุมที่แบบว่าเราผ่านทุกอย่างมาแล้วอ่ะมันก็เออมันเห็นภาพกว้างมากขึ้นมันเห็นถึงวิธีการแก้ไขมากขึ้นเพราะจริงๆวิธีการของพี่บิ๊กมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่แล้วมันก็ได้ผลมันเป็นวิธีการประนีประนอมใช่นะครับคือเราก็ต้องฝึกแหละเราเป็นเด็กอ่ะเรายังไม่มีความสามารถมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับผมก็ไม่โทษนะว่าถ้าคุณยังไม่มีความสามารถในด้านต่างๆแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่คุณจะลองฝึกไงเราก็ต้องฝึกเรื่องต่างๆในชีวิตความสามารถต่างๆในชีวิตด้วยนะแต่ให้ดีที่สุดจะให้ได้มาให้ดีที่สุดคือมีคนช่วยถ้าสมมติว่าพี่บวงมีลูกแล้วลูกพี่บวงโดนบูลลี่อย่างเงี้ยพี่บวงก็คงจะไปเคลียร์ด้วยตัวเองไหมมันจบง่ายกว่าไหมถ้าเกิดพ่อไปเคลียร์ใช่ใช่คือให้ดีที่สุดก็อยากจะเตือนไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวอยากจะเตือนคุณพ่อคุณแม่ด้วยผมว่าคนวัยเราเนี่ยถ้าคนที่ดูอยู่ที่แบบว่าอาจจะวัยใกล้ๆกันวัยเดียวกันเนี่ยน่าจะหลายๆคนก็เริ่มมีลูกเด็กเล็กแดงแล้วคือถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งลูกคุณมาขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใส่ใจมากขึ้นอย่าไปคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องของเด็กเพราะว่าเรื่องของเด็กนี่แหละสำคัญที่สุดเด็กจะโตมาเป็นผู้ใหญ่ยังไงมันก็คือขึ้นอยู่กับเรื่องราวในวัยเด็กนะอันนี้สำคัญนะแล้วที่จะต้องย้ำเตือนอีกทีหนึ่งก็คือเด็กจำนวนมากที่ต้องการความช่วยเหลือบางทีมันไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นอย่างหนึ่งมันเป็นเด็กที่ไม่พูดใช่ถ้าสมมุติว่าบางทีปัญหามันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่เด็กจะโดนบูลลี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับพ่อแม่เป็นความสัมพันธ์ที่เด็กไม่กล้าพูดไม่กล้าถามไม่กล้าขอความช่วยเหลือก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่หนักใช่เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะเอาที่ว่าพอจะไกด์กันได้นะคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกตัวเองเรียบร้อยเงียบเป็นพิเศษนะเฝ้าระวังไว้นิดหนึ่งว่าใช่การสื่อสารน่ะบ้านคุณมันเป็นการสื่อสารทางเดียวหรือเปล่าคุณอาจจะแบบว่าเทรนลูกของคุณเป็นเด็กมีมารยาทเทรนลูกให้ลูกคุณไม่ไปหาเรื่องคนอื่นแต่คุณไม่รู้เลยว่าไอ้เด็กที่เงียบๆแบบนั้นน่ะมันพบเจออะไรบ้างกลับมาบ้านก็ทำตัวปกติอะไรไว้เนี่ยนั่นน่ะอันนี้แหละผมอยากจะเตือนเลยถ้าเกิดว่าเด็กที่ล่าเริงแจ่มใสนี่อาจจะดูน่ากังวลน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเงียบๆเก็บตัวอาจจะดูเหมือนปกตินะต้องพยายามมี conversation 2 ทางที่เขาให้สามารถพูดสิ่งที่อยู่ในใจเขาได้บ้างนะไม่งั้นคุณจะรอให้เด็กเขามาร้องขอความช่วยเหลือหมดเนี่ยถ้าเกิดมันง่ายอย่างนั้นมันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเป็นแผลใจคนจำนวนมากขนาดนี้อย่างผมเนี่ยผมยกตัวอย่างตอนเด็กผมจำได้อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมทำถูกนะน้องผมเคยโดนเพื่อนแกล้งแล้วเกือบตาบอดก็คือกลับมาบ้านวันหนึ่งเนี่ยผมจำได้แม่นเลยตาสีขาวของน้องผมเนี่ยแม่งเป็นสีแดงเป็นเลือดหมดเลยพี่บวงคือถ้าอีกนิดเดียวเนี่ยมึงโดนเหวี่ยงเข้าไปที่ตาดำก็คือบอดแล้วโอ้โหน้องกูกลับมาบ้านตาข้างนึงเป็นสีแดงเกือบบอดกูเห็นแล้วคือแบบว่าน่าจะฟีลเดียวกับพี่บวงเลยคือกูปี๊ดมากแล้วกูบอกน้องกูว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวกูจบจากโรงเรียนกูแล้วนะกูจะรีบเดินไปที่โรงเรียนน้องกูแล้วผมบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมึงแค่บอกว่าคนไหนก็พอมึงชี้ตัวพอน้องผมไม่อยากให้ผมไปเพราะว่าน้องผมไม่ต้องการเรื่องเพิ่มน้องผมเป็นคนที่ไม่อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครพี่บวงแม้แต่ว่าเราเข้าไปจัดการปัญหาด้วยน้องก็ไม่ต้องการแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นพี่เราเลือดร้อนเราก็ไม่สนเราก็บอกว่ามึงชี้ผมก็ไปเลิกเลยปุ๊บผมเดินจากวัดสุทธิเดินไปเฮียวิริยาลัยเดินไปเลยเฮียไม่บอกพ่อแม่ด้วยไปถึงปุ๊บกูไปรอน้องกูลงมาพอน้องกูลงมากูบอกว่าคนไหนกูจำได้จนถึงวันนี้เลยแม่งชื่อปรัชญาน้องก็บอกว่าไอ้ปรัชญาเนี่ย
กูเดินเข้าไปยกไอ้เหี้ยปรัชญาเข้ามากูทุ่มไปแล้วก็ตบ2 ทีโป๊กโป๊กแล้วกูบอกว่าปรัชญามึงฟังกูนะกูไม่ต้องการจะฆ่ามึงปรัชญาแต่ว่าที่มึงเล่นน่ะมันเกินไปมากแล้วถ้าตาบอดเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เอางี้ปรัชญาถ้าเกิดว่าน้องกูมีปัญหากับมึงอีกทีเมื่อไหร่มึงเละเป็นขี้ปรัชญาปรัชญาก็คือยืนช็อกอยู่ให้บวงว่ามันเด็กมากไอ้เชี่ยคือมึงต้องนึกว่าเด็กประถมอ่ะมึงเข้าใจไหมกูไม่ควรจะไปทำกูไม่ควรจะไปทำแบบนั้นแต่ว่าเราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเราก็ยังเป็นเด็กที่ไม่มีความคิดแล้วน้องคือ ผม สังคมเด็กมันแบบคือน้องผมเขาไม่ได้เป็นคนที่บอกปัญหากับที่บ้านหรือบางทีบอกปัญหาแล้วพ่อแม่ก็ไม่จัดการเพราะมองว่ามันเป็นเรื่องของเด็กไงมันก็เลยแบบว่าไอ้เชี่ยการมาเป็นให้เด็กอีกคนนึงมาจัดการปัญหามันก็เลยมีความสุ่มเสี่ยงแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เป็นเด็กก้าวร้าวชกต่อยอะไรเงี้ยผมก็เรียกว่าเข้าไปสั่งสอนว่าไอ้เชี่ยมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะมึงต้องเลิกเล่นอย่างนี้ไม่ว่าจะกับใครก็ตามแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ยินน้องอัปเดตว่าไอ้เชี่ยปรัชญาก็เป็นเด็กดีตลอด ก็เป็นเด็กดีเลยไม่มีปัญหาใครคือผมไม่ได้ทำอะไรเยอะเกิน ผมแค่โบกเข้าไป2 ทีเท่านั้นแล้วก็พูดคุยกับปรัชญาดีๆว่ามึงทำแบบนี้ไม่ได้ไอ้เชี่ยแต่ผมก็ไม่แนะนำนะพี่บวงจะทำอะไรเนี่ยตรงกับที่พี่เจมมาโดเนทเลยขอบคุณพี่เจมสกิททีวีด้วยครับเฮ้ยพี่เจมสวัสดีครับพี่เจมสกิททีวีมาเหรอพี่เจมโดนมา200บอกว่าเด็กๆชอบไปปรึกษารุ่นพี่แทนปรึกษาพ่อแม่บางคนซวยเจอรุ่นพี่โง่แนะนำอีกทีหนึ่งพอเจอคนโง่ให้ความคิดที่ผิดให้คำปรึกษาที่ผิดก็กลายเป็นว่าเด็กเลือกเดินทางผิดแล้วก็แก้ไม่ทันใช่พี่โอ้โหผมขออนุญาตสวัสดีพี่เจมส์กิททีวีนะผมไม่เคยเจอพี่เจมตัวจริงนะขอบคุณมากพี่ผมว่าจริงเลยคือเชื่ออย่าไปเลือกปรึกษากับคนที่มันไม่มีวุฒิภาวะมันจะแก้ปัญหาแบบกูเงี้ยซึ่งถ้าไอ้ที่นั่นมันไม่ตายหรือปรัชญามันไม่ได้ตาบอดมันก็ดีไปพี่บงมันก็โดนตบไป2 ทีมันก็แค่นั้นมันก็จบแต่ว่าหลายๆคนน่ะมันมีความปรี๊ดมันจะเอามีดไปแทงเหมือนพี่บงไอ้เชี่ยเอามีดไปแทงแม่งเรื่องใหญ่จบใช่แล้วคือถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นผู้ชายโดยเฉพาะว่าถ้าแม่งเรียนโรงเรียนชายล้วนนะแบบวัยสักม.3 ถึงม.6นะมันไม่ปรึกษาพ่อแม่จริงมันปรึกษาเพื่อนปรึกษารุ่นพี่ใช่ไหมใช่แล้วมันก็จะไปกันใหญ่ก็เห็นแบบที่เด็กมันยกพวกตีกันน่ะแบบว่ามันก็มาจากแบบไอความเลือดร้อนตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งแหละช่วงเป็นวัยรุ่นฮอร์โมนมันพุ่งพ่านด้วยเรียกว่าสมองมันยังเท่ากระเจียวอยู่ตอนนั้นก็ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเคยมาเล่าให้ฟังผมว่าไม่ได้เคยไปตีอะไรกับเขาหรอกแต่ว่าเพื่อนคนนี้มันก็แบบตอนช่วงเราม.6 ช่วงนั้นน่ะแบบแถววัดสุทธิไอ้ตรงอะไรอ่ะเพื่อนคนนิ้วขาดนะอายุพีระมิดอ่ะอัสสัมเหรอหรืออัสสัมกับอะไรสักอย่างที่มันตีกันบ่อยๆอ่ะกรุงเทพคริสเตียนตรงนั้นน่ะแล้วมันก็จะตีกับสวนกุหลาบอ่ะกูอยู่สวนกุหลาบใช่ปะไอ้ที่นิ้วขาดแหละพี่บิ๊กบอกอ่ะนี่ขนาดเด็กม.6 แล้วอ่ะแต่คือผมก็เข้าใจแบบสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานคือมันแบบยกพวกตีกันใช่ป่ะแล้วมันก็แบบตีกันแบบวิ่งไปวิ่งมาคนเยอะมากแม่งมันมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งเล่าให้ฟังก็แบบมีคนเอามีดฟันลงมาแบบเนี้ยว่านึกว่าเป็นซูเปอร์แมนเอามือบังมันก็ต้องนิ้วขาดไอ้ชื่อคือโดยสัญชาตญาณแล้วมึงก็ต้องปกป้องหน้ามึงก่อนไอ้เหี้ยสัญชาตญาณเนี่ยก็ต้องไอ้เชี่ยแล้วตอนนั้นชีวิตเปลี่ยนเลยพี่บางทีก็แบบความเลือดร้อนเนี่ยตอนครบ32มันก็คิดไม่ได้หรอกมันต้องเสียอะไรไปซะก่อนอ่ะมันถึงจะแบบได้รู้ตัวแบบโอ้ตีกันไปทำไมวะขอบคุณพี่เจมสกิททีวีนะฮะแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ขึ้นบ่วงทอล์กเอาไงอ่ะนัดเลยไหมพี่เจมผมขออนุญาตชวนพี่มาคุยได้ไหมครับพี่ผมอยากคุยกับพี่เหมือนกันมีโอกาสไหมพี่สักพุธนึงอ่ะเดี๋ยวเรานัดกันหลังไมค์นะพี่นะได้ไหมหรือพี่อยากไปออกของบ่วงอย่างเดียวหรือพี่อยากจะมาบิ๊กบ่วงอันนี้ไม่เหมือนกันนะพี่ผมไม่รู้ว่าพี่มันมีรายการ2 รายการไงตอนเนี้ยพี่สะดวกแบบไหนเดี๋ยวพี่คุยกับบ่วงหลังไมค์ก็ได้นะฮะโอเคยินดีพี่ยินดีที่รู้จักมากเลยครับถ้าเกิดว่าพี่จะมาบิ๊กบ่วงโอเคข่าวต่อไปพี่บ่วงอัปเดตจากข่าวที่แล้วเรื่องของร่างทรงไม่ใช่ร่างทรง 4G นะแต่เป็นร่างทรงอะไรเนี่ยร่างทรงน้องโตเกียวเกิร์ลแต่ว่าเดี๋ยวผมปวดฉี่พี่บวงไปพักเข้าน้ำนึงพี่บวงฉี่ไหมหรือพี่บวงจะนั่งโง่ๆคุยกับคนไหมเดี๋ยวไปฉี่พร้อมกันอ่ะขออนุญาตไปฉี่แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องนี้นะโอเคครับแป๊บนึง
กลับมาฮะ โอ้แต่ว่าถ้าพี่เจมส์จะมานี่ต้องบอกก่อนว่าต้องเตรียมเหล็กกับเจียวเลยนะ จริงเหรอพี่เจมส์เหล็กกระเจียวได้เหรอ เหล็กกับเจียวได้ไหมพี่เจมส์น่าจะเหล็กได้อยู่นะ ได้นะ เออ ก็ได้ถ้าเกิดพี่เจมส์ไม่ติดขัดผมยินดีอยู่นะฮะเรื่องแบบนี้ ผมถนัดงานถนัดผมพี่ โอเคพี่บวง อัปเดตสั้นๆ หลังจากที่ผู้คนตั้งคำถามกันมากมาย เกี่ยวกับเรื่องร่างทรงชัดเจนแล้ว เพราะว่าตัวร่างทรงเองหรือคุณเชริโอใช่ไหมพี่บวง อ่า ที่เขา ผมเห็นอยู่ คาดเดากันก็ออกมายอมรับแล้วนะ ว่าเขาเล่นแทนน้องโตเกียวเกิร์ลจริงๆ ออกมาขอโทษนะอันนี้คือน้องโตเกียวเกิร์ลนะฮะคุณนี่เชริโอหรือกล้องพี่บงรู้จักปะผู้เล่น ROV คนนี้ ไม่รู้จักผมไม่ได้เล่น ROV เยอะไง ผมไม่ได้แบบว่าไปสายมือถืออ่ะ แต่ว่าคือเขาเป็นคนที่เล่นเก่งจริงๆ ถูกไหมคือเขาเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวแทน เล่นเก่งจริง นะ คือหลายๆคนก็บอกแบบว่าโอ้โหยืนเลนก็ยืนแข่งนะตบเลนนักแข่งได้อ่ะมันก็เขาก็เล่นเก่งจริง คุณเชริโอได้ขอโทษผ่านบัญชี TikTok ส่วนตัวนะฮะ เมื่อวันที่ 2 มกราที่ผ่านมา ยืนยันว่าตนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้บุคคลที่ 3 ลงเล่นแทนจริง โดยที่คุณเชริโอบอกว่า ผมอยากออกมาชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในช่วงซีเกม และการแข่งขันในรายการอื่นๆ ที่ทุกคนสงสัยว่ามีการใช้บุคคลที่ 3 เล่นแทน ผมขอยอมรับว่าทำจริงครับ ตามที่ออกไป ผมได้มีเวลาคิดไตรตรอง รู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้กระทำลงไป และอยากขอโทษต่อสังคมจากใจจริง ผมยอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น และขอน้อมรับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์และผลลัพธ์ที่ตามมาโดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ขอโทษต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการกระทำที่เห็นแก่ตัวของผม ผมขอโทษกับคนไทยทุกคนที่นำความอับอายมาสู่ประเทศ เหตุการณ์ครั้งนี้ขอให้เป็นบทเรียนสำคัญในชีวิต จะนำไปทบทวนปรับปรุงแก้ไข และสัญญาว่าจะไม่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน หรือประเทศต้องเสียชื่อเสียงจากการกระทำอีก สุดท้ายนี้กราบขอโทษทุกๆคนอีกครั้งแล้วก็ขอโทษทางคุณสันติโหลทองนะฮะนายกสมาคมปลผมตัดสินใจออกมาชี้แจงช้า เพราะกระแสเกิดขึ้นรุนแรงและรวดเร็วทำให้ผมตั้งรับไม่ทันและทำอะไรไม่ถูก ผมไม่รู้เลยว่าผมควรจะพูดกับสังคมยังไงขอโทษครับตอนนี้ก็คือออกมาพูดเรียบร้อยแล้วชัดเจนไหมบ่วงเคลียร์ไหม ก็ถือว่าเป็นคำขอโทษที่ก็เคลียร์นะ เคลียร์นะ โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายผมเข้าใจบางทีแบบ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วไปหมดจนเราไม่รู้จะทำยังไงจริงก็ถือว่าเขาก็พูดแบบอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็คิดว่าบทเรียนมันน่าจะหนักพอที่ไม่น่าจะกล้าทำอีกแล้ว เอาฝีมือเอาชื่อเสียงตัวเองมาทิ้งแบบนี้นะพี่บ่วง ใช่ก็คือแน่นอนว่าคำขอโทษมันก็สำคัญ แต่ว่ามันก็บทลงโทษทางสังคมก็ส่วนหนึ่งด้วยนะ หลังจากนี้มันก็จะมีเรื่องของการโดนแบนนู่นนี่นั่นน่ะผมก็คงไม่รู้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร แต่ที่สำคัญคือผมก็ยังไม่ทราบเลยว่าเรื่องทางกฎหมายเนี่ยมันมีผลอะไรยังไงไหมมีการฟ้องร้องไหมมันไม่มีอัปเดตอะไรมาต่อ แต่ก็ไม่แน่ผมคิดว่าเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้มีการฟ้องร้องกันทางกฎหมายอาจจะปล่อยให้เรื่องมันก็มีการลงโทษทางสังคมกันไปอะไรแบบเนี้ยแต่ก็น่าจะโดนปลดไหมเพราะว่าเขาก็มีตำแหน่งในการเป็นตัวแทนทีมไทยฝั่งชายอะไรอย่างนี้ปะหรือว่าพี่บัวไม่ทราบข้อมูลใช่คิดว่าไม่ทราบว่าเป็นตัวแทนไหมแต่ฝีมือดีขนาดนั้นอย่างน้อยๆก็น่าจะมีโอกาสเข้าไป แต่ตอนนี้ก็น่าจะโดนแบนโดนอะไรกันไปแล้วล่ะขอบคุณคุณไอลาลินนะฮะสำหรับ100ไม่มีข้อความขอบคุณมากครับขอบคุณครับอันนี้ก็เรียกว่าจบดราม่าของโตเกียวเกิร์ลไปอย่างสมบูรณ์แบบออกมาอธิบายขอโทษชัดเจนก็สามารถรับฟังได้ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรติดใจเพราะผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แหละแต่ว่าคนเรามันก็ทำผิดพลาดได้พี่หวงแต่น้องโตเกียวเกิร์ลก็ยังไม่ออกมาด้วยซ้ำนะใช่ไหมแต่น้องโตเกียวเกิร์ลเนี่ยยังไม่ออกมานะก็คือจบแล้ว เรื่องจบแล้วแต่ตัวน้องยังไม่ออกมาหรือว่ามันจะจบคือตัวน้องต้องออกมาก่อนมันก็จบแบบนี้แหละน้องคงไม่ออกมาแล้วล่ะคิดว่าน่าจะเละแล้วนะพี่บอกนะเละเป็นขี้นะขอบคุณคุณดาร์กโรมันนะฮะ200โหผมเคยโดนข่มขืนสมัยโรงเรียนประจำครับ
พอเกิดขึ้นก็ทำอะไรไม่ได้ จะบอกใครก็อาย สุดท้ายมาระเบิดวัยทำงานจนต้องแอบไปหาหมอจิต พอเล่าให้พ่อแม่ฟังเขาก็ไม่ช่วยอะไรด้วย ตอนนี้ยังต้องประคองตัวเองต่อไปครับ อืม ก็โอ้ผมก็พอเข้าใจนะ มันชีวิตมันเป็นแบบนี้จริงๆครับ บางทีสุดท้ายที่พึ่งมันก็คือตัวเราเอง ตนเป็นที่พึ่งของตน ผมก็อยากจะเอ่อส่งกำลังใจให้ครับ ว่าต้องสู้กันต่อไป อืม โอ้โห หนัก ผมไม่รู้จะ แต่ว่าก็ขอให้ตั้งแต่วันนี้ไปเราอย่าให้บาดแผลมันกลับมาทำร้าย หรือว่าทำให้เรามีปัญหากับชีวิตต่อเลยแล้วกันก็พยายามเลือกออปชันที่มันไปในทางที่มัน positive ให้มากที่สุดอะผมว่าอันนี้คือผมไม่ได้โลกสวยนะ แต่ว่า มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราทำให้วันนี้ได้มันดีขึ้นได้ ผมพอจะพูดได้แค่นี้แหละ ขอบคุณมากนะที่แชร์มานะ ไม่เป็นไรแล้วกันนะเอ่อไปดูข่าวต่อไปครับพี่บ่วง ข่าวนี้ แต่ว่าเราเปิดเสียงไม่ได้เพราะว่าทางบ้านไม่ได้ยิน พี่บ่วงเห็นข่าวนี้ไหมอันนี้ผมจะมา ข่าวอะไรเอ่ย ข่าวเขาเขียนว่า ตึงเกินไปไหม ผู้นำในสถานปฏิบัติธรรมวัดดัง พากำหนดรู้แบบเคร่งหนัก อ๋อ กำหนดรู้ ผมเห็นละ ทุกอิริยาบถจนโซเชียลถกสนั่น คือ ผมกดเนี่ย อันนี้ผมเคยไปทำพี่บิ๊ก เนี่ยผมจะมาถามพี่บวงเลยว่า ไอ้เชี่ยการที่มึงไปปฏิบัติธรรมในศูนย์ปฏิบัติธรรมอ่ะแล้วเขาให้มึงกำหนดรู้แบบรู้ตากรู้จับรู้คุยรู้นะอันนี้ไข่พะโล้อยู่ทางขวา รู้ไข่รู้รู้ว่าอยากตักใช่ไหมรู้ว่าอยากตักไข่ รู้ว่าอยากเลื่อนมือเข้ามาที่จานไอการทำแบบนี้เนี่ย มันมีคนวิจารณ์เยอะมากเลยว่า มันเกินไปไหมแล้วมันมีประโยชน์ไหมมันต้องขนาดนี้เลยหรือเปล่า บางคนบอกว่า ผมเห็นไอ้คนที่ทำแบบเนี้ยปัญญาอ่อนทุกคนบางคนเขาคอมเมนต์แบบนี้ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณฝึกไม่ถูก ถ้าเกิดว่าฝึกให้มันถูกจนมันเป็นปกติเนี่ย มันช่วยตั้งสมาธิในการใช้ชีวิตได้ ผมอะไม่เคยปฏิบัติ ผมเลยพูดไม่ได้ แต่ว่าโดนคนวิจารณ์เยอะผมเลยจะมาถามคนเคยปฏิบัติ คือแม่งต้องมาจบที่ตรงนี้จริงๆนะ มึงไม่เคยปฏิบัติ กูไปมาแล้ว ไปทำมา2 อาทิตย์ มึงทำไม่ถูกวิธี แล้ววิธีไหนถูกอ่ะ คือกูก็ทำแบบเดียวกับที่มึงทำมาแหละ ไม่มันจะมี2 อย่าง 1คือมึงทำไม่ถูกวิธี หรือ2คือมึงทำไม่นานพอ คือ เอาตรงๆนะ ตอนนี้ผมไปทำเนี่ย อันเนี้ยคือหลังจากบวช คือผมไปบวชในวัดที่เขาเป็นสายปฏิบัติธรรมอยู่แล้วใช่ไหม ผมก็เคยเล่าให้ฟังไปในช่วงตอนที่ผมไปบวชเป็นเนรแล้ว ก็คือชีวิตเนรเนี่ย ณ ตอนนั้นเนี่ย3 เดือนเนี่ย ก็คือตื่นมาเนี่ย จะนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมสลับไปเรื่อยๆทั้งวันใช่ไหมตื่นมาทำวัดเช้า ฉันเช้า นั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงเดินจงกรมครึ่งชั่วโมงนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงเดินจงกรมครึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆจนถึงเวลาฉันเพลก็ฉันเพลแล้วก็เหมือนเดิม นั่งสมาธิเดินจงกรมจนถึงเวลากินน้ำปานะก็กินน้ำปานะดื่มน้ำปานะคืออะไรพี่บวง เหมือนเดิม น้ำปานะคืออะไร น้ำปานะเป็นเหมือนแบบช่วงบ่าย3เป็นน้ำหวาน เพราะว่าพระกับเนรเนี่ยเขาไม่มีข้าวเย็นไม่มีฉันตอนเย็นใช่ไหมน้ำปานะจะเป็นเหมือนแบบ มันไม่ใช่มันไม่ผิดหลักศาสนาก็คือไม่ได้เป็นการกินอาหาร แต่เป็นของเหลวที่มันให้พลังงานร่างกายตอนเย็นจะได้ไม่หิวโอเค อันนี้คือน้ำปานะแบบน้ำหวานหรือนมอะไรเงี้ยน้ำเต้าหู้ ก็แล้วพอเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิม นั่งสมาธิเดินจงกรมจนทำวัดเย็นแล้วก็นั่งสมาธิเดินจงกรมอาบน้ำนอนอยู่เงี้ย3 เดือนถามว่าทำแล้วได้อะไรไหมพูดตรงๆผมว่ามันได้สมาธิอันนี้ผมไม่เถียงผมไม่เถียงเลย completely ว่าทำแล้วมีประโยชน์ทำแล้วได้สมาธิแล้วผมแนะนำผมจะพูดอยู่ตลอดบางทีเนี่ยในไลฟ์แบบแนะนำให้คนนั่งสมาธิไม่ต้องถึงขนาดผมที่ไปทำแบบว่าไม่ทำหาอะไรเลย3 วัน3 เดือนแต่แนะนำว่านั่งแบบว่าวันละ5 นาที10 นาทีก็ได้แต่
ไอ้พวกที่บอกว่าทำแล้ว มึงจะมียานทิพย์มึงจะรับรู้อดีต มันจะระลึกชาติ รู้ว่าเมื่อก่อนนี่ไปปี้หมามาเกิดเป็นวัวเป็นควายไปฆ่าพ่อแม่มา เออ ผมทำไม่ถึงไง อ้าว เขาบอกว่าต้องทำแบบว่าหลาย10 ปี เออ แล้วคือ ผมอยากจะถามนะว่า แล้วชีวิตนี้กูทำอะไรอีกอะถ้ามันต้องทำหลาย10 ปีอะ ก็มาทำอะไรมันก็กำหนดรู้ไปดิมันก็จ้วงตักไข่รู้ไข่รู้ยก รู้ตักไม่ได้เหรออันนี้พี่บงทำแบบนี้เลยไหมพี่บงกำหนดรู้อย่างนี้เลยไหมหรือว่าคนละแบบกัน ไอตอนที่เป็นสามเณรไม่ได้ทำแบบนี้ ตอนที่เป็นสามเณรคือนั่งสมาธิ เดินจงกรมใช่ไหมแต่ว่าไอค่ายเนี้ยคือหลังจากที่จบไปแล้ว มันเป็นเหมือนแบบว่าเขารู้แล้วว่าเราเคยไปเป็นสามเณรในโครงการชื่อโครงการว่าสามเณรใจเพชร ไปบวชกับหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อจรัญทีตาธรรมโม จำได้เขารู้ว่าเราอยู่ในโครงการแล้วเขาก็จะส่งจดหมายมาชวนว่าเฮ้ยมีเหมือนเป็นค่ายปฏิบัติธรรมสนใจไปไหมผมก็ไปผมก็อยากลองไงก็ไปถึงเขาก็สอนแบบนี้เลยเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของการปฏิบัติธรรมแบบในคลิปเลยก็คือทุกอย่างในชีวิต เราต้องรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรต้องกำหนดรู้ก็คือสมมุติว่าจะกินข้าวก็คือยกช้อนมาทุกอย่างที่คุณจะทำอะไรก็ตามคุณก็แค่กำหนดไปว่า ยกหนอ ขยับหนอ ขยับหนอ ตักหนอ ตักหนอไม่ต้องพูดออกมานะคือกำหนดอยู่ในใจรู้ตัว แล้วก็แบบขยับหนอ ขยับหนอ ขยับหนอ อ้าปากหนอ กินหนอเหมือนคนปัญญาอ่อนไหมพี่บงมันเหมือนแบบเนี้ยมันเหมือนคนปัญญาอ่อนไหมอย่างเงี้ยคือผมพูดตามตรงตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระหรือเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ผมคิดแค่ว่าเฮ้ยอยากลองทำดูแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนเดิมผมมีความคิดว่าไอ้ทำแบบเนี้ยถึงจุดหนึ่งมันทำให้เรามีสมาธิขึ้นจริงมันทำให้เรามีการรู้ตัวขึ้นจริงแต่ผมมาตกผลึกที่ว่ามันได้ไม่คุ้มเสียไงได้ไม่คุ้มเสียยังไง เวลาที่เราต้องมานั่งเวลาที่เราต้องมานั่งทำอะไรแบบเนี้ยที่เราต้องเสียไปมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราได้มาได้พี่บงได้อะไรมาได้แบบเนี้ยได้อะไรมาพี่บงมันได้สมาธิแต่มันเป็นสมาธิแบบแพสซีฟยังไงวะคำว่าสมาธิแบบแพสซีฟพี่บิ๊กอาจจะไม่เข้าใจใช่ไงผมแต่ถ้าพูดให้ฟังง่ายๆเลยคือมันเป็นสมาธิที่พี่บิ๊กใช้กับชีวิตทั่วไปได้แต่พี่บิ๊กไม่สามารถเอาไปใช้ในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานได้คนเรามันฝึกใน environment หรือในสภาพแวดล้อมที่มันสงบมันก็ใช้ได้แค่ตอนที่มันสงบแต่เมื่อไหร่ที่แบบว่ากำปั้นแม่งเข้ามาที่หน้าพี่บิ๊กโบ๊ะเข้าไปแบบเนี้ยไม่ได้ผมบอกเลยว่าสมาธิตรงนั้นมันไม่อยู่กับพี่บิ๊กไม่ได้นะพี่บิ๊กไม่เคยฝึกที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่มันแอคทีฟที่มันเป็นสถานการณ์ที่มันเราต้องรีแอคนึกออกปะเราต้องตอบสนองมันไม่เหมือนกับพี่บิ๊กแบบว่าซ้อมต่อยมวยพี่บิ๊กแบบว่าไปเจอกับสถานการณ์ที่แบบมันมีโอกาสที่เราจะต้องเจ็บตัวสมองเราก็จะเรียนรู้ที่จะตอบโต้กับสิ่งเร้าข้างนอกแต่ว่าอันเนี้ยพี่บิ๊กอยู่ในสถานการณ์ที่สิ่งเร้ามันไม่มีอะไรเลยแล้วผมสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริงยังไงคืออะไรรู้ป่ะยังไงตอนที่ผมไปจี้จุดไอ้พวกเนี้ยเขาจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยเพราะว่าเขาไม่เคยฝึกกับสิ่งเร้าแค่ผมไปจี้จุดแค่มันมีสิ่งเร้าแค่สมองเขาแค่ใจเขามันขุ่นมัวเขาจะไม่สามารถตั้งสติไม่สามารถตอบด้วยเหตุและผลได้เลยเขาจะใช้อารมณ์ชัดเจนมากทั้งที่เขาได้ฝึกกำหนดรู้ตักหนอมึงนั่งรู้อยู่10 ปีไม่ช่วยเพราะว่าเขาฝึกในสภาพแวดล้อมที่มันสงบที่มันแพสซีฟงั้นผมจะสรุปงี้ได้ไหมว่าประโยชน์ที่ได้มันน้อยนิดมากเทียบกับสิ่งที่มึงต้องเอาไปเสียมันได้ไม่คุ้มเสียผมบอกเลยว่าผมไปลองมาแล้วผมไม่ปฏิเสธมันได้จริงแต่มันได้ไม่คุ้มเสียแล้วใครที่บอกว่าลองไม่พอหรือลองผิดผมก็ต้องบอกว่างั้นคุณก็ลองไปเลยทั้งชีวิตของคุณผมไม่สนใจจะลองด้วยคือไปลองมาแล้วมันไม่เวิร์กสำหรับผมประมาณแล้วแล้วลองมาแล้วไม่คือกูอยากรู้ว่าไอ้กำหนดรู้ว่ามันต้องทำขนาดไหนว่าคำแบบว่าทำทุกอย่างเลยแม้แบบทุกอย่างในชีวิตอย่างที่ผมบอก
นั่งสมาธิวันละ5 นาที10 นาทีก็พอผมบอกให้ว่า ตอนเนี้ยถ้าพี่บิ๊กไม่เคยนั่งสมาธิเลยพี่บิ๊กไปนั่งสมาธิหลับตาอยู่เฉยๆแล้วก็กำหนดแค่ว่ายุบหนอพองหนอจากลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าพุงพี่บิ๊ก ป่อง พองใช่ปะพี่บิ๊กกำหนดว่าพองหนอแล้วลมหายใจออกพุงพี่บิ๊กยุบกำหนดว่ายุบหนอเอาแค่10 นาทีพี่บิ๊กนั่งไม่ได้ผมบอกเลย ทำไม มันเหมือนง่ายนะเว้ยตอนผมไปทำอ่ะวันแรกอ่ะ5 นาทีผมก็นั่งไม่ได้ อ๋อ พอเราได้ลองอ่ะมันจะรู้สึกว่าไอ้เชี่ยร่างกายเรามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นั่งเฉย มัน ๆ ต้อง หาย ฝึก ใจเราก็รู้อ่ะ มันต้องฝึก ใช่มันต้องฝึก อืม สมาธิมันจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยสมาธิมันจะพุ่งไปหมด อืม ถ้าไม่ฝึกมันทำไม่ได้ แต่คำถามต่อมาคือมึงทำแล้วมึงได้อะไรวะนั่งอยู่เฉยๆแล้วมันก็แค่รู้ตัว ผมถึงได้บอกไงมันเป็นอะไรที่แบบมันมีประโยชน์ในชีวิตบางส่วนก็ใช้เวลาในชีวิตบางส่วนฝึกแค่นิดเดียวพออย่าไปลงทุนเยอะนึกออกใช่ไหม อ่า อ๋อ มัน คือ แค่นั้น ไม่ต้องแบบว่าไปกำหนดรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะเยอะเกินไป ใช่ เหมือนกับที่หลายคนบอกว่ามันเกินไปไหมที่เช็ด มัน แม่ เกินไป เมื่อไหร่จะได้แดกข้าวเนี่ยข้าวแม่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยแม่งก็กำหนดรู้ไป เออ แม่งก็ช้ากันไป มันตึงไปมันเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมล่ะพี่บิ๊กขับรถอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไฟแดงพี่บิ๊กก็รู้หนอไฟแดงมึงชนแล้ว ถูกป่ะ อ้าวใช่หรือว่าเวลาพี่บ่วงช่วยตัวเองเนี่ยมัน มันก็ ชักขึ้นหนอ ชักลงหนอ มันไม่ เสียวหนอ มันไม่เสียวอะพี่บ่ว ชั ง กขึ้นหนอ จะแตกแล้วหนอ ไม่เสียวเลยอย่างงี้เหรอ ได้ไหม มันไม่ได้ไง กำหนดรู้กับ ไม่ได้ การช่วยตัวเองนี่มันเอามาใช้มันไม่ไปด้วยกันนะ มันไม่แตกอะดิ โอ้โหก็นั่งคือทุกวันนี้พี่โบยังเสียเวลาประมาณ4-50 นาทีกับการช่วยตัวเองแต่ละวันน่ะถ้าเกิดว่ากำหนดรู้อะน่าจะ6 ทั้งวันไม่ได้ทำเหี้ยตื่นมาก็คือนั่งกำหนดทั้งวันทั้งคืนพี่บ่วง สมมติพี่บิ๊กไปเดทกับสาวเงี้ย อ่า สมมติพี่บิ๊กเดทกับสาวเดทกันโอ้โหแบบไปกันได้ดีเลย อ่า สาวชวนไปกินข้าวที่ห้องต่อ อ่า เปิดมาเห็นจิ๋มพี่บิ๊กเห็นหนอไอ้สาวแม่งไล่ออกจากห้องแล้ว ไม่ได้นะ ไม่ได้ดิมันใช้ยังไงอะในชีวิตประจำวันอะมันใช้ไม่ได้ ก็เหมือนกับที่หลายๆคนบอกว่า มันเป็นรูปแบบของการปฏิบัติที่อาจจะตึงเกินไป แล้วประโยชน์ที่ได้อาจจะไม่คุ้มเสีย มันก็เลยมีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ ใช่มันตึงเกิน นี่พี่บวง ก็ พูดจากประสบการณ์คนเคยทำมาแล้วนะ โอเค ชัดเจน คือมันอ้างอิงจากคำพูดของพระพุทธเจ้าที่สอนกันมา หลักหนึ่งก็คืออะไรที่มันตึงไปหรืออะไรที่มันหย่อนไป อืม เราก็ควรจะปรับให้มันกลับมาอยู่ในสภาวะตรงกลางที่มันสมดุลหรือเปล่า ใช่ ใช่ไหม ใช่ ชัดเจนนะ อันนี้ผมคงพูดมากไม่ได้เพราะผมไม่เคยทำนะ แต่ผมก็เรียกว่าเห็นด้วยแล้วกัน เพราะว่า ไอ้ว่าจะนั่งหรือปฏิบัติจนแบบว่ามึงเกิดฌานปัญญา เราก็ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่าไงแต่หลายคนเขาเคลมไงเขาชอบบอกเหมือนเดิม คนกลุ่มเดิมพี่บวงก็อย่างที่พี่บวงพูดอะ ก็กลุ่มเดียวกับสแกมเมอร์แหละ ใช่อะกลุ่ม โอ เดีย น วกั เข้าน ไป5 บาท10 บาทเงี้ยหลอกบัวะไม่หลอกลองโอนมาอีกดีเนี่ยลองโอนมาอีก กลุ่มเดียวกัน โอ้ยยังทำไม่ถูกต้องยังทำไม่พอยังทำไม่ถึงทำไปเรื่อย ทำไป20 ปีบอกยังทำไม่พอ50 ปีบอกมึงทำผิดแต่กูแก่แล้วนะกูขยับขยื่นอะไรไม่ได้แล้วกูนั่งตัวงอตัวง่อยมาทั้งชีวิตแล้วชาติหน้าแล้วกันนะแล้วมึงรู้ได้ไงชาติหน้ามีจริงอ่ะกูนั่งมา50 ปีกูยังไม่รู้เลย ก็มึงทำผิดอ่ะมึงวนอยู่อย่างนี้แหละคุยกับสแกมเมอร์อ่ะมันก็แบบไม่ถูกหลอกก็เป็นคนโง่ปะ ก็จริงพี่บวงระวังไว้นะอย่าไปเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ให้มาก บางคนกูเห็นเนี่ยการศึกษาปริญญาโทแล้วมีลูกมีเต้าครอบครัวมีฐานะ ยังไปนั่งกำหนดหนออยู่เลยเฮี้ยวันๆก็เสียเวลานะเพื่อนก็ถือว่าเป็นการเตือนกันแบบเบาแล้วว่ามึงเอาเวลาไปทำอย่างอื่น คือถ้าอยากลองอ่ะผมไม่ห้ามหรอกก็ไปลองให้รู้ถ้าฟังผมไม่อยากลองก็ไปลองแต่คุณจะไปนั่งทำอย่างนั้นแม่งโอ้โหเดือน2 เดือนหรือเป็นชาติเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงอ่ะนี่เขาบอกว่าส่วนตัวผมว่าถ้าปฏิบัติแล้วควรอย่างยิ่งคือโยนชุดความคิดเรื่องบุญเรื่องปาฏิหาริย์ออกจากสมองไปแล้วโฟกัสเรื่องการฝึกตนข่มอารมณ์ตัวเองและอยู่กับปัจจุบันรู้เท่าทันตัวเองจะดีกว่าไม่ต้องไปเพ่งบ้าบออะไรมากอันนี้ก็ชัดเจนดีใช่ขอบคุณหน่อยพี่บวงขอบคุณคุณ
นานนท์ซาโตะเลเวอร์ด้วยครับผม ขอบคุณฮะ สำหรับ179โดครับขอบคุณครับ อ่า เรื่องในศาสนาอีกข่าวหนึ่งที่มีคนถกเถียงกันเยอะ พี่บวง ทนายรณรงค์เสนอกฎหมายพระแต่งงานได้ แก้ปัญหาสีกาตบทรัพย์พระ ล่า10,000 รายชื่อแล้วตอนนี้ แล้วให้กี่รายชื่อแล้วอ่ะ ก็น่าจะได้ประมาณ10,000แล้ว แต่ว่ามันต้องใช้เยอะมากอะ10,000น่าจะไม่พอมั้ง แล้วมันไม่ผิดกฎหมายไม่ใช่ไม่ผิดกฎหมายเด็กมันไม่ผิดกฎของสงฆ์เหรอ ก็แบบว่าทำเรื่องแก้เลยให้แบบว่าทางสำนักสงฆ์เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเสียงมากพอไปแก้เลยว่า ต่อไปนี้เนี่ยพระมีเมียได้จบเรื่องจบราวไปจะได้ไม่ต้องไปหลงกับสีกาไงให้ผู้หญิงคอยดูแลเป็นแบบคู่ชีวิตเป็นไง แก้นี่ต้องแก้อะไรแก้พระไตรปิฎกเหรอ มันต้องแก้พระไตรปิฎกว่ะ มันต้องแก้ที่ตรงไหนถ้าจะแก้ในกฎของสงฆ์อ่ะถ้าไม่ใช่แก้ที่พระไตรปิฎกอ่ะ ก็แก้เป็นกฎหมายใหม่เลยที่ทับแบบว่าเราไม่ใช้แบบพระไตรปิฎกแล้วต่อไปนี้พระเดินอยู่กับเมียได้เอางี้ ดีไหมความคิดไง ก็อย่างนี้ก็ไม่ต้องมีพระเลยมันก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ เอ้ามันก็ไม่มีคนสืบสารต่อพระพุทธศาสนาดิ ก็มึงไม่เอาพระไตรปิฎกแล้วหรือแต่มึงจะสืบสารต่อพระพุทธศาสนา เอ้า มึงสืบอะไรไม่ต้องถ้าไม่เอาพระไตรปิฎกอ่ะ แก้ไขบางส่วนไงพี่บวง แก้ไขบางส่วนเพื่อให้มันเท่าทันกับยุคสมัยไง ไม่ได้เหรอ เราจะไปยึดเป๊ะๆแบบนั้นไม่ได้ เราก็รู้อยู่ว่าในพระไตรปิฎกอ่ะบางหลายๆส่วนแม่งก็เป็นเรื่องแต่งเล่าอะไรเลอะเทอะเราก็คิดว่าเอาส่วนที่ดีมาแล้วส่วนที่มันแบบว่าปรับแก้ได้เนี่ย มันก็ควรจะมีพื้นที่ให้กับการขยับขยายในการแก้ไขไหมพี่บวงอัปเกรดอะรู้จักไหมแบบพระพุทธศาสนา V2 อ่ะ แล้วมันแก้ครั้งแรกมันก็แก้ต่อไปเรื่อยๆปะ ก็ไม่รู้อ่ะครั้งต่อไปจะมีหรือเปล่าอ่ะ แล้วถ้าพระมันเสพยาเงี้ย ไม่ได้ ก็ ไง แก้กฎให้พระเสพยาได้ ไม่ได้เป็นคนไม่เอาเสพยาไม่เอา ทำ ไง เอาทำไมเสพยาไม่เอาแต่ว่าแต่งงานเอา เสพยาเขาอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาอะไร แต่ว่าให้มีภรรยาเนี่ยให้แบบว่ามนุษย์มันมีความใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วพระมันจะได้ไม่ต้องมานั่งกำหนดกระเจียวตัวเอง แบบว่าแข็งหนอยุบหนอเฮียอย่างเงี้ยก็เหมือนกับพระญี่ปุ่น มึงสามารถใช้ชีวิตปกติไป แล้วมึงก็มีภรรยาปกติไป อย่างนี้ไม่ได้เหรอ แล้วมันแก้กฎมันแก้เรื่องภรรยาตกทรัพย์ยังไงนะพระแต่งงานผู้หญิงมันก็ยังดูดทรัพย์ได้อยู่ดีไม่ใช่หรอ ถ้าแบบว่ามีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแล้วจะได้ไม่ต้องไปหื่นกระหายกับสีกาจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปหลงมัวเมาไงมีคนคอยควบคุมชีวิต ได้ไหมแก้ ก็ แบบ คือถ้าแต่งงานแล้วพระมันจะไม่ไปหลงจิ๋มเหรอ ก็ให้หลงจิ๋มเดียวไงเหมือนกับปุถุชนธรรมดาทั่วไป จะได้ไม่ไปปี้มั่ว ไม่ได้เหรอปุถุชนธรรมดาทั่วไปแต่งงานแล้วมันก็ยังปี้มั่วกันโอ้โหก็ออกโหนกระแสไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วเรื่องผัวเมียปี้มั่วเนี่ยแต่งงานกันแล้วเนี่ย ช่วยลดปริมาณไงพี่บวงเขาที่เขาเสนอคือช่วยล ป ด ริมาณ ช่วยลดปริมาณก็คืออย่างน้อยถ้าเกิดว่าพระมัน แล้วก็โดนจับศึกมันก็ช่วยลดปริมาณนะ พี่บวงไม่เห็นด้วย ก็ไม่ต้อ ว่า งแต่งงานก็โดนจับศึก พี่บวงคิดว่าไม่ควรจะไปแก้พระไตรปิฎก ผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่มีการออกบวชแล้วปัญญาอ่อนตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ถ้าจะมานั่งนิดพิกกันในแบบนี้มันก็เหมือนแบบปัญญาอ่อนในปัญญาอ่อนอะ ทำไมอะ แค่นั้น แล้วไม่มีคนบวชแล้วมัน ค จะ น มี ที่ ใค อะ ร ไรอยู่ๆไปนั่งโกนหัวใส่ผ้าเหลืองแล้วก็ขอข้าวคนอื่นแดกแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพี่บิ๊กก็ไม่ปัญญาอ่อนอะ พี่บวงเคยเป็นเนนนะเนนบวงอะ ก็เคยปัญญาอ่อนไง กูก็เคยไม่รู้เรื่องอ่ะก็ไปกับเขาอ่ะอยู่ๆไปนั่งท่องอะไรก็ไม่รู้ภาษาที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแล้วก็โกนหัวใส่ผ้าเหลืองแล้วก็ไปขอข้าวแดกแล้วก็บอก เนี่ยกูบุญเยอะกว่ามึง เชื่อ แล้วในส่วนของพาร์ทการปฏิบัติเพื่อเอามานำใช้ผู้คนเอามาแบบว่า แนะนำคนอื่นเตือนสติมันไม่มีประโยชน์เหรอส่วนนั้นน่ะ ไม่ต้องเป็นพระก็เตือนสติคนอื่นได้นะ เตือนกันเอง แล้วก็เห็นพระที่สึกออกมาแล้วมีดราม่าไหมล่ะ เตือนสติตัวเองได้ไหมล่ะ เอาที่แบบว่าไม่ได้โดนจับสึกนะเอาสึกออกมาพระดังๆมีหลายรูปแบบผมไม่เจาะจงรูปไหนรูปนึงหรอกมีตั้งหลายรูป แต่ว่า เตือนสติคนอื่นนะเตือนตัวเองได้หรือเปล่า เออ เออ สรุปเดี๋ยวนะขอบคุณคุณกฤษดานะ แต่งงานได้ก็ลามไปเรื่องพระมีชู้อีก อันนี้คือเขาแนะนำมา
แล้วถ้ามีชู้จะแก้ไงทีเนี้ย ตัดหำพระเหรอ สตัดหามพาก็ดีนะพี่บวง เออ ตัดปะล่ะ ก็ในเมื่อเขาต้องการจะละทางโลกอยู่แล้ว ผมว่าการแก้ที่ตรงตัวเลยก็ตัดกระโปรงตัดหำออกไปหมดอะไม่สร้างฮอร์โมนทางเพศมันก็ความรู้สึกทางเพศมันก็ลดลงปะ โอ้โหถ้าเกิดสมมติว่าคุณยาย แก้ตรงตัวเลยนะ อันเนี้ย แล้ว แก้ คุณ ตรงตัวเลย คุณยายเสียแล้วต้องการบวชวันเดียวต้องตัดกระเจียวเลยเหรอพี่บวง ก็ถ้าบวชวันเดียวมันก็คงไม่โดนสีกาหลอกหรอก อ๋อ มึงบวชวันเดียวมึงจะมีเงินให้สีกาหลอกขนาดไหนวะเนี่ยมึงไปบวชวัดไหนอะ เอาก็พี่ ได้ บวง เงินเท่าไหร่ พี่บวงบวชแล้วต้องตัดกระเจียวอ่ะ เอาก็อาจจะแบบว่าบวชปุ๊บเกินสัก2,000 พรรษาตักกระเจียว กูก็บวช1,000 พรรษากับ 99%พอเชี่ยเก็บกระเจียวไว้ดี เอา ก ก็ ว่า ถ้าตอนนั้นมึงก็ยังไม่ได้มีทรัพย์เยอะพอที่จะให้สีกามาตบทรัพย์ไง อ๋อเขาบอกว่า ถ้าสมมติว่ามึงคิดว่ามึงจะปรับกฎแล้วมันก็ปรับแบบคัสตอมไมซ์ได้ป่าวะ ก็ใช่ คัสตอมไมซ์ให้แบบสุดๆไปเลยอ่ะสรุปพี่บวงไม่เห็นด้วยนะ กับการเสนอของทนายรณรงค์นะว่า ถ้า ไม่ จะ ใช่ไม่เห็นด้วยกับการเสนอของทนายรณรงค์ผมไม่เห็นด้วยตั้งแต่มีการออกบวชแล้ว ไม่เห็นด้วยกับการออกบวชนะ มันเป็นคอนเซปต์ที่มันก็แปลกอยู่แล้ว แต่ชีวิตคนใครจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขาบอกว่า โอเค รับทราบเข้าใจได้ งั้นเราไปดูข่าวต่อไปพี่บวง ข่าวที่ทางบ้านแชร์มาโอ้วันนี้คุยกันเยอะพี่ศิลป์ก็แนะนำเรื่องนี้มานะ นี่พี่บวง อุ้ยขอบคุณก่อนนะพี่บวง ขอบคุณคุณสเปเชียลวีคนะฮะสำหรับ40 บาท หรือปัญหาจริง ๆ คือพระไม่ควรจับเงินได้ จริงๆพระมันจับเงินไม่ได้อยู่แล้วนะมันไม่ใช่ไม่ควร พระมันจับเงินไม่ได้อยู่แล้ว แค่ทุกวันนี้มันจับกันแค่นั้นเอง ขอบคุณคุ เนี่ ณ ยขนาดมีกฎห้ามมันก็ยังจับกันปกติ ขอบคุณคุณอะตอมิกนะฮะ100 ตอนผมบวชตอนนั้นก็ยังคิดไม่ได้ พระธรรมไม่เข้าหัวเลยครับ วัดที่ผมบวชอย่างกับทีม e-sport เน็ตแรง คอมบวกเกมมิ่งเกียร์เต็มระบบหลายเครื่องเลย นี่ อันนี้อีกคนหนึ่ง โอเค เราเปลี่ยนเรื่องนะ พอแล้วเรื่องพระ พอยัง พี่บอกเห็นข่าวนี้ไหมช็อกอาเซียน ประกาศเอกราชสถาปนาประเทศใหม่ ชื่อว่า สาธารณรัฐกอทูเล เห็นอยู่ครับ ขอบคุณหน่อยพี่บวง ขอบคุณคุณเกาด้วยครับ คุณเกาสำหรับ20 กิฟต์เมมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคุณเกาจอฮู อันนี้คนเดียวกับกำจอฮูหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม ข่าวนี้นะพี่บวง ติดประเทศบ้านเราตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรอะพม่าใต้ มีการประกาศสถาปนาจะขึ้นประเทศใหม่จากกลุ่มกระเหลี่ยง ยุติการรอคอย77 ปีอ่านข่าวนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวผมถามความเห็นพี่บวง เพราะว่าคนก็ถกเถียงกันเยอะ เมื่อวันที่6 มกราคมคือเมื่อวานนี้นะฮะช็อกอาเซียน มีการสถาปนารัฐกอทูเล จับตาประวัติศาสตร์ชนชาติกะเหรี่ยง ออกแถลงการเอกราชใหม่ ณฐานที่มั่นชายแดนไทยเมียนมายุติการรอคอย77 ปี เนดาเมียนั่งประธานาธิบดีคนแรก พร้อมโชว์โครงสร้างบริหารครบชุด ชูนโยบายประชาธิปไตยตลาดเสรีนี่รัฐบาลกอทูเลพี่บวง ข่าวเยอะแยะมากมายเอาประมาณนี้แล้วกันว่ามันจะมีประเทศเกิดขึ้นมาใหม่ ติดกับเราติดกับกาญจนบุรีลงไปละนองใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นคนบางคนบอกว่าโอ้โหทำยากนะการสร้างประเทศใหม่ประกาศประเทศใหม่เนี่ยกว่ามันจะเดินเรื่องจะทำได้เหรอพี่ๆเขาจะยอมเลยหรือบางคนก็บอกว่าเชี่ยมันก็สมควรแล้วเพราะว่ารัฐกะเหรี่ยงเขาก็ดูแลตัวเองกันมานานแล้วมันไม่ได้ยุ่งกับส่วนกลางรัฐของพม่าเลยก็แยกกันอยู่มานานแล้ว ถึงเวลาที่เขาจะประกาศเพื่อที่จะได้รับการสนใจจากประชาคมโลกมากขึ้นจะได้ไม่โดนรังแกไงถ้าเกิดว่ามึงเป็นประเทศหนึ่งเนี่ยการที่รัฐพม่าจะทำสงครามต่อมันก็จะเข้าเรื่องของ international law หรือว่ากฎหมายระหว่างประเทศนี่คือข่าวใหม่ข่าวแบบว่าเซอร์ไพรส์หลายๆคนครับยังไงครับพี่บงผมรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่มองในมุมของการเมืองระหว่างประเทศดีกว่าว่ามันจะมีใครยอมรับหรือเปล่า
เพราะว่าการประกาศมาประกาศได้ประกาศว่าเราจะเป็นประเทศนะ แต่ว่าไอ้เรื่องของการที่ประเทศแต่ละประเทศจะยอมรับว่าคุณเป็นประเทศจริงๆหรือเปล่ามันก็อีกเรื่อง อืม เออซึ่งผมว่าหลักๆอะพม่าไม่ยอมรับอยู่แล้วถูกปะ แน่นอนเดี๋ยววะ แต่ว่า แต่ว่าพม่าไม่ใช่ชาติมหาอำนาจไงคือมันต้องไปดูชาติมหาอำนาจไง อืม ซึ่งถ้าแถบเรามันก็คงจะเป็นจีน อืม คือถ้าสมมุติว่าจีนบอกว่าโอเคมึงเป็นประเทศผมว่าทุกคนก็ฟัง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจีนยอมรับว่ากอทูเลเป็นประเทศอะไต้หวันถามอ้าวแล้วกูอะจีนจะตอบไง ก็เป็นจังหวัดกูไง แค่นี้จีนมันก็ไม่อยากยอมรับแล้วบอกว่า มันก็คือจะยาก มันก็เหมือนกลืนน้ำลายตัวเองบอกว่าถ้าอยู่ๆจะให้จีนยอมรับอะ เพราะฉะนั้น อันนี้คิดกันเล่นๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าในมุมของจีนเขามองไงจริงๆแต่ลองคิดกันเล่นๆเขาอาจจะมองอีกมุมหนึงเลยก็ได้เขาอาจจะมองว่าแบบก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเราก็คุณก็เป็นประเทศจะได้ไม่มีปัญหา อืม ผมไม่รู้ อ่า แต่ว่ามันก็เหมือนว่าเราก็ต้องรอดูข่าวไงใช่ไหม นี่มีคนบริจาคมาคุณกู๊ดเทส03บอกว่าเหมือนประกาศแค่ฝ่ายเดียวนะครับ ตัวนายพลเองก็ไม่ได้อยู่ใน KNU แล้ว กองกำลังกะเหรี่ยงอื่นๆ เหมือนไม่รู้เรื่องนะ ข่าวในรัฐกะเหรี่ยงอย่างเงียบ นี่คน ใช่ นี่คนกะเหรี่ยง ผมถึงได้บอกว่าไอ้ตอนประกาศอะมันก็เรื่องนึง อืม ประกาศใครก็ประกาศได้ แต่ว่ามันจะเป็นที่ยอมรับหรือเปล่าผมว่ามันต้องรอดู ใช่ไหม คืออย่างที่พี่บวงพูดผมว่าก็มีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบว่าจะเอาให้มันได้น้ำได้เนื้อจริงๆหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาจะต้องไปขอเสียงจากฝั่งตรงข้ามจีน เพราะว่าจีนเนี่ยไม่น่าจะรองรับอยู่แล้ว ใช่ จีนก็คุมพม่าอยู่อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นกอทูเลจะต้องไปคุยกับยุโรปไปคุยกับอเมริกาว่าเฮ้ยมึงเข้ามาเอาทรัพยากรกูไหมแต่ว่ามึงปกป้องกูนะกลายเป็นว่าเราก็จะมีพื้นที่ปะทะสงครามมุมซ้ายของประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งมุม ใช่ ซึ่งอย่างนั้นนะจีนมันก็ยิ่งมีเหตุผลให้ไม่อยากจะยอมรับปะ อ้าว ถูกปะเพราะว่ามันอยู่ใกล้จีนมากเลยนะ ใช่ไง จุดเนี้ย ใช่ แล้วมันเปิดออกไปทะเลทางด้านซ้าย จีนมันคุมทะเลด้านขวาอยู่อะ ใช่ ด้านซ้ายมันไม่ได้คุม แล้วตรงนี้มันเปิดไปทะเลด้านซ้ายมันก็ยิ่งไม่อยากให้อีกปะถ้าเป็นอย่างนั้นอะ ก็ใช่ไง เออ เป็นไปได้ยากพูดอย่างนี้ จะเห็นเหมือนได้ยินข่าวมาข่าวมาว่าจะมีดีลทำอะไรนะโรงงานนิวเคลียร์ด้วยเหรอไม่รู้ผมไม่รู้จริงไม่จริง คือมันมีจะทำโรงงานไฟฟ้าอยู่จำนวนมากอยู่แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่านิวเคลียร์เลยไหมที่จะทำที่พม่าเนี่ยก็ อันนี้ไม่แน่ใจป่ะพี่ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ใช่โรงงานผลิตนิวเคลียร์อาจจะที่ผมอาจจะพูด เออ ไม่ชัด โรงงานไฟฟ้านิวเคลีย โร ร์ งงานไฟฟ้า อืม มันต่างกันนะมันต่างกัน ก็พูดยากนะ แต่ผมว่าโอกาสเกิดขึ้นยากมาก โอกาสเกิดขึ้นยากมาก แต่ถ้าเกิดขึ้นวุ่นวายไม่ได้บอกว่าเขาไม่ควรจะมีประเทศของตัวเองนะแต่ด้วยสถานการณ์ที่ตอนนี้ประเทศมหาอำนาจกำลังใช้ proxy war หลายๆจุดเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอีกจุดหนึ่งแน่นอน ถ้ามันจะเกิดขึ้น แน่นอน ผมว่าเลี่ยงไม่ได้นะก็ ใช่ แต่ว่าเป็น ผมว่ายาก ผมเป็นกำลังใจให้คนกะเหรี่ยงนะ ผมมีเพื่อนเป็นคนกะเหรี่ยงด้วยนะพี่บวงก็ชีวิตเขาลำบากจริงไอ้เหี้ยชีวิตหนักสัตว์เลย อันนี้น่าสนใจนะ ถ้าในมุมของเราเป็นกำลังใจให้เขาเนี่ย อืม แล้วถ้าสมมุติว่าปัตตานีบอกว่าอยากประกาศตัวเป็นประเทศเนี่ย แล้วประเทศอื่นก็มาเป็นกำลังใจให้คนที่ปัตตานีเนี่ยเราในฐานะคนไทยเราจะมองไงถ้าไปถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าเขาอยากประกาศแยก เป็นรัฐแยกเป็นประเทศแยก คือเหตุผลเขามันไม่มีไหมพี่บวงในของส่วนของปัตตานี ถ้าพูดอย่างนี้เหตุผลของรัฐกอทูเลคืออะไร ไอ้เชี่ยเขาแยกกันอยู่มานานแล้วนะพี่บวงเขาไม่ได้พึ่งพารัฐตรงกลางเลยคือเขาปกครองดูแลกันเองในกลุ่มของกะเหรี่ยงอ่ะคืออย่างที่พี่บวงเคยเห็นในชาร์ตของพี่สิงห์อะที่มันจะแบ่งเป็น6 โซนอ่ะแม่งไม่เข้ามายุ่งกันด้วยมึงไม่ได้แบบว่าได้รับการดูแลนะหนำซ้ำคือมึงโดนรัฐบาลกลางที่เป็นรัฐบาลพม่าเนี่ยบินเครื่องบินทิ้งระเบิดอยู่นั่นน่ะนั่นคือสิ่งที่มึงเจอแต่ว่าไอ้เชี่ย3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เรามันก็อยู่ในการดูแลของประเทศไทยมาปกติอยู่แล้วอะเราไม่ได้แบบว่าไปนั่งบอมนั่ง เขาไม่ได้อยากอยู่อะอันนี้เรามองในมุมของแบบเราปกครองเขาเลย อ๋อ แต่ถ้าเขาบอกว่ากูไม่ได้อยากอยู่ทำไงทีนี้ อ่ะพี่บอกว่าทำไงทั้งนั้นอะ เอามันก็พูดยากเลยนี่ผมถามเฉยๆนะ ผมถามในกรณีที่ว่าถ้าเขาพูดขึ้นมาเลยว่ากูไม่ได้อยากอยู่ อืม จะทำยังไง เพราะว่า
ขนาดรัฐบาลเรามันยังมีสสที่พูดว่าเขาไม่ได้อยากจะแยกอยู่เลยไม่ใช่เหรอหรือผมจำผิดวะผมไม่รู้เลยสรุป สส ว่า ของรัฐบาลไทยเนี่ย มันยังมีคนแบบมองว่าเขาอยากแยกอยู่เลยอ่ะ เรื่องนี้พูดยากว่ะแล้วพี่หวงจะสนับสนุนไหมสรุป ผมไม่รู้ผมถึงได้ถามไงที่ผมมาพูดเนี่ยผมไม่ได้จะสนับสนุนผมไม่ได้จะต้องการความแตกแยกนะแต่ผมเห็นข่าวผมเห็นคนพูดถึงหนึ่งในระดับสสเนี่ยผมก็เลยสงสัยเดในฐานะคนคนหนึ่งในประเทศอ่ะ อืม ถูกป่ะ อ่า ผมไม่ได้จะสนับสนุนเพราะผมรู้สึกมันทำไม่ได้อยู่แล้ว เออ แต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันยุติสงครามพี่หวงยอมไหม โอ้โหผมว่ามันไม่ยุตินะ เอาอีกเหรอได้ แต่ คืบ ก็ เอา ไม่รู้อ่ะ ได้คืบเอาศอกเหรอมันก็พูดยากพี่หวงอันนี้เราก็เหมือนกับตั้งสมมติฐานให้เขาอะ อืม เชื่อเรื่องพวกนี้ซับซ้อนว่ะเราปล่อยให้คนมีความรู้พูดดีกว่าเรียกว่าเอาข่าวมาแชร์แล้วกันนะรัฐบาลกอทูเลประเด็นต่อไปครับพี่บวงเข้าประเด็นที่หลายคนรอคอยแล้วเชื่อเอ้ย อืม AI ป่วนไปถึง อ่า โอฮาน่าแต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องนั้นเนี่ยผมจะมาย้อนความนิดนึงก่อนพี่บวงคือ ครับ พี่บวงจำได้ไหมผมเคยเอาเรื่องคำพูดของคุณนิวดีกราสไทสันที่เขาทำนายไว้ว่าปี 2026 เนี่ยจะเป็นปีที่โซเชียลมีเดียแม่งปั่นป่วนมากเพราะมันจะเป็นปีแห่งเฟกนิวแบบเละเทะ อืม แล้วเราก็อาจจะบางคนก็อาจจะเริ่มเห็นทิศทางแล้วนะพี่บวงว่ามันจะเริ่มเละมากน้อยขนาดไหนอย่างเพจนี้แคทดำเขาพูดเรื่องประเด็นนี้อีกแล้วดราม่าละอุใน X เพราะว่าเกิดกระแสคนใช้กรอกหรือ AI ใน X เนี่ยในการที่จะเจนให้คนโป๊เจนรูปให้คนโป๊แล้วก็เจนให้มีภาพเด็กโป๊ด้วยแต่ไม่หมดเลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมึงไม่สามารถใช้แพลตฟอร์ม X โดยการลงรูปครอบครัวลงรูปลูกไม่ได้แล้วเพราะว่าพอมึงลงรูปลูกสาวไปมีคนเจนบอกกรอกถอดเสื้อผ้าไอเด็กผู้หญิงคนนี้หน่อยดิแล้วก็เอากล้วยยัดเข้าไปแม่มีคนพิมพ์อย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยที่อเมริกาก็คือแบบว่าเริ่มมีความไม่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นแล้วพี่บวงมีคนหลายคนเริ่มถอนตัวออกมาจากการใช้ X อันนี้พี่บวงคิดว่าเป็นอันตรายกับสังคมโซเชียลมีเดียในอนาคตมากน้อยแค่ไหนฮะกับประเด็นที่ไอการใช้งานของผู้คนเนี่ยมันใช้แบบไม่มีขีดจำกัดซึ่งทางผมต้องพูดให้จบข่าวก่อนคือทางกรอกเนี่ยก็ออกมาแถลงแล้วนะบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์นี้แล้วก็บอกว่าจะมีการจัดการกับเรื่องนี้และแบนแอคเคาท์ที่มาขอให้ AI ทำอะไรที่มันละเมิดผู้อื่นอันนี้คือคำแถลงแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนกับอนาคตข้างหน้าที่เราจะอยู่ร่วมกับ AI ค่อนข้างแปลกนะที่เลือกที่จะแบนแอคเคาท์ที่มาขอให้ AI ทำอะไรที่มันไม่สมควรทำไมแทนที่จะจำกัดพารามิเตอร์ของ AI ให้ AI มันทำอะไรได้ในขีดจำกัดก็คือใครมาขอให้ทำอะไรที่มันเกินขีดจำกัด AI ก็ไม่ทำให้แต่ไม่เลือกที่จะทำอย่างนั้นเลือกที่จะแบนแทนแต่ว่ามันควรจะแก้ที่ตัวกล็อกปะถ้ามึงแก้กล็อกแต่ว่ามันก็ไปใช้ตัวอื่นได้อยู่ดีไหมก็คือมันต้องแก้ทั้งสองที่บอกว่าคือแก้ทั้งกล็อกแล้วใครยังทำแบบนี้อยู่ก็แบนหรือพี่บวกเอาอย่างนี้ก่อนประเด็นแรกคือไอการที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยเป็นอันตรายไหมหรือว่าเอาเชี่ยก็ถ้าเกิดว่ามึงไม่อยากโดนรูปเจนไม่อยากให้แม่มึงโดนเจนมึงก็แค่ไม่ต้องเล่นโซเชียลมีเดียเลยมึงก็เลิกเล่นไหมอย่างนี้ได้ไหมเราพูดอย่างนี้ได้ไหมหรือว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบแล้วต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนั้นสรุปคือเลิกเล่นโซเชียลมีเดียไปใช่เพราะไม่งั้นคือมึงคิดว่ามึงหนีจากTwitter แล้วที่อื่นมันไม่ได้เหรอไอเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะเรื่องนี้มันมีมานานมากแล้วนะแต่มันเพิ่งมาเป็นประเด็นดังในกล็อกไงเพราะว่ามันเป็น ease of use มันเป็นความง่ายในการใช้งานที่มันเข้าถึงง่ายมากแล้วคนมันเลยใช้กันแพร่หลายมันก็เกิดขึ้นเยอะแต่จริงๆมันทำกันมานานแล้วมันเป็นเรื่องที่มันควรจะได้รับการแก้ไขไหมหรือว่าก็ปล่อยมันทำไปถ้าใครไม่สนใจก็มึงก็อย่าเล่นโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยพูดกันในคอนเซปต์พูดกันในไอเดียมันเป็นเรื่องที่มันควรจะได้รับการแก้ไขอยู่แล้วแต่ถ้ามองกันแบบ practical มองกันในชีวิตจริงมันแก้ไขไม่ได้มันไม่มีใครจัดการปัญหาเรื่องนี้ได้
เพราะฉะนั้นหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตหลังจากนี้เนี่ยยูเซอร์จะต้องมีความระมัดระวังกับ identity ตัวเองนั่นจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคนมันจะระวังในการแชร์รูปครอบครัวรูปลูกเงี้ย ผมคิดว่าไม่ใช่ ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบนิวดีการ์ดไทสันบอกกันแหละ ก็คือมันจะมา disrupt อินเทอร์เน็ตจนคนมันเห็นแล้วมันก็เห็นเป็นเรื่องปกติว่าแบบนี่มันเป็นรูปตัดต่อ มันชินชาไปแล้วอะมันไม่สามารถแยกออกแล้วว่าอันไหนจริงไม่จริง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ผมคุยกับพี่ศิลป์มั้งผมอาจจะยังไม่ได้เล่าให้พี่บิ๊กฟังในพอดแคสต์ผมจำไม่ได้แล้วว่าเล่ายังคือเล่ามีอยู่วันหนึ่งผมไปเห็นคลิปหนึ่งแม่งเป็นคลิปที่ AI Gen แต่ผมไม่รู้จนผมดูจบ แล้วมันเป็นคลิปของอะไรรู้ปะอะไร Star Wars เว้ย อ่า ผมนึกว่าเป็นหนังเรื่องใหม่ของ Star Wars จน แต่ ผมดูจบแล้วผมไปอ่าน description แล้วมันเขียนว่าอันนี้เป็น AI Gen เชี่ย คือแยกไม่ออกแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้มีหลายอันมีของ Star Wars มีของ Warhammer 40K มีของแบบ Lord of the Ring คือเราอยู่ในยุคนั้นแล้วจริงๆเราอยู่แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มต้น เราอยู่ในยุคที่นิวดีการ์ดไทสันบอกแหละคือมึงแยกไม่ออกว่าอันนี้จริงไม่จริงมันเนียนจัดแล้วผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็คือคนในอินเทอร์เน็ตมันก็คิดแค่ว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันก็แค่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตนึกออกใช่ปะมันจะเปลี่ยน มันไม่ได้คิดแล้วว่ามันจริงไม่จริงมันก็ AI Gen มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ใช้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกต้องไหมคนมันก็จะเปลี่ยนพฤติกรรม ใช่ผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ใช้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแค่นั้นแล้วถ้าสมมุติว่ามีคนเอาหน้าพ่อพี่บ่วงไปเจนแบบว่าเป็นแอคเคาท์เซลโชว์หนังไข่อย่างเงี้ยพี่บ่วงรู้สึกเจ็บปวดไหมที่มีคนเอาพ่อพี่บ่วงไปเจนอะไรที่มันเรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์แล้วทำให้คนเข้าใจจะแบบว่าพ่อพี่บ่วงดังเลยนะแอคเคาท์แบบดังคนตาม4 ล้านบอกโอ้โหไข่สวยเลยคุณลุงคนนี้แล้วแบบคุณพ่อเสียชื่อเสียงอย่างนี้พี่บ่วงรู้สึกว่ามันต้องแอคชั่นอะไรไหมหรือว่าก็ปล่อยไปได้ก็มันเป็นภาพ AI ใครก็รู้อย่างเงี้ยเหรอพี่บ่วงจะรีแอคยังไงก็ต้องบอกตามตัวว่ามันก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากก็ต้องปล่อยไปเชี่ยก็ต้องเพราะว่าจะรีแอคยังไงวะถ้าสมมุติแบบก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครด้วยซ้ำมันเป็นแอคเขาปลอมเป็นแอคหลุมแล้วไปตามบี้กับใครเจ้าของแพลตฟอร์มมันก็ไม่ให้ความร่วมมืออยู่แล้วมึงเป็นใครมึงไปขอบอกว่าเฮ้ยมึงเอา IP ตัวนี้มาดิเจ้าของแพลตฟอร์มมันไม่สนใจมึงถูกปะถูกว่าทำอะไรไม่ได้เชี่ยเราต้องยอมแพ้กับงั้นเรามาเข้าเรื่องหลักเลยเชี่ยทะเลาะกันมาเยอะมากในประมาณ3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเช็ดแม่ให้กูต้องนั่งลบคอมเมนต์คนแม่งทะเลาะกันในกลุ่มไอ้บ่วงไอ้เชี่ยประเด็นที่ไม่รู้ว่าประเด็นใหญ่มันคืออะไรพี่บ่วงมีทำเรื่องนี้ไปแล้วแบบละเอียดพี่บ่วงได้ดูจากทุกฝ่ายแล้วผมไม่ได้ดูผมเอาเวลาเนี่ยไปลงกับ Clash of Skill หมดแล้วผมก็มานั่งดูอ่านคอมเมนต์บ้างผมอยากให้พี่บ่วงเกริ่นให้กับคนที่ไม่เข้าใจก่อนไอ้ประเด็นที่โอฮาน่าตีกับจันเลสเนี่ยมันเอาสั้นๆว่าประเด็นมันอยู่ตรงไหนแล้วทำไมมันถึงดังขนาดนี้ทำไมคนมาถึงคุยกันเยอะขนาดนี้มันมีเนื้อหาอะไรที่มันเป็นใจความสำคัญที่คนมันเถียงกันขนาดนี้พี่บ่วงเชิญคือถ้าถามว่าทำไมประเด็นนี้มันถึงใหญ่ขึ้นมาผมก็ต้องตอบตามตรงแบบไม่เข้าข้างใครนะนี่ย้ำว่าไม่เข้าข้างใครแต่ตอบตามแฟกต์ก็คือเพราะว่ามีการโต้ตอบจากทางฝั่งของคุณอาร์มโอฮาน่าเพราะว่าไอคลิปในประเด็นเนี่ยมันคือคลิปล่าสุดของช่องจันเลสรีมาสเตอร์ใช่ปะเรดรีมาสเตอร์ในคลิปเนี่ยเลสรีมาสเตอร์คือจันเลสเนี่ยเขาพูดถึงประเด็นของการใช้ AI ในสื่อปัจจุบันในหลายๆช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็พูดถึงหลายอย่างเลยไม่ได้พูดถึงแค่โอฮาน่าอย่างเดียวโอฮาน่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเป็นส่วนเล็กด้วยซ้ำแล้วเวลามันก็ผ่านไปคือคลิปมันประมาณ3 อาทิตย์แล้วไอตอนแรกคนมันก็พูดมันก็ดูกันเยอะแต่มันไม่มีใครไปเจาะจงโอฮาน่านึกออกใช่ไหมคนมันจะไปพูดถึงแบบอิชิตันขวดใหญ่ฝึกงานที่อิชิตันอะไรว่าไปนู่นนี่นั่นคือแล้วผมไม่รู้ว่าเรื่องไปเข้าหูทางฝั่งโอฮาน่าได้ยังไงผมไม่รู้ว่าทางฝั่งโอฮาน่าดูเองหรือมีคนมาพูดแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณอาร์มโอฮาน่าเนี่ยเขาก็ไปไลฟ์ใน TikTok แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องนี้พูดประมาณว่าแบบเนี่ยทำไมมีช่องมาพูดถึงเราแบบนี้แล้วก็เลยชี้แจงประเด็นว่าบอร์ดเกมของเราเนี่ยใช้ AI หรือไม่ใช้ AI ยังไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็พูดถึง
กระบวนการการทำงาน อ่า แต่ประเด็นก็คือผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูคลิปเอง แต่ว่ามีคนมาพูดให้เขาฟัง อ่า แล้วเขาก็เลยมารีแอคแล้วพอไม่ได้ดูคลิปแล้วมารีแอคเนี่ย มันเลยไม่ได้พูดตรงประเด็นกัน เรื่องที่จาเลสพูดในคลิปมันเรื่องหนึ่ง เรื่องที่อาร์มโอฮาน่ามารีแอคมันอีกเรื่องหนึ่ง อืม คนที่ดูคลิปมันก็เลยงงไงว่าแบบเฮ้ยคุณมาตอบโต้แต่เข้าใจแต่คุณไม่ได้ไปดูคลิปเลยนี่หว่าคุณมาตอบโต้อะไรวะเนี่ย อ่า นึกออกใช่ไหม เข้าใจเข้าใจ แล้วมันก็มีอีกโพสต์หนึ่งของจันเลสใน Facebook ที่อาร์มโอฮาน่าเขาก็ไปพิมพ์เลยเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยมีอะไรอะไม่ต้องแซะหรอกไม่อยากทำคลิปแซะกันไปแซะกันมาคุยกันตรงๆเลยดีกว่าจันเลสก็เลยใช้ Facebook ส่วนตัวทักไปแต่ Facebook ส่วนตัวของจันเลสอะไม่มีหน้าจันเลสโปรไฟล์เป็นมีมเฉินหลง แล้วชื่อว่าแพทริกส้มตำปูปลาร้า เขาก็เลยบอกว่ามึงเอาอาร์มเขาเลยบอกมึงเอาอะไรมาคุยกับกูเนี่ยอย่างนี้กูไม่คุยกับมึงละไม่มีตัวตนอะไรแบบนี้แล้วเขาก็มาทำคลิปขอโทษที่ไม่ขอโทษเกซึโนวาอีกคลิปหนึ่งก็คือในคลิปอะตอนแรกเขาบอกเขาขอโทษแล้วตอนจบคลิปเขาบอกเขาขอโทษแฟนคลับแต่กูไม่ได้ขอโทษมึงหมายถึงจันเลสแล้วก็บอกว่าจะไม่คุยเรื่องนี้แล้วบอกว่าจะไปต่างประเทศแล้วก็หายไปมันก็เลยเป็นดราม่าเลยทีนี้เพราะมันแบบสรุปมึงขอโทษหรือมึงไม่ขอโทษเพราะฉะนั้นแล้วประเด็นมันก็ไม่ตรงกันด้วยมันก็ตีกันไปตีกันมาคุยกันคนละภาษามันเริ่มจากเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์งานแต่ว่าใช่แล้วตัวหัวคุยกันไม่ได้ด้วยดีเรียกว่าคุยกันด้วยการแซะแล้วมันไปปลุกอารมณ์โมโหของคนที่ติดตามของทั้งสองฝ่ายแล้วทั้งสองฝ่ายก็มาตีกันอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมประมาณนั้นคร่าวๆประมาณนั้นคือมันมีการไม่พอใจของหัวฝ่ายหนึ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งไปพูดถึงผลงานไปพูดถึงการทำงานของคนในครอบครัวแล้วพอมันมีปัญหาปุ๊บแบบด้อมมันก็ตีกันแล้วมันก็มาใช้แพลตฟอร์มบิ๊กบวงเนี่ยตีกันเลยเชี่ยด่ากันเป็นร้อยกูตื่นขึ้นมากูเห็นทุกที่อ่ะคือพอสงครามมาเกิดขึ้นมันก็ไปทุกที่เช็ดไม่ในคลิปนู้นคลิปนี้นู่นนี่นั่นมันไปหมดอะความรู้สึกส่วนตัวของพี่บวงเหตุการณ์นี้เนี่ยติชมจันเลสกับอาร์มฮอน่าหน่อยว่าถ้าคุณไม่ทำแบบนี้อะไรที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเกิดเรื่องแบบนี้ก็ได้หรือปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวหัวเลยอยู่ที่แฟนคลับที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้หรือมันยังไงพี่บงก็คืออันนี้ผมย้ำอีกครั้งนะผมมองแบบเป็นกลางนะคุณอาจจะมองว่าผมเลือกข้างอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าผมไต่ตองมาแบบเป็นกลางแล้วผมคิดว่าจานเลสติชมในฐานะผู้บริโภคแบบแฟร์นะเขาก็ไม่ได้ด่าแบบเสียหายเขาติชมตามแบบสุจริตชนแต่ว่าทางฝั่งของอาร์มโอฮาน่าเนี่ยคือเขาไม่ได้ดูคลิปหรือเขาดูคลิปแล้วเขาแบบว่าอาจจะรับสารผิดมันมีความเป็นไปได้อยู่2 อย่างนี่แหละถ้าไปดูแบบคลิปที่เขาไลฟ์โต้ตอบเขาไม่ได้เข้าใจว่าสิ่งที่จานเลสจะติมันคือเรื่องอะไรแล้วกลายเป็นว่าพอเขาเข้าใจผิดเนี่ยบวกกับเขาอาจจะมีอารมณ์โกรธเพราะว่าเขามองว่าเป็นการไปโจมตีคนที่เขาสนิทไปโจมตีน้องไปโจมตีครอบครัวเนี่ยเขาก็เลยมาตอบโต้ด้วยอารมณ์ไงแล้วพอเป็นแบบนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันก็สไปรัลมันก็หมุนออกเคว้งคว้างไปทุกทิศทุกทางจากตรงนั้นคือผมก็เลยมองว่าเนี่ยคือจุดเกิดของปัญหาถ้าเขาเลือกที่จะตอบโต้แต่ตอบโต้ถูกจุดหรือเลือกที่จะไม่ตอบโต้เลยมันก็จบแล้วมันก็ไม่เรื่องมันก็ไม่เกิดอันนี้คือจุดเกิดของปัญหาแล้วที่คนบอกว่าในฝั่งของคุณอาร์มโฮน่าบอกว่าแล้วมึงมาแซะทำไมมึงทำคอนเทนต์แซะคนอื่นทำไมอย่างนี้ได้อย่างนี้ไม่ได้แซะนะถ้าจะให้พูดกันตามตรงผมมองว่ามันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะคนเสพปะคืออย่างนี้ก่อนประเด็นมันคือบอร์ดเกมแล้วบอร์ดเกมเขาขายจนหมดไปแล้วถูกปะแต่ผมว่าอันเนี้ยมันสามารถวิจารณ์ได้มันไม่เหมือนกับอาหารที่แบบว่าถ้าคุณไม่ได้ไปกินเองคุณไม่ได้ไป
ตักอาหารเข้าปากเคี้ยวแล้วกลืนเอง คุณจะไปวิจารณ์อาหารได้ยังไงว่าคุณต้องไปกินก่อน อืม แต่บอร์ดเกมอ่ะมันเป็นการขายภาพ มันเป็นการขายศิลปะ มันเป็นการขายกฎวิธีการเล่น มันเป็นการขายกติกา เพราะฉะนั้นน่ะ คือแค่คุณเห็นภาพอ่ะคุณไม่ต้องเป็นเจ้าของภาพ มันก็มีสิทธิ์วิจารณ์ได้ถูกปะคุณก็วิจารณ์งาน พูด คน กัน อื่น แบบ ได้ หลักทั่วไป วิจารณ์งานว่าแบบเฮ้ยงานมันแบบมันแปลกๆเปล่าวะ นึกออกใช่ไหม เข้าใจ ถ้าจะพูดกันแบบตามหลักสากลทั่วไป ผมว่าคนเรามันวิจารณ์ได้ ใช่ไหม ใช่ แล้วเขาก็วิจารณ์ตามข้อเท็จจริงว่าแบบเฮ้ยคุณปล่อยให้งานศิลปะแบบนี้มันออกมาได้ยังไง นึกออกไหม เขาก็พูดตรงจุดนี้ แล้วถ้าเกิดว่าผมสมมติอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างอาร์มโฮน่านะเดี๋ยวคนแม่งชอบเข้าใจผิดผมพยายามมองหลายๆมุมผมพูดแทนไงคือเขามองว่ามันไม่ใช่งานศิลปะมันเป็นแค่บอร์ดเกมผมว่าทำบอร์ดเกมมาขายก็คุณภาพห่วยก็ห่วยไปแต่ว่าคนมันซื้อในคลิปรีแอคเขาบอกว่าเขาเป็นคนรักงานศิลปะคุณอาร์มโฮน่าบอกว่าเขารักงานศิลปะเขาเป็นคนเห็นคุณค่ากับงานศิลปะแล้วคนที่เห็นคุณค่ากับงานศิลปะจะใช้ AI เจนทำสินค้ามาขายได้ไหมหรือไม่ได้ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของคุณอาร์มก็ทำได้ที่เขาอยากจะทำแบบนี้ขายราคาเท่าไหร่เรื่องของเขาแต่ว่าในมุมของจันเลสเขาอยากจะวิจารณ์เขาก็วิจารณ์ได้มันประมาณนี้แยกกันใช่เข้าใจตรงกันคือผมว่าคุณต้องมองให้ AI เนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือในการสร้างศิลปะอย่างหนึ่งปัจจุบันเนี่ยเอาคุยกันตรงปัจจุบันนะ AI มันไม่ต่างกับผู้กันมันไม่ต่างกับสีน้ำมันไม่ต่างกับดินสอสีดินสอสีเนี่ยมันอยู่ในมือของเด็กป.2มันก็วาดรูปออกมาได้แบบเด็กป.2มันอยู่ในมือของแบบว่าศิลปินมันก็วาดออกมาให้สวยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องมือมันเกี่ยวกับประสบการณ์ความตั้งใจใช่ไหมอารมณ์ของศิลปินไม่เหมือนกันคือคุณจะพูดแค่ว่าเฮ้ยผมใช้ AI สร้างไม่ได้เหรอคุณเข้าใจผิดคุณใช้ AI สร้างได้แต่คุณใช้ AI สร้างแบบเด็กป.2 หรือคุณใช้ AI สร้างแบบศิลปินผมว่าตรงเนี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่คนเห็นจะสามารถวิจารณ์ได้ในระดับหนึ่งถูกปะแบบว่ามีขอบเขตไม่หยาบคายไม่ได้แบบรุนแรงก็บอกเฮ้ยงานมันไม่สวยเลยนะกับราคาแค่นั้นเองจบประมาณนี้ใช่ผมว่ามันมีสิทธิ์นะที่จะพูดได้แล้วผมย้ำอีกครั้งคือจันเลสเนี่ยเขาอาจจะพูดแบบว่าใส่อารมณ์มันอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจันเลสจะมาโจมตีพูดแบบว่าให้มันกวนตีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นผมให้นะแต่ว่าสุดท้ายแก่นมันก็คือการวิจารณ์แบบสุจริตชนมันไม่ได้กะจะมาโจมตีมันไม่ได้กะจะมาทำให้เสียชื่อเสียงแก่นมันยังเหมือนเดิมคือเขาพูดตามจริงว่าแบบเฮ้ยงานมันไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าโอเคซึ่งถ้าคุณอาร์มจะออกมาตอบโต้ได้ที่แก่นถ้าจะตอบโต้ก็เลยกลายเป็นว่าการตอบโต้ของคุณอาร์มเนี่ยมันอาจจะใช้อารมณ์มากเกินไปแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องดราม่าที่คนแม่งตีกันมั่วทั่วไปหมดใช่ซึ่งก็มีการออกมาขอโทษอย่างที่บอกกันแหละแต่ว่ามันก็คือผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าในมุมนึงเขาก็คงจะคิดว่าเขาออกมาขอโทษแล้วแต่มันเป็นการขอโทษที่มันไม่ขอโทษยังไงขอโทษไม่ขอโทษนี่ต้องคือยังไงก็คือตอนแรกเขาบอกเขาออกมาขอโทษนะต้องขอโทษจริงๆเขาพูดคลิปมันประมาณ5 นาทีแต่สุดท้ายมันไปจบตรงแบบว่าอีโก้เขายังอยู่ก็คือผมมาขอโทษแฟนคลับทุกคนนะครับแต่กูไม่ได้ขอโทษมึงจบแบบเนี้ยอยากเท่แบบออกแนวแบบเท่ๆแบบไปไงแต่กูยังไม่เสียเชิงประมาณนี้ก็คือการขอโทษแบบไม่ขอโทษไงโอเคเข้าใจขอโทษแบบไม่ขอโทษแบบกัตสึโนวะมันก็คือเนี่ยพอพูดแบบนี้มันก็เหมือนแบบเฮ้ยไอ้บวกมึงเลือกข้างแล้วมึงข้างจันเลสนี่หว่าบวกมึงสนิทกับจันเลสมึงอยู่ข้างจันเลสนี่ผมคิดว่าถ้าจันเลสออกมาขอโทษแบบนี้ผมก็บอกนะว่าเฮ้ยจันเลสขอโทษแบบนี้ไม่ได้ขอโทษนะถ้าจะให้พูดกันตรงๆผมว่าถ้าจันเลสทำแบบนั้นนะผมก็พูดแบบนี้นะ
หรือถ้าพี่บิ๊กทำอ่ะผมก็ต้องบอกเฮ้ยพี่บิ๊กมึงขอโทษแบบนี้มันได้เหรอวะคนอื่นเขาฟังมันก็ไม่ได้นะเข้าใจอืมใช่พี่ผมว่าพี่บวงแฟร์อันนี้ไม่ได้เข้าข้างแต่ว่าพี่บวงก็เตือนเพื่อนจริงๆผมว่ามันเป็นการเตือนแล้วผมคิดว่าโดยเฉพาะว่าถ้าผมไม่ได้รู้จักกับอาร์มมาก่อนผมไม่ได้สนิทกับเขามาก่อนอ่ะผมคิดว่าไอ้แบบเนี้ยมันคือการเตือนกันกับคนที่ไม่รู้จักแบบนึงบอกว่าแบบเฮ้ยแบบนี้มันขอโทษเหรอวะมันไม่ได้ขอโทษนะมันก็ทำได้แค่นี้ป่ะวะก็ใช่อันนี้คือเรื่องของการสื่อสารของคนมีชื่อเสียง2 คนที่มันสไปรัลไปใช่ไหมทีนี้เราคุยประเด็นในนี้แต่ว่าเป็นประเด็นที่คนยังถกเถียงกันเพิ่มเติมเอาตัวของตัวคุณอาร์มกับจานเลสออกไปแล้วเรื่องของไองานศิลปะที่คนไม่ยังเถียงกันเอาให้พี่บวงฟันไปเลยผมไม่ได้บอกว่าพี่บวงถูกนะผมแค่มาถามความรู้สึกพี่บวงเฉยๆผมอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้สรุปแล้วเนี่ยงานศิลปะเนี่ยมันใช้ AI ได้ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันใช้ AI เนี่ยมันมีจิตวิญญาณไหมมันต้องกี่เปอร์เซ็นต์คือเป็นไงมี AI 1%มีจิตวิญญาณแต่ถ้าเกิดว่า 30% ไม่มีจิตวิญญาณนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะขีดเส้นกันยังไงพี่บวงเหมือนเดิมแหละมันถามแบบนี้ไม่ได้เหมือนพี่บิ๊กถามว่าเด็กป.2 ใช้ดินสอวาดเขียนน่ะมันเป็นงานศิลปะไหมมันมีจิตวิญญาณไหมกับศิลปินใช้ดินสอสีวาดรูปออกมาแม่งสวยเลยอ่ะมันมีจิตวิญญาณไหมอ่ะมันก็ตอบยากไงใครจะมาตัดสินน่ะเด็กมันก็มีความรู้ในระดับของมันน่ะแต่ถ้าตอบตามปุถุชนทั่วไปมันก็ตอบง่ายตัดง่ายว่าแบบเด็กมันจะไปรู้อะไรมันก็วาดแบบจากอะไรก็ไม่รู้แต่โอ้โหศิลปินมันวาดมาสวยเลยมันก็เหมือนกันคือคนที่แม่งไม่เคยใช้ AI มันให้มันเจนภาพสวยๆออกมาได้ไหมไม่ได้เจนภาพออกมาเนี่ยแม่งแสงถูกต้องตามหลักฟิสิกส์เปล่าวะนิ้วแม่งเกินเปล่าสรีระมันถูกไหมองค์ประกอบภาพมันเป็นยังไงถูกปะเจนออกมาแค่ว่าสวยไม่ได้สนใจเรื่องอื่นอันนี้มันก็สวยแล้วแต่ว่าคนที่มันเจนมันรู้จักแก้มันรู้จักแบบว่าทฤษฎีภาพมันก็ทำได้สวยกว่าใช่ถูกไหมถูกหรือว่าแบบเจนออกมาเป็นหนังเนี่ยไปดูดิมันมีคนเจน AI 2 ประเภทเจนแบบโอ้โหคือเรื่องราวมันไม่ประติดประต่อเลยพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ภาพองค์ประกอบก็ไม่มีกับไอ้ประเภทที่ผมบอกมึงเจนออกมาแล้วแบบไอ้เชี่ยกูนึกว่า Star Wars ภาคใหม่มันมีไงเรื่องราวมันประติดประต่อมุมกล้องมันได้แสงมันได้ตัวละครมันเหมือนเป๊ะถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่ช่วงที่ AI มันเป็นเครื่องมือแล้วมันไม่ได้วัดที่ว่าไอ้เครื่องมือนี้มันใช้ได้ไม่ได้เครื่องมือนี้มันใช้ได้เราเห็นกันชัดเจนแล้วแต่มันวัดที่ว่าคนใช้เนี่ยมันใช้ได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนอย่างนี้ผมถามว่าคนที่แม่งใช้มีประสิทธิภาพมันเรียนรู้มาคุณไม่ให้ค่าไม่ให้เวลาเขาเหรอเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเขาไม่ใช่ศิลปินน่ะไอ้คำว่าศิลปะหรือคำว่าศิลปินเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือมันอยู่ที่ผลลัพธ์สุดท้ายที่มึงออกมาว่างานมึงสามารถคอนเน็กหรือว่าอินสปายผู้คนได้ไหมถ้ามันเข้าไปถึงใจผู้คนมันทำให้คนประทับใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นศิลปะได้ต่อให้มันจะสร้างมาจาก AI ไม่ว่าจะ 20% หรือ 60% อันนี้ผมเข้าใจถูกไปจากที่พี่บ่งพูดใช่ผมคิดว่ามันก็เป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะเมื่อก่อนเนี่ยคนชอบบอกว่าศิลปินหรือศิลปะเนี่ยมันไม่มีขอบเขตมันไม่มีข้อจำกัดไม่ใช่เหรอก่อนที่ยุค AI จะมาผมเห็นคนชูเรื่องนี้กันเยอะมากเลยนะศิลปะมันไม่มีขอบเขตมึงจะมากำหนดศิลปะได้ยังไงพอ AI มาปุ๊บมึงใช้ AI เหรอมึงไม่ใช่ศิลปินเว้ยมันไม่ใช่ศิลปะเว้ยผมงงกับพวกคลั่งศิลปะมากเลย ผมเข้าใจที่พี่หมูจะสื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยและในส่วนของคำว่าจิตวิญญาณเขาบอกว่าจิตวิญญาณมันต้องสร้างมาจากมือมนุษย์มึงมาใช้เครื่องมือที่มาช่วยมาทำอย่างเงี้ยมันขาดจิตวิญญาณของความพยายามอย่างนี้ได้ไหมเขาพูดอย่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกอันนี้คือคุณก็ไม่ได้ให้ค่ากับคนที่พยายามที่จะเรียนรู้การใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพเดะก็คุณไม่ได้ให้ค่ากับแบบว่าพวกวิศวกรที่แม่งพวกโปรแกรมเมอร์ที่แม่งเขียน AI ขึ้นมาเดะคุณคิดว่า AI มันมีมาอยู่แล้วเหรอคุณคิดว่า AI มันไม่ได้ใช้ความสามารถความรู้ประสบการณ์เวลาการลงแรงการแบบ sacrifice สิ่งต่างๆในชีวิตเหรอโอเคผมก็เห็นด้วยนะจากที่ผมพูดผมไม่ได้เป็นคนแบบคอยตามแล้วผมพยายามคิดตามแล้วผมก็รู้สึกว่า
สุดท้ายแล้วอ่ะคนเรามันหาเรื่องที่จะเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน แล้วมันก็เชื่อมต่อกันผ่านผลงาน แล้วไม่ว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่มันจะไฮเทคขนาดไหนอะเมื่อมนุษย์มันใช้เทคนิคอะไรก็ตาม แล้วมันสามารถทำให้อีกคนหนึ่งหรือให้อีกกลุ่มคนใหญ่ๆสามารถเสพผลงานเอาไปคิดต่อ สามารถคอนเน็กกันในเรื่องราวได้ของเอาพุตงาน มันจะเจนมากเจนน้อย มันไม่เกี่ยวผมว่ามันอยู่ที่ความสำเร็จในการเชื่อมต่อของมนุษย์ อันนี้คือผมตีความในมุมของคำว่างานศิลปะหรืองานที่มันแบบว่าเป็นจิตวิญญาณ คือผมมองเป็นส่วนนี้มากกว่าพี่วงอันนี้ผมตีอย่างนี้นี่ปัญญาอ่อนไหมพี่วง ไม่นะผมว่ามันก็คงจะเป็นประมาณนั้นในยุคนี้ อืม อันนี้ผมต้องย้ำบ่อยๆว่าในยุคปัจจุบันที่เราอยู่กันนะ อ่า เพราะผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้มุมมองนี้มันก็จะเปลี่ยนไปอย่างแบบคนละขั้วเลย อืม ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน อืม เออ เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรจะต้องเข้าข้างมากก็เรียกว่าเราก็ติไปตามข้อเท็จจริงตามสถานการณ์ในเรื่องนี้ถูกไหม มีคนบอกว่าผมว่าอันนี้ผิดจุดไปนิดนึงนะ ผมว่าการสร้างภาพด้วย AI มันไม่ผิด แต่สร้างภาพด้วย AI แล้วไปลดทรงศิลปินจริง อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะ ผมเห็นคนส่วนใหญ่นี่เป็นคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นศิลปิน แล้วก็ไปลดทรงคนเจนภาพด้วย AI ไม่ใช่เหรอ ก็มีทั้ง มัน สอง มีด้วยเหรอคนที่เจนภาพด้วย AI แล้วก็ไปลดทรงศิลปินวาดมือ ก็มีในกลุ่มเราอะก็โพสต์ขึ้นมาโพสต์แบบเบรชเบดให้บวงด่าใหญ่บอกว่าพวกงานกระจอกอะไรพวกเนี้ยก็มีมันก็มีด่ากันไม่ด่ากันมาสองฝั่งอะ อ๋อ ใช่ไหมล่ะอ่ะเรื่องของ ก็คือกลายเป็นว่ามันมีสองฝั่ง แต่คุณจะบอกว่าสนใจแค่ฝั่งเดียวเงี้ยนะ ไม่ใช่เด็กก็สนใจทั้งสองฝั่งนะ แล้วมันเป็นเรื่องที่มันมีสาระในฝั่งไหนนะ มันก็ปัญญาอ่อนทั้งสองฝั่งปะ ใช่ ถ้าอย่างนั้นอะ ใช่ผมว่าก็ควรจะทำงานของคุณไป ไม่ต้องไปดูถูกวิธีการทำงานของคนอื่นประมาณนี้ อ๋อ ก็คือจะบอกว่า เฮ้ย ผมจะด่าว่าปัญญาอ่อนฝั่งเดียวไม่ได้ ผมต้องด่าสองฝั่งใช่ไหม อ้าว ใช่ไหม ถูกไหมล่ะนี่เราคุยเรื่องเดียวกันอยู่ปะเนี่ย งี้ผมเห็นด้วย ก็คือมึงปัญญาอ่อนทั้งคู่อะไอคนที่บอกว่าแบบกูเป็นศิลปิน กูมีความเป็นศิลปะ แต่มึงมานั่งสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้คือปัญญาอ่อนทั้งคู่ โอเค ผมให้เลยว่าเมื่อกี้ผมลำเอียงเนี่ยผมตีความใหม่ อ่า ผมด่าใหม่ คือใครที่มานั่งสนใจเรื่องพวกนี้ เป็นจริงเป็นจังมึงปัญญาอ่อนทั้งคู่ อ่ะ ถ้าเอาแบบว่าคำพูดของอาจารย์เฉลิมชัยก็คือแบบมึงมันกระจอก แค่นั้นน่ะ อ่ะผมว่าอันนี้ผมว่าชัดเจนชัดเจนชัดเจนไหมทางบ้าน พี่บวงอยู่พระราม3นะ ใครไปหาตัวได้ ถนนจันทร์ ถนนจันทร์ไปหาตัวได้ ถ้า ถ้าเดินมาถนนจันทร์แล้วเห็นแบบว่าป้าเดินไปเดินมาหน้าแบบเนี้ย แล้วมีแท็ก ไม่ค่อ ซี่ ยรู้เรื่องอะ แล้วมีแท็กซี่อยู่คันหนึ่งจอดอยู่แล้ว ใช่ บอกว่า เลย พ่อหนุ่มไปเปล่าวันนี้พ่อหนุ่มบ้านหลังนั้นผมบอกให้ชัดเจน เรียบร้อยไหมเรื่องนี้ เรื่องโอฮาน่ากับเรื่องจานเลสพี่บวงจะเติมอะไรไหมชัดเจนแล้วนะ ผมว่ามันก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคืออ ม อันนี้มันก็เป็นบทเรียนของทางฝั่งโอฮาน่าอีกบทเรียนหนึ่งว่าแบบ ผมคิดว่าเขาก็น่าจะเรียนรู้จากเรื่องนี้แหละ แล้วล่ะว่าไม่ควรรีแอคแบบนี้ ที่ผมก็เห็นด้วยนะ ผมไปกดดูมาแล้ว ผมรู้สึกว่าก็สามารถคุยกันอยู่บนประเด็นได้ว่ามันผิดมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเป็นสิทธิ์ของใครอะไรยังไง ไม่ใช่แบบว่าอะไรมาขึ้นอารมณ์ใส่กัน ผมคิดว่าจานเลนก็ น่าจะพูดอยู่ในขอบเขตของเขาอะเขาก็ทำอย่างนี้มาตลอดอะแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่ามันหาเรื่องมากขนาดนั้น ถ้าสักวันหนึ่งผมจะโดนจานเลสติผมว่าก็เราก็คุยกันบนประเด็นมันก็แค่นั้นเองใช่ไหม ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนในสังคมมันจะเห็นไม่ตรงกันเว้ย ใช่ คื ใช่ อมันมีการพูดติมีการพูดวิจารณ์ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก อืม เพราะว่าเราก็คือถ้าสมมุติว่าเราเชื่อว่าทุกคนมันมีสิทธิ์เท่ากันน่ะ ก็เขาก็มีสิทธิ์วิจารณ์เราก็มีสิทธิ์วิจารณ์เขาบนพื้นฐานของเหตุและผลและการเป็นปัญญาชนมันก็จบ อย่าหยาบคายมากอย่าแบบว่ากวนส้นตีนมากจนมันคุยกันไม่รู้เรื่องประมาณนี้ ผมแค่ว่ามันแค่นี้มันก็อยู่ในขอบเขตแล้วใช่ไหม โอเค งั้นพี่บวงติวิจารณ์งานนี้หน่อยฮะงานที่คนทั้งบ้านเขาทำมาให้
พี่บวงเห็นยัง งานไหนอ่ะ การ์ดเกมบิ๊กบวง โห เป็นไง งานดีไหมศิลปะไหมอันนี่คนทางบ้าน ก็ดูดีนะ คนทางบ้านเขาเจนมาเขาบอกว่า ผมทำเกมการ์ดพี่บิ๊กบวง วิธีการเล่นคล้ายๆกับซาเลมผมไม่รู้ว่าอะไรคือซาเลมคือคุณต้องหาว่าใครเป็นชาวปลดในหมู่บ้านปลอภาพตัวอย่างคอนเซปต์อาร์ตจาก AI 30%เป็นไง 30%เองเหรอ เขาเขียนไว้อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้อะผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญผมตัดสินไม่ได้หรอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามัน make sense นะ เพราะว่าดูจากรูปเนี่ย รูปพี่บิ๊ก รูปผม รูปชาวปลด หรือว่ารูปไม่ระบุตัวตนเนี่ย อันนี้มันมีอยู่แล้วไง มันไม่ต้องให้ AI gen ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นผมพอจะเข้าใจได้ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะ แล้วงานอย่างนี้สวยไหม วิเคราะห์แบบคร่าวๆแบบเพิ่งเห็น ถือว่าเป็นงานแบบว่างานเจนที่รับได้ไหม อันนี้มันภาพเล็ก มันยังไม่เห็นรายละเอียดอ่ะ มันก็ต้องบอกว่าถ้าเห็นจากแค่ภาพเล็กๆผมว่ามันก็พอรับได้นะ แต่ว่าอันนี้ภาษาเขมรนะอันนี้เขมร เนี่ยเห็นไหมพอซูมเข้ามาเนี่ยมันว่าแปลกๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติแบบผมบอกผมเป็นคนให้ผ่าน QC นะขายออกไปปุ๊บโดนด่าแล้ว อันนี้โดนด่านะ หน้ากล่องมึงภาษาเฮียอะไรวะเนี่ยเห็นปะใช่ไหม ใช่เป็นภาษาเขมร เอออั อันนี้ไม่ผ่านนะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วฟีลดีเหรอฟีลกู๊ด ผมว่าโดยภาพรวมแล้วมันก็คือเรียกว่า Art Direction มันไปในทางเดียวกันไงโทนสีวิธีการออกแบบมันดูไปในทางเดียวกันอ่ะ อุ้ยอันนี้ข่าวเดิม แล้วพี่บวงรู้จักไอ้เกมซาแลมที่เขาบอกไหม รู้จัก มันก็เป็นเกมเหมือนแบบว่าเกมจับโกหกกันนั่นแหละ เหรอมันเล่นยังไงเนี่ยเขาทำออกมาเป็นแบบว่ามีรายละเอียดด้วยนะเขาบอกว่าไพ่ใบซ้ายเนี่ยลุงข้างบ้านบิ๊กเนี่ยส่องหารูความสามารถนะส่องหารูดูการ์ด ต้องหารูเหรอหารูทำไมอ่ะ คือการดูการ์ดบนมือคนข้างๆได้1 ครั้ง1 เทิร์น อ๋อ แล้วผู้ใหญ่บ้านบวกเนี่ยอำนาจสั่งการอันนี้คือชื่อความสามารถนะคือสั่งให้คนหยุดพูดได้1 คน อ๋อ แล้วไพ่ใบขวาเนี่ยสุราเบสเนี่ยเมาแล้วพลานอันนี้คือชื่อความสามารถนะคนที่โหวตคุณออกต้องทิ้งการ์ดบนหมดมืออะไรเนี่ยทิ้งการ์ดบนมือผมก็ไม่เข้าใจพี่เข้าใจไหม ก็มันเป็นอย่างที่เขาบอกแหละ มันอ้างอิงมาจากวิธีการเล่นของซาเลมเนี่ยมันคือเหมือนแบบสมมุติเล่นกัน5 คนมันเป็นเหมือนเราเป็นคนในหมู่บ้าน และในหมู่บ้านเนี่ยมันมีแม่มดอยู่1 คนแม่มดก็ต้องเหมือนฆ่าคนทุกคนหรือว่าแบบแพร่เชื้อให้ทุกคนเป็นแม่มดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมันประมาณนี้ส่วนคนในหมู่บ้านก็ต้องหาว่าใครเป็นแม่มด แล้วก็จับไปเผาคล้ายๆแวร์วูฟรอวันหอนประมาณนั้นผมเคยเล่นอยู่ไม่กี่อันคล้ายแวร์วูฟมันเป็นบอร์ดเกมจับโกหกกันแต่อันนี้คือต้องจับชาวปลดว่ามีชาวปลดแฝงตัวเข้ามาในหมู่บ้านเราหรือเปล่าก็คือเปลี่ยนจากแม่มดเป็นชาวปลดใช่ไหมถ้ามีการ์ดนี้คุณคือฝ่ายร้ายเป้าหมายโกหกและกำจัดชาวบ้านแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยคือผู้ไม่ระบุตัวตนคุณคือผู้บริสุทธิ์ตามหาชาวปลดตัวจริงอันนี้คือหน้าที่ของคุณจริงๆถ้าเกิดว่าถามความเห็นผมนะผมไม่มีปัญหากับโทนสีและมูดของงานออกแบบนี้แต่ผมจะเพิ่มการ์ดเข้าไปอีกใบหนึ่งถ้าเป็นผมคือการ์ดโชว์กระเจียวคือถ้ามึงจับได้ใบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มึงต้องทำคือมึงยืนถกโชว์กระเจียวยาวเลยแล้วรอคนอื่นเล่นจนเสร็จอันนี้คือการ์ดโชว์กระเจียวอันนี้การเหยียดเพศหรือเปล่าแล้วผู้หญิงเล่นยังไงก็โชว์จิ๋มไปก็เปิดโชว์จิ๋มยืนจิ๋มเปยพี่ก็ต้องเปลี่ยนดิว่าเป็นแบบการ์ดโชว์อวัยวะเพศได้การ์ดโชว์อวัยวะเพศกระเจียวมันเลือกปฏิบัตินะอันนั้นคือหมายถึงว่าช่องความสามารถก็จะเขียนประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่บวงจะ QC เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนคำให้ชัดเจนมันต้องมีใบนี้มึงได้ใบนี้ปุ๊บมึงยืนโชว์กระเจียวยาวเลยมันจะไม่ใช่ซาเลมแล้วเด้ก็นี่ไม่ได้ซาเลมนี่การบิ๊กบวงหมู่บ้านไม่ระบุตัวตนพี่บวงชื่อเขาบอกอยู่ก็เรียกว่าเป็นการ์ดเกมที่น่าสนใจนะทำออกมาดีนะบรรยากาศใช้ได้แต่ว่าไม่รู้ขายราคาเท่าไหร่พี่บวงขายราคาเท่าไหร่เนี่ย1,490โหพี่บวงไม่แพงไปหรอวะพี่พิกบอร์ดเกมโอฮาน่าขาย1,490
นี่มึงดู สัตว์ งาน พี่ งาน บิ๊ก ไม่ใช่งานมึงเป็นภาษาเขมรอยู่อย่างงี้ขายภาษีแล้วก็10โดนพี่บวงอย่างเงี้ยโดนด่าพัน QC ก่อนไง QC ก่อ อ๋อน QC แก้ก่อนนะ ถึงจะขายราคานี้ได้ เออ โอเค เข้าใจ เออ อย่าโอ้หน้าโกรธกูปะเนี่ยแซวเล่นนิดๆหน่อยๆนะไปโกรธกันนะ เรื่องนี้จบไปแล้วผมอยากจะชวนคุยประเด็นใหญ่แล้วพี่บวงเราออกจากเรื่องของดราม่าเมืองไทยแล้วคุยกันเยอะมากพอแล้วไม่ต้องไปพิมพ์เพิ่มนะเบื่อนะมานั่งอ่านเยี่ยวิเคราะห์AI อะไรกันน่ะในกลุ่มพอแล้วนะพี่น้องคุยเรื่องอื่นบ้างนะ เออ เรื่องต่อไปอันนี้เรื่องใหญ่มาก อันนี้ใหญ่จริงไอ้เหี้ยใหญ่แบบเหมือนจูผมเลยพี่บวง ผมว่าถ้าเป็นจูพี่บีก็น่าจะเป็นเรื่องระดับประเทศหรือระดับตำบลหรือเปล่า เหตุการณ์ใหญ่แต่ว่าผมปวดฉี่เดี๋ยวขอไปฉี่ก่อนพี่บงนั่งคุยกับคนทางบ้านก่อนได้ไหมผมกินน้ำ เอาไปฉีกอีกรอบได้ไปฉีกอีกรอบ พี่บงจะฉี่ด้วยไหม เอาไปฉี่ เอาไปฉี่ พักแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเหตุการณ์ประธานาธิบดีทรัมป์บุกยึดเวเนซุเอลากัน กับคำถามที่สำคัญ ระหว่างเจตนากับผลลัพธ์อะไรสำคัญกว่า อ่า น่าสนใจไหมน่าสนใจไปเยี่ยวครับ พักเข้าห้องน้ำแป๊บนึง พี่บงเห็นข่าวใหญ่ข่าวร้อนระดับโลกไหมอันนี้ข่าวระดับโลกนะอันนี้เป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุด โหเรียกว่ามันไม่น่าไม่เห็นน่ะ มันไม่เห็นไม่ได้เลยนะข่าวเนี้ยไอประธานาธิบดีเวเนซุเอลาโดนสอยเนี่ย พี่ผมพอจะอัปเดตได้ไหมข้อมูลสำหรับคนที่ไม่ทราบ อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนสองคนนี้เท่าที่พี่บวงทราบก็ได้เดี๋ยวผมมาเก็บที่เหลือก็ได้เอาในมุมพี่บวงกัน ก็คือคนซ้ายเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว ขอบคุณคุณเวอร์จิน8135ด้วยครับสำหรับเบเบอร์ขอบคุณครับ คิดยังไงกับนโยบายพี่เต้ไทยควรมีนิวเคลียร์โอ้โห อันนี้ผมพูดไปแล้วนะเมื่อวานเนี่ยพี่เต้คือแบบสื่อยังให้ค่าได้ยังไงว่าทุกครั้งที่พี่เต้พูดก็คือ IQ เฉลี่ยคนไทยลดลง 0.1 อ่ะ อันนี้มาข่าวนี้ก็คือ คนซ้ายเนี่ยก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา yes ใช่ไหม yes ส่วนคนขวาก็คือเขาชื่อว่ามาดูโรใช่ไหม ใช่ เป็น คุณ เรียกว่าอดีตชื่อมาดูโรนะเป็นอดีตประธานาธิบดีของประเทศเวเนซุเอลา yes sir ที่ต้องเรียกว่าเป็นอดีตก็เพราะว่าประมาณ4 วันก่อนเหรอวันที่3เหรอผมจำไม่ได้แล้ววันที่3หรือวันที่4ประมาณวันที่สาม กองทัพสหรัฐเนี่ยใช้บอกว่าปฏิบัติการสายฟ้าแลบบุกเข้าไปในเวเนซุเอลาแล้วก็จับกลุ่มตัวประธานาธิบดีมาดูโรแล้วก็เอามาขึ้นศาลที่อเมริกาใช่ แล้วเขาบอกว่าใช้เวลาปฏิบัติการเร็วมากประมาณ 3-5 ชั่วโมงผมจำไม่ได้ใช่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็คือจากที่มึงเริ่มปฏิบัติการเนี่ยยิงเข้าไปตับแล้วก็มีฮอเข้าไปแล้วไอ้ทหารพิเศษหน่วยเนี่ยก็โรยตัวลงมากวาดคนคือมึงสามารถบุกอีกประเทศหนึ่งคือเราไม่เคยเห็นฉากแบบนี้มานานมากแล้วการที่ประเทศหนึ่งบุกอีกประเทศหนึ่งแล้วจับตัวประธานาธิบดีภายในเวลาอันรวดเร็วกันในขณะที่ข่าวไม่ยังทำข่าวก็ไม่ทันนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันทำให้ผมมีคำถามพี่บิ๊ก คำถามพี่บุ๋คืออะไร จีนทำแบบนี้กับประธานาธิบดีของไต้หวันได้ไหม ไม่ได้ดิ ทำไมอ่ะ อ้าวก็ถือ พูด ว่า กันในพูดกันในมุมของแสงยานุภาพของกองทัพทางการทหารก่อน คิดว่าจีน capable ไหมแบบว่าเอาแค่กองทัพไม่พูดถึงเรื่องแบบทำได้หรือไม่ได้ในมุมอื่นก่อน ถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบแบบ1-1เลยนะเอาแบบ 100% เลยนะ ผมว่า defense ของไต้หวันดีกว่าของเวเนซุเอลา อืม ทั้ง แต่ ใน คือ อ่า พี่บิ๊กพูดก่อน ทั้งในส่วนของเอ่อกำลังพลของไต้หวันที่จะปกป้องตัวเอง และพันธมิตรที่อยู่รอบๆนี่มีเรืออเมริกาเรือญี่ปุ่นเรือของออสเตรเลียอยู่ในน่านน้ำแถวๆนี้นะเขาก็พยายามจะนั่นตลอดผมคิดว่าถ้าเมืองจีนจะทำแบบนี้นะทำได้ แต่ว่าไม่ใช่3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงจบในมุมผมว่าไม่จบง่ายงั้นผมว่าอาจจะต้องบวกกันยาวหน่อยแต่ก็จะยื้อประเทศจีนไม่ได้แน่นอนคือยังไงก็แพ้แต่ว่าเอาแบบ 2-3 ชั่วโมงแล้วแบบอุ้มตัวไปเลยเนี่ยโอ้โหผมว่าด้วยแล้วยิ่งสถานการณ์ตอนนี้นะพี่บุ๋มเอาแบบปัจจุบันเนี่ยความตื่นตัวกับการป้องกันก็คงจะมากขึ้นแล้ว ถูกไหมก็มีความเสียวๆแล้วผมคิดว่าศักยภาพของอเมริกาแม่งโหดมากแล้วการที่เขาเลือกที่จะแบบบุกแบบไม่ให้ใครตั้งตัวเรียกว่าไม่มีใครรู้เลยพี่บุ๋มยุโรปจะแบบงงๆเลยเฮียมีคนในอเมริกาไม่แค่กี่คนแค่แบบ CIA ประธานาธิบดีแล้วก็หน่วยทหารพิเศษที่รู้เพื่อไม่ให้มันแบบข่าวมันเล็ดลอดออกมาแล้วแบบทางฝั่งนี้จะตั้งตัวทันเนี่ยคือมันเป็นปฏิบัติการแบบสายฟ้าแลบมากซึ่งพอมันเกิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบอย่างนี้ตอนนี้พวกประเทศที่อยู่ในสภาวะใกล้เคียงก็ว่าก็มีความเสียวมีความเสี่ยงก็ทรัมป์ก็ออกมาบอกว่าก็รอบๆคิวบาอะไรกันไอ้พวกที่แบบเพราะว่าประเด็นสำคัญที่ทำเล่นก็คือพวกที่ส่งยาเสพติดทั้งหลายจากแอฟริกาใต้เข้ามาในสหรัฐอเมริการะวังเอาไว้คิวบาโคลอมเบียอะไรพวกนั้นใช่คือทำก็บอกว่ามึงระวังตัวถูกต้องแล้วผมไปดูโพสต์วิเคราะห์มาถึงแบบจังหวะบุกจังหวะตั้งรับเนี่ยว่าใครใช้ของประเทศอะไรผมไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลเท็จจริงไหมแต่เขาบอกว่าของเวเนซุเอลาเนี่ยเรดาร์ตรวจจับเครื่องบินอะไรทั้งหลายเนี่ยซื้อมาจากจีนพี่บิ๊ก ใช่ไงคือจีนคือจีนเนี่ยบอกว่าเนี่ยโอ้โหคือในสเปคอะนะในสเปคแบบใบโบชัวจะซื้อของมันมีใบโบชัวใช่ไหม บอกในโบชัวเนี่ยคือเรดาร์เอาไว้พิฆาตเครื่องบินที่แบบพวกบินหลบเรดาร์นะตรวจได้หมดของจริงตรวจไม่ได้ก็เรียบร้อยเลยพี่บิ๊กก็แห้งๆเลยมันก็มีผลพี่บวมผมถึงบอกไงว่าถ้ามึงจะวัดกันจริงๆศักยภาพทางการทหารเชื่ออเมริกามันเบอร์ 1ของโลกอยู่แล้วถ้าเกิดว่าแบบตีกันจริงๆนะอันนี้พูดแบบว่าจินตนาการแบบฟุ้งๆคืออเมริกาโหดมากพี่บวมไปไกลถึงขนาดที่ผมว่ายังมีอีกหลายๆอย่างที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรได้บ้างก็โหเป็นเรื่องที่พี่บิ๊กเห็นไหมว่าวันนี้ออกข่าวว่าทำไมสาเหตุที่แท้จริงที่โดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจกูสอยมาดูโรเลยผมเห็นหลายคนพูดกันเยอะมากว่าเขาทำเพื่ออะไรแต่ว่ามันมีข่าวออกมาว่าวันนี้ที่จ่าโพสก็คือว่าหนึ่งในสาเหตุแล้วกันที่ผมตัดสินใจบุกเข้าไปเนี่ยเพราะว่าไอ้มาดูโรมันมาเต้นท่ามันเต้นกวนตีนเต้นกวนตีนเต้นท่าทำมันเต้นไงเต้นอย่างนี้เหรอวะแบบโอเคชอบเต้นอย่างนี้แล้วมาดูโรมันก็เต้นตามเต้นกวนตีนทำเพื่ออะไรแบบจับแม่งแต่ว่ามันคงไม่ใช่เหตุผลหลักหรอกถ้าเกิดว่าเราจะมานั่งวิเคราะห์จริงๆมันไม่คงไม่ใช่เพราะว่ามึงไปเต้นกวนตีนแล้วมันมาโดนจับแต่ว่ามันอาจจะเป็นส่วนเล็กๆของการตัดสินใจมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายใช่ทีนี้เราจะมาดูกันว่าในอินเทอร์เน็ตณตอนนี้เนี่ยเพิ่งผ่านมาได้ไม่กี่วันเนี่ยมันมีพูดกี่เหตุผลบ้างผมพยายามจะรวบรวมเท่าที่ผมเห็นได้นะว่าไอเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ใช้คำว่าอุกชะกันแล้วกันนะมันไอชี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็มีหลายมุมมองหลายทัศนะเพราะว่าพอมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นที่อเมริกาตอนนี้คือเกิดการประท้วงใหญ่ของคนกลุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทรัมป์มองว่า
ไอเชี่ยมึงทำแบบนี้ไม่ได้อย่าหมักไอสัตว์มึงจะไปบุกยึดเขาอย่างนี้ มันจะเป็นเรื่องอะไรเขาจะเป็นเผด็จการมันก็ต้องหาวิธีการอื่นไม่ใช่ว่ามึงมา break international law กฎหมายระหว่างประเทศแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่อเมริกาส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นในที่เวเนซุเอลาคือคนประท้วงไม่ใช่ประท้วงคนออกมาเฉลิมฉลองให้วงดีใจที่กูได้ถูกปลดแอกจากไอ้เหี้ยรัฐบาลที่กดขี่แล้วก็ปล้นสะดมประชาชนเป็นจำนวนมากแถมยังเป็นรัฐบาลที่มีเบื้องหลังหรือว่าควบคุมโคเคนของโลกคือทรัมป์ใช้คำว่าไอ้มาดูโรเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าแฟกต์หรือเปล่านะแต่พูดออกสื่อเลยว่าไอ้มาดูโรเนี่ยเป็นแหล่งผลิตโคเคนใหญ่ๆของโลกเลยแม่งมีโรงงานเป็นของตัวเองแม่งเป็นคนส่งมาอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้คือสิ่งที่ทรัมป์อ้างแต่ว่าไล่ไปก่อนแล้วกันที่ผมเห็นเหตุผลในการบุกจับมีคนเสนอมากมายไม่ว่าจะเป็นหม่อมปื้มCK หรือนักวิชาการต่างๆนะประเด็นแรกที่คนพูดถึงคืออย่างที่ทรัมป์บอกคือกำจัดเสี้ยนหนามของพ่อค้ายาระดับโลกซึ่งไม่ได้มีแค่มาดูโรหรือประเทศเวเนซุเอลาที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเบื้องหลังแต่ทรัมป์ยังเตือนไปถึงเม็กซิโกคิวบาแล้วก็โคลัมเบียซึ่งเป็นประเทศรอบๆแถวนั้นที่ก็มีเราก็พอรู้ว่ามันก็มียาเสพติดมาจากพวกนี้แหละทรัมป์ก็บอกว่าอันนี้นะคือเรื่องประเด็นใหญ่นะแต่หลายคนมองว่ามันไม่ได้เป็นแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวหรอกที่มึงจะตัดสินใจทำอะไรแบบนี้เนี่ยแต่อันนี้เป็นหนึ่งในนั้นสองอันนี้คนคุยกันเยอะมากเวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีน้ำมันรีเซิร์ฟเยอะที่สุดในโลกทรัมป์ต้องการจะไปปล้นเอาน้ำมันเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วต้องการควบคุมแล้วสั่งสอนให้เห็นว่าเฮ้ยมึงมีรีเซิร์ฟน้ำมันเยอะเหรอแล้วมึงไปจับมือคุยกับจีนคุยกับรัสเซียไม่ได้กูต้องเอามันเป็นของตัวเองบางคนก็เลยมองว่าเหตุผลนี้หรือเปล่าผลประโยชน์นี่แหละที่มึงต้องการมากที่สุดมึงก็เลยทำอะไรแบบนี้โดยที่ไม่ต้องเกรงใจคนข้างนอกแล้วมึงอยากได้น้ำมันอันนี้คือเหตุผลที่สองเหตุผลที่สามคือคำว่า petro dollar system พี่บุ๋มเคยได้ยินไหมเคยได้ยินสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคือมันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมันแต่สิ่งที่มันทำลายคือมันทำลายระบบเพโตรดอลลาร์หมายความว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยสหรัฐบังคับหลากหลายประเทศที่มีรีเซิร์ฟน้ำมันเยอะๆเนี่ยให้ทำการซื้อขายน้ำมันผ่านเฉพาะสกุลเงินดอลลาร์เท่านั้นมันเลยทำให้ดอลลาร์มันมีความสำคัญมากให้มันแข็งให้มันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นแล้วโลกต้องพึ่งพาดอลลาร์แต่เมื่อประมาณผมเข้าใจว่าภายใน10ปีที่ผ่านมานี่แหละน่าจะเป็นปี2000กว่า2010กว่าเนี่ยผมจำไม่ได้มันมีการชิฟของอำนาจเพราะว่ารัสเซียกับจีนมีการจับมือกันแล้วประเทศหลายๆประเทศที่มีรีเซิร์ฟน้ำมันเยอะก็ตัดสินใจหันไปคุยกับจีนมากขึ้นแล้วก็เบรกเพโตรดอลลาร์ซิสเต็มหมายความว่าเขาเลือกที่จะไม่ซื้อขายน้ำมันผ่านดอลลาร์แล้วไม่ทำตามอเมริกาแล้วกูจะไปขายเป็นเงินหยวนก็ได้มันก็เลยทำให้ความขลังและความเป็นเจ้าแห่งโลกแห่งการเงินของอเมริกาเนี่ยถูกสั่นคลอนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นประเด็นที่3คือการทำตรงนี้เพื่อเอาตลาดน้ำมันกลับมาไม่ให้มันไปอยู่ในมือของคู่แข่งมากไม่ทำให้หยวนมันมีคุณค่ามากๆซึ่งมันก็เชื่อมกับข้อ2ไงเรื่องน้ำมันด้วยแล้วเรื่องของค่าเงินหรือเรื่องของการสู้กับคู่แข่งที่เป็นมหาอำนาจใหม่ด้วยเรื่องที่4เรื่องที่4คนบอกคือทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราเคยเห็นมาในประวัติศาสตร์แล้วแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่เหตุผลก็คือก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้มันคือคุณโดนัลด์ทรัมป์มันเป็นคนที่ต้องการจะโชว์พลังอำนาจให้เห็นว่าณตอนนี้เนี่ยใครคือเบอร์หนึ่งมึงไม่ฟังกูใช่ไหมเวเนซุเอลามึงไม่คุยกับกูใช่ไหมแล้วมึงยังมาเต้นท่ากูอีกใช่ไหมงั้นกูก็โชว์ให้เห็นเลยว่าน้ำมันมึงไม่ยอมขายในดอลลาร์นะจีนมึงจะคุยใช่ไหมงั้นกูจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเรียกว่าเป็นแมดคิงเหมือนที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้ซึ่งมันก็ดูมีน้ำหนักทั้งหมดพี่หวงมองประเด็นนี้ยังไงหรือว่ามันเป็นไปได้ไหมว่ามันจะทุกเรื่องมันคือทุกเรื่องไปพร้อมๆกันนะมันคือทุกเรื่องมันคือยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวแต่นี่ไม่ใช่แค่2ตัวนี่ได้แบบว่า3ตัว4ตัว5ตัวมันคือทุกเรื่องเลยที่มันจังหวะมันเหมาะเจาะคือผมคิดว่าเขาเลยเลือกที่จะทำทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูสเต็ปต่อไปกับสิ่งที่มันจะกระทบไปถึงทั่วโลกเนี่ยผมบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้สะเทือนจริงๆเพราะว่า
จากที่เราคุยกันมาปีครึ่งเกือบ2 ปีพี่บวงสถานการณ์สงครามไม่เคยลดลงใช่ไหมแต่เหตุการณ์ไอ้เหี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเป็นขั้นที่แบบว่ามันเริ่มเละเทะแล้วพี่บวงถ้าเราปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้นะเดี๋ยวอีกหน่อยระบบโลกไม่มีแล้วก็คือใครอยากทำอะไรก็ทำแล้วมันก็เป็นความสุ่มเสี่ยงแต่ว่าก่อนที่จะไปประเด็นนั้นเนี่ยมาดูมุมมองของนักวิชาการหน่อยดีกว่าเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีความรู้มากนะเราพูดไปก็อาจจะไม่นั่นเอาเนี่ยผมชอบบทความนี้มากเลยเขาเขียนแบบว่าไม่มีอารมณ์แล้วผมอ่านแบบว่าดูไม่เอียงมากเท่าไหร่แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะลองดูขออนุญาต Facebook คุณสิริพันธ์นะฮะผมว่าเป็นบทความที่น่าสนใจเขียนว่าน้ำมันอำนาจและอุดมการณ์การโจมตีของสหรัฐในเวเนซุเอลามองปฏิบัติการชั่วข้ามคืนในการจับกุมนิโคลัสมาดูโรและสุภาพสตรีหมายเลข1ซิเลียฟลอเรสและนำตัวออกนอกประเทศใช้เวลาประมาณ 3-6 ชั่วโมงเบื้องต้นได้ว่า 1. ความขัดแย้งต่อเนื่องกับโดนัลด์ทรัมป์คือมาดูโรเนี่ยสืบทอดตำแหน่งประธานาธิบดีจากผู้นำพรรคของเขาตึ๊ดต่อจากชาเวสในปี 2013 ในการเลือกตั้ง 2024 เนี่ยมาดูโรจะเป็นผู้ชนะแต่ถูกตั้งคำถามอย่างหนักจากฝ่ายค้านที่รวบรวมผลนับคะแนนมาโต้ว่าผู้สมัครของตนชนะอย่างถล่มทลายเป็นตัวอย่างประเทศที่ต้องคำสาปทรัพยากรร่ำรวยน้ำมันแต่นโยบายเศรษฐกิจผิดพลาดทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงลิบจนค่าเงินไร้ความหมายประชาชนขาดแคลนอาหารและยาสหรัฐไม่พอใจที่ผู้อพยพชาวเวเนซุเอลาหลายแสนคนเดินทางเข้าสหรัฐและกล่าวหาว่ามีการลักลอบนำยาเสพติดเข้าประเทศโดยเฉพาะเฟนทานิลและโคเคนทรัมป์ขึ้นบัญชีแก๊งค้ายาเวเนซุเอลา2 กลุ่มคือเทรนเดอร์อารากัวแอนด์คาเทลเดอลอสโซเลสเป็นองค์กรก่อการร้ายต่างชาติโดยกล่าวหาว่าไอ้กลุ่มที่2เนี่ยอยู่ภายใต้การนำของมาดูโรโดยตรงสหรัฐเคยตั้งรางวัลนำจับ$50 ล้านสหรัฐในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากองกำลังสหรัฐได้โจมตีเรือในน่านน้ำสากลมากกว่า20 ครั้งโดยอ้างว่าเรือเหล่านี้ถูกใช้ในการลำเลียงยาเสพติดเข้าสหรัฐคือเป็นการกล่าวอ้างจากสหรัฐอย่างเดียวแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานพยานออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสู่สาธารณะอะไรเงี้ยข้อที่2เป้าหมายที่แท้จริงเปลี่ยนรัฐบาลการเผชิญหน้าครั้งนี้ถือเป็นการแทรกแซงโดยตรงครั้งแรกของสหรัฐในลาตินอเมริกานับตั้งแต่1989ที่สหรัฐใช้ทหารบุกปานามาเพื่อโค่นล้มอดีตผู้นำการทหารมานูเอลโนริเอกาด้วยข้อหาที่คล้ายคลึงกันเป้าหมายน่าจะเพื่อจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นมิตรกับสหรัฐในกรุงการากัสและเปิดทางให้เข้าถึงทรัพยากรน้ำมันและแร่ธาตุอันมหาศาลและขยายอิทธิพลในภูมิภาคลาตินอเมริกาข้อที่3จากมอนโรด็อกทรินและรูสเวลล์คอโรลารีสู่หลักการทรัมป์แนวทางแข็งกร้าวของทรัมป์อาจเรียกได้ว่าเป็นร่างไฮเปอร์หรืออัพเลเวลของหลักการในยุคประธานาธิบดีเจมส์มอนโรและรูสเวลล์ที่มุ่งทำให้สหรัฐเป็นมหาอำนาจสูงสุดและไร้คู่แข่งในซีกโลกตะวันตกหลักการของมอนโรปิดประตูยุโรปเป้าหมายคือการไม่ให้มหาอำนาจและยุโรปกลับมาล่าอาณานิคมในลาตินอเมริกาโดยสหรัฐเป็นผู้พิทักษ์ของซีกโลกตะวันตกเป็นการตั้งเขตอิทธิพลเชิงยุทธศาสตร์อันนี้ก็ผมว่าเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆหลักการของรูสเวลล์เปิดประตูให้สหรัฐเข้าไปจัดการแกนหลักคืออ้างเหตุผลเรื่องเสถียรภาพและความสิวิไลสหรัฐสามารถเข้าแทรกแซงทางทหารการคลังและการเมืองเช่นคิวบาปานามานิการากัวจากผู้พิทักษ์เป็นตำรวจประจำภูมิภาคหลักการทรัมป์เลือกพังประตูบ้านที่ขวางผลประโยชน์อเมริกาผลประโยชน์อเมริกาต้องมาก่อนและศัตรูเชิงอุดมการณ์ต้องถูกกำจัดมองโลกแบบผลประโยชน์นิยมไม่ใช่ศีลธรรมหรือสถาบันใช้การคว่ำบาตรตั้งค่าหัวและขึ้นบัญชีองค์กรก่อการร้ายนะข้อที่4ปฏิกิริยาจากนานาชาติการโจมตีดังกล่าวสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงจากพันธมิตรใกล้ชิดของเวเนซุเอลาเช่นรัสเซียอิหร่านโคลอมเบียและคิวบาส่วนเยอรมันและอิตาลีระบุว่ากำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพิ่มเติมข้อสังเกต
ตัวแทนการค้าจากจีนเพิ่งมาดูมาดูโรไม่กี่ชั่วโมงก่อนการโจมตีและเวเนซุเอลากับจีนเป็นคู่ค้าน้ำมันรายใหญ่อันนี้คือบทความจากคนที่มีความรู้มากกว่าพวกเราทีนี้เหตุการณ์นี้พอเกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่พี่บวงแจ้งไปทรัมป์ก็มีการขู่ต่อเลยเม็กซิโกคิวบาโคลอมเบียพวกเมืองนะระวังตัวไว้นะไอยาเสพติดซึ่งอย่างที่บอกไปผมว่าพี่บวงพูดถูกมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องยาเสพติดหรอกมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางน้ำมันเปโตรดอลลาร์ซิสเต็มและภูมิรัฐศาสตร์ที่ว่ามึงจะคุมพื้นที่ตรงนี้ไม่ให้มีพันธมิตรของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ละเมิดกฎหมายที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศอันนี้คือเห็นชัดๆนะฮะแต่ทรัมป์ไม่ได้หยุดแค่นี้พี่บวงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ไปขู่โคลอมเบียเพิ่มทรัมป์บอกว่าลายต่อไปที่จะต้องระวังตัวไว้ก็คืออิหร่านนี่ทรัมป์กับอิหร่านนี่มันเกลียดกันมานานแล้วแต่ว่าถ้ามันขยับขยายไปถึงแตะอิหร่านเนี่ยผมว่ามันจะไม่สามารถกลับมาได้แล้วพี่บวงมันจะยิงกันเละเทะแล้วถ้าเกิดว่ามึงทำแบบนี้ exactly เลยนะผมว่าประเทศทางพันธมิตรตรงนั้นแม่งคงแบบเดือดดาลมากแต่ว่าทรัมป์บอกเลยว่าลายต่อไปอิหร่านนะมึงระวังตัวไว้แล้วยังแถมอีกแถมอะไรก็คือทรัมป์ดูเหมือนจะตัดตัวเองออกจากยุโรปพี่บวงเพราะว่าไปบอกว่าเขาอยากได้กรีนแลนด์นะเกาะกรีนแลนด์ทั้งเกาะที่อยู่ฝั่งขวาของสหรัฐพี่บวงซึ่งคนที่เป็นเจ้าของกรีนแลนด์เนี่ยคือประเทศเดนมาร์กแล้วทรัมป์บอกว่าตรงนี้มันน่าไปตั้งฐานทัพนะอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นของเรานะมันอยู่ใกล้เราอะไรประมาณนี้ซึ่งผู้นำของเดนมาร์กออกมาบอกว่าถ้ามึงเอากรีนแลนด์กูออกจากนาโต้เราแตกกันนี่เอาจริงนะพี่บิ๊กผมเริ่มเห็นภาพหนึ่งแล้วภาพมันเริ่มมาแล้วภาพอะไรพี่บวงเริ่มมาภาพนี้เห็นบ่อยมากเวลาเล่นเกมแนวแบบเลนเลิร์ดสตาร์คราฟเป็นยังไงภาพพี่บวงก็คือปกติเวลาเล่นกันน่ะมันต้องมีคนหนึ่งกันแหละที่เป็นมหาอำนาจทุกคนไม่กล้าแตะใช่ถ้าเล่นเราต้องดีลกับคนนี้ก่อนแต่ว่าถ้าคนนี้มันเริ่มเหลิงมากเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือชาติเล็กๆลุมกระทืบแล้วมันจะแตกภาพนี้มันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆคือแน่นอนว่ามันไม่มีใครเถียงว่ามันไม่มีประเทศไหนหรือแบบว่ากลุ่มไหนที่มันสู้สหรัฐได้ตรงๆแต่ถ้ามันโดนลุมจากคนทั้งโลกมันก็จะแบบแตกแบบไม่ทันตั้งตัวแบบกลายเป็นโกโก้คันเลยโอ้โหอันนั้นคือภาพของเลดอเลิร์ทนะผมรู้สึกมันเริ่มมากเกินไปแล้วคือแบบว่าผมว่าสงครามโลกครั้งที่3มันอาจจะกลายเป็นแบบว่าอเมริกา vs all มันหยุดไม่อยู่แล้วคือพี่โบมองกันผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดนะแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าอันนั้นคือมันมองหยาบมากเลยณตอนนี้ที่ผมพอจะเห็นภาพได้คือมหาอำนาจจะแบ่งออกเป็น3ก้อนจากที่มันเคยเป็น1-1สู้กันของอเมริกาและโซเวียตในอดีตผมว่าภาพที่เราจะเห็นในอนาคตที่เป็นไปได้นะนี่ผมแบบว่าคาดการณ์คือมันจะเกิดการแบ่งเป็น3คืออเมริกาแยกตัวออกมาจากยุโรปไม่เป็นเพื่อนกันแล้วยุโรปก็ต้องโปรเทคตัวเองยุโรปก็เป็นก้อนหนึ่งก็คือเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษคือเขาว่าเกาะแพ็คอยู่แล้วรัสเซียจีนเกาหลีเหนือแพ็คหนึ่งแล้วอเมริกาแยกตัวออกไปแล้ว3คนนี้จะตีกันแบบ3ขาประมาณนี้พี่บุ๋มที่ผมนึกภาพออกใช่คือหลักๆมันจะมี2 scenario เวลามันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยโดยเฉพาะที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดคือลิกส์เวลาเล่นลิกส์มันจะมี2 scenario เว้ยถ้ามันเกิดการบูลลี่จากมหาอำนาจที่มันไปทั่วทุกที่แล้วก็คือตัวเล็กๆลุมกระทืบทีเดียวแตกแต่ถ้าทำไม่สำเร็จมันจะแบ่งเป็นก๊กแล้วก๊กมันต้องเป็นเลขคี่เพื่อจะคานกันเป็น3ก๊กเพื่อจะคานแล้วมันจะไม่มีใครบุกใครเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าซีนาริโอมันก็ไปได้มันไม่ได้ไปได้ซีนาริโอเดียวแหละแต่ผมรู้สึกว่าภาพแรกมันชัดกว่าสำหรับผมภาพที่บอกว่าอเมริกามันเริ่มแบบว่ามันโอเวอร์รีชมันไปทุกทิศทุกทางแล้วมันก็โดนลุมแล้วทีเดียวก็คือแตกเลยแล้วแต่ก็มันก็แค่แบบว่าเดาๆเฉยๆเราอย่าลืมว่าทรัมป์เพิ่งอยู่ในตำแหน่งมาปีกว่าๆเองนะหมายความว่าเขายังมีอำนาจอีก2 ปีเต็มๆที่จะทำอะไรก็ได้ไอ้เชี่ยนี่คือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในยุค2026จนไปถึง2030เราไม่รู้เลยว่ายังไงแต่
ในมุมผมคือ เมื่ออำนาจที่ใหญ่ที่สุดของโลกไปเนี่ยไปอยู่กับผู้ชายคนนี้มันมีความเสียวๆว่ะพี่บวกว่าไอ้เชี่ยหรือว่ากูต้องย้ายกลับเมืองไทยแล้วตอนเนี้ยมันจะเริ่มมีปัญหาแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทรัมป์พิสูจน์มาให้เห็นแล้วผมว่าทั่วโลกเห็นแล้วก็อึ้งไปพร้อมๆกันก็คือศักยภาพกองทัพอเมริกาโหดจริงพี่บวงผมว่าจีนมีสั่นนะจีนที่ออกแถลงการรัวๆเลยด่าหนักแล้วก็ไม่ใช่แค่จีน UN ทางยุโรปก็ออกมาเนี่ยแถลงแบบว่าเร่งด่วนแล้วนะพี่บวงจากวันที่3เนี่ยการประชุมปานามาเจนีวาเนี่ยทาง UN แถลงว่า Maduro government's long-standing record of grave human rights violation does not justify a U.S. military intervention that breach international law แปลเป็นไทยก็คือว่าสิ่งที่มาดูโรทำเนี่ยแม้มันจะเป็นเรื่องที่มันป่าเถื่อนและมันไม่ดีอ่ะแต่มันไม่ได้บอกว่าอเมริกามีสิทธิ์ที่จะละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศแล้วบุกเข้าไปทำแบบนั้นอันนี้คือสิ่งที่ UN ประนามซึ่งณตอนเนี้ยช้าไม่ให้ฆ่าอะไรอย่าง UN แม่ไม่สนแล้วยังกูจะเต้นต่อกูจะบุกกับมึงทำไมอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าระเบียบโลกกับความปลอดภัยของการเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยมันเห็นเส้นแล้วว่ามันอยู่ในช่วงที่มันพร้อมที่จะขาดตลอดเวลาคำถามเราไม่รู้หรอกว่าสงครามโลกมันจะเกิดไหมเกิดเร็วเกิดน้อยหรือเรื่องพวกนี้จะเป็นแค่การปรับฐานของมหาอำนาจแต่แล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีเรื่องใหญ่มันก็เป็นอย่างนั้นได้มันอาจจะแบบว่าแค่เอานิดๆหน่อยๆแล้วก็หยุดไปผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เรามาวิเคราะห์แล้วก็ลองทบทวนความคิดของตัวเองกันสักนิดนึงว่าไอ้อย่างเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์ที่มันมีส่วนของเจตนากับส่วนของผลลัพธ์หมายความว่าคนภายนอกมองเข้าไปเราเห็นว่าการกระทำนี้ของทรัมป์เนี่ยมันไม่แฟร์และมันทำลายกฎระเบียบของการอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้อันนี้ทุกคนเห็นแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือคนในประเทศเวเนซุเอลาฉลองชัยน้ำตาแตกดีใจที่ถูกปลดแอกจากเผด็จการที่กดขี่แล้วก็ทำให้เขาไม่ได้ลืมตาอ้าปากค่าเงินเสียจนแบบว่าบ้านเมืองไม่มีแต่ยาเสพติดเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เราจะตัดสินใจหรือเราจะวางใจยังไงเมื่อเจตนากับผลลัพธ์มันออกมาคนละแบบพี่บิ๊กเขาเอาไปแค่หัวตัวเดียวอ่ะพี่บิ๊กคิดว่าบ้านเมืองมันเปลี่ยนเหรอก็คือทรัมป์เขาบอกว่าเขาจะรันประเทศนี้จนกว่ามันจะกลับเข้าสู่ระบบไงเขาไม่ได้แค่เอาหัวไปเขามารันด้วยเขามารันประเทศด้วยก็ตอนอิรักเขาก็พูดแบบนี้แล้วตอนนี้อิรักเป็นไงอ่ะเป็นยังไงตอนนี้มันโอเคหรือเปล่ามันก็ยังหนักอยู่แต่ว่าอาจจะดีขึ้นนิดหน่อยไหมหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่อิรักนะมันก็หลายรอบแล้วที่อเมริกาทำแบบนี้แล้วก็คนที่โดนปลดแอกได้รับอิสรภาพก็คิดว่าจะดีขึ้นแต่สุดท้ายก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าคนในเวเนซุเอลาเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าพวกอเมริกันไม่ต้องมานั่งห้ามทรัมป์หรอกพวกคุณไม่เข้าใจหรอกว่ามันมีผลประโยชน์ผลกระทบต่อพวกเรามากน้อยแค่ไหนที่เราได้ฉลองชัยแบบนี้คือคนในเวเนซุเอลาก็บอกว่าเขาแฮปปี้เขาดีแล้วไอ้อย่างเงี้ยก็ตอนนี้เขาแฮปปี้มันต้องดูกันระยะยาวดิว่ามันจะยังไงอ่ะก็ถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันแฮปปี้เพราะว่าได้ยินคำหวานไงเขาแฮปปี้เพราะอะไรเขาได้ยินคำหวานนี่ทรัมป์บอกว่านี่เดี๋ยวผมจะเข้ามาจัดการเวเนซุเอลาจะดีขึ้นแต่ถ้าแบบอีก5 ปีแม่งเหมือนเดิมก็แล้วเที่ยมันก็แค่เปลี่ยนหัวเฉยหรือเปล่าวะถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าสมมุติว่ามันช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้จริงๆการที่เขามาเด็ดหัวเผด็จการที่บริหารไม่ได้เรื่องจนประเทศพังเนี่ยแล้วทุกอย่างมันกลับเข้าล็อกเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นฟูสมมุติว่ามันดีขึ้นมันทำให้การกระทำของทรัมป์เนี่ยสมควรได้รับการยอมรับไหมผลลัพธ์มันต้องสำคัญกว่าเจตนาไหมหรือว่าพี่บวงมองเรื่องนี้ยังไงก็ลองคิดดูว่าถ้าเราจะทำแบบนี้กับ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้คนใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จะคิดยังไงวะเขาก็ต้องโกรธมันน่าจะยากที่จะมานั่งประมาณการหรือประเมินว่ามันจะดีหรือไม่ดีผมว่ามันก็คงจะมีทั้ง2 ฝ่าย
มีทั้งคนที่มองผลลัพธ์เป็นหลักว่าเฮ้ยมันดีขึ้น รู้สึกดีนะ ที่มาทำแบบนี้ พอมองกลับไป กับคนที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ได้วะคืออย่างนี้ก็คือมึงจะไปทำอย่างนี้กับใครก็ได้หรอมึงมีอำนาจอ่ะนี่มึงทำดีกับกูก็จริงแต่ว่าถ้ามึงจะมาทำแย่กับกูมึงก็ทำได้ดินั่นไงมันเลยเป็นอะไรที่มันดูเป็นพาราดอกซ์นิดนึงไม่ใช่บวกหรือว่ามันไม่ใช่พาราดอกซ์เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มองเคสอย่างนี้ก็ได้เราเคสทั่วไปที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราในหลายๆครั้งเราเห็นในประเทศไทยเราเห็นคนจำนวนมากที่มีเจตนาที่ดีเขาหวังดีกับประเทศชาตินะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันสร้างผลลบผลร้ายให้กับส่วนรวมกับในหลายๆครั้งเนี่ยบางคนมันไม่มีเจตนาที่ดีแต่สิ่งที่มันทำเสือกไปส่งผลดีกับส่วนรวมเนี่ยการกระทำที่มันดูสองแง่สองงามแบบนี้อันไหนมันควรจะได้รับการยอมรับมากกว่าเจตนาหรือผลลัพธ์ถ้าถามผมเอียงน้ำหนักให้ผลลัพธ์อ๋อเพราะอะไรพี่บวงผมไม่ให้น้ำหนักกับเจตนาเท่าผลลัพธ์เฮ้ยทำไมอะพี่บวงเพราะผมรู้สึกว่าเจตนามันอาจจะเป็นเจตนาของคนคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียวแต่ผลลัพธ์มันส่งผลกระทบกับคนหลายกลุ่มมากกว่ามันส่งผลกระทบกับคนเป็นวงกว้างมากกว่าผมคิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์สำคัญกว่าเจตนาอีกอย่างเนี่ยเจตนาเนี่ยมันคือมุมมองของคนคุณมองว่าเจตนาคุณดีคนอื่นมองว่าเฮ้ยหลักการหรือเจตนาของคุณหรืออุดมการณ์ของคุณเนี่ยมันก็แค่ลมปากเจตนามันตีความได้หลายแบบแต่เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ย prosperity หรือว่าความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความมีสุขความผาสุกของคนเนี่ยมันเห็นภาพมากกว่าแล้วในมุมผมนะสมมุติอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมเข้าใจที่พี่บวงอธิบายแล้วผมไม่ได้คัดค้านอะไรผมว่ามันมองได้หลายมุมแต่ถ้าเกิดเรายกตัวอย่างนี้เด็ก2 คนเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่มีเจตนาที่ดีแต่เขาอาจจะทำผิดพลาดสิ่งที่เขาเจตนาดีมันอาจจะสร้างผลร้ายกับเด็กคนหนึ่งที่เจตนาโคตรเหี้ยเลยแต่แม่งผิดพลาดเหมือนกันแล้วไปป๊อปอัพเกิดเป็นสิ่งที่ดีเราซัพพอร์ตเด็กคนไหนสังคมซัพพอร์ตเด็กคนไหนซัพพอร์ตเด็กที่มีเจตนาที่ดีที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นแต่อาจจะไปทำร้ายผู้อื่นต้องถามก่อนว่าสังคมจะรู้ได้ไงว่าเจตนาของเด็กเป็นยังไงเพราะบางทีเจตนามันอยู่ข้างในไงถ้าเด็กไม่ได้ประกาศออกมาจะไปรู้เหรอถูกปะสมมติเด็กประกาศออกมาเลยเห็นชัดๆเลยว่าเจตนาเขาต้องการช่วยหรือว่าพี่บวกมองว่าเจตนามันเป็นเรื่องมุมมองมากๆเลยมันตัดสินยากมากว่าดีไม่ดีต้องดูที่ผลลัพธ์คือผมบอกตรงๆนะถ้าสมมุติว่าเจตนาดีแต่ออกมาไม่ดีก็เหมือนโจโฉอะโจโฉบอกว่าอะไรคนโง่แต่ขยันเนี่ยมึงเอาไว้ตัดหัวแต่ผมอาจจะมองว่าถ้าเป็นเด็กก็ต้องสอนเขาก่อนว่าแบบเฮ้ยเราเข้าใจนะว่าเจตนามันดีแต่ว่าสิ่งที่ทำออกมาเนี่ยมันส่งผลเสียมันชิบหายกันหมดมันก็ต้องสั่งสอนไงเข้าใจว่าเด็กมันอาจจะไม่มีประสบการณ์ว่าต้องสั่งสอนปรับกันได้เรียนรู้กันได้ส่วนเด็กอีกคนนึงเจตนาไม่ดีคุณเห็นเขาเป็นเด็กมันก็ต้องสั่งสอนเหมือนกันว่าเนี่ยรอบเนี้ยเจตนามึงไม่ดีแต่มันออกมาดีเนี่ยคนมันอาจจะสรรเสริญมันอาจจะยกยอปอปั้นแต่ว่าแล้วครั้งหน้าล่ะถ้าครั้งหน้ามึงทำออกมามันไม่ดีมึงก็โดนคนแดกอยู่ดีมึงต้องรู้จักทำตัวดีๆผมว่ามันสั่งสอนกันได้น่าสนใจมากนะพี่บวกผมจำได้ว่าผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นเกี่ยวกับ growth mindset fix mindset ของเมืองนอกที่แปลมาเนี่ยแล้วเขามีพูดบทหนึ่งเกี่ยวกับมุมมองที่ผู้ปกครองควรมีกับเด็กๆหรือการอบรมเลี้ยงดูเด็กเขาบอกว่าในมุมของผู้ปกครองเนี่ยหรือความสัมพันธ์ใกล้ชิดเนี่ยเราควรจะให้น้ำหนักไปที่เจตนามากกว่าเพราะเขาบอกว่าการที่มึงอบรมสั่งสอนเด็กเนี่ยถ้ามึงไปให้ความสำคัญที่ผลลัพธ์มันจะกลายเป็นปลูกฝังให้เด็กเนี่ย value ที่ผลลัพธ์ที่เขาทำแต่ว่าลืมเรื่องเจตนาไปแล้วอีกหน่อยเด็กจะกลายเป็นเด็กที่แข่งขันแล้วก็ไม่สนเรื่องจริยธรรมแต่สนแค่ว่าสุดท้ายแล้วกูทำอะไรออกมามากกว่าซึ่งมันจะขัดนิดๆหน่อยๆไหมหรือว่ามันเป็นคนละเลเวลกันผมว่าถ้าในสเกลของการเลี้ยงเด็กมัน make sense คือเจตนาของเด็กกับเจตนาของผู้ใหญ่เนี่ยมันซับซ้อนต่างกันมาก
เจตนาดีหรือเจตนาไม่ดีของเด็กกับเจตนาดีหรือเจตนาไม่ดีของผู้ใหญ่เนี่ยมันความซับซ้อนมันต่างกันคนละเรื่องแล้วแล้วคือเรียกว่าโลจิกในเจตนามันก็ต่างกันคือเด็กมันอาจจะง่ายไงเด็กมันอาจจะแบบว่าซิมเพิลว่าเฮ้ยเรามีเจตนาแค่ว่าเราอยากช่วยอ่ะคิดแค่นั้นหรือเจตนาไม่ดีก็คือแบบอยากแกล้งเพื่อนเงี้ยมันคิดแค่นั้นก็แกล้งแต่ว่าเจตนาของผู้ใหญ่เนี่ยเวลามันจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเอาหลายอย่างด้วยประสบการณ์ใช่ไหมมันเอาหลายอย่างมาเวทในหัวว่าแบบไอ้เชี่ยมันมีผลกระทบจากนู่นจากนี่จากนั่นแล้วมันให้น้ำหนักต่างกันจากประสบการณ์ของชีวิตจากมุมมองของชีวิตแต่ละคนที่ต่างกันแล้วมันก็เลือกที่จะทำอะไรสักอย่างมันอาจจะคิดว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยมันเป็นเจตนาที่แย่ก็จริงแต่มันหวังลึกๆว่ามันจะมีผลดีตามมาเนี่ยมันคือความซับซ้อนมันต่างกันเพราะฉะนั้นผมพอจะเข้าใจได้ว่าเฮ้ยถ้าสอนเด็กเนี่ยเราเน้นเจตนาเป็นหลักเพราะว่าเจตนามันง่ายและผลลัพธ์ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับใครเยอะแต่ว่าเจตนาของผู้ใหญ่เนี่ยมันการทำการเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังในเจตนาเยอะมากแล้วการกระทำของผู้ใหญ่บางคนเนี่ยมันส่งผลกระทบกับสังคมในวงกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมี2เรื่องที่มันต่างกันชัดเจนก็คือโลจิก behind เนี่ยเบื้องหลังมันเป็นยังไงกับแมกนิจูดก็คือความรุนแรงของผลกระทบสเกลมันต่างกันผมเลยคิดว่าพอสเกลมันต่างกันมันคงเหมือนกฎฟิสิกส์แล้วมั้งใช่ไหมควอนตัมฟิสิกส์กับเจเนอรัลหรือมันก็ใช้กฎเดียวกันไม่ได้ทั้งนี้มันก็เป็นฟิสิกส์เหมือนกันใช่ปะถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพอันนี้จะครบจบลูปผมว่าสรุปดีคือประเด็นที่ผมตั้งให้กับตัวเองเมื่อตอนเห็นข่าวนี้แล้วผมก็นั่งคิดมาหลายวันผมสรุปออกมาคล้ายๆพี่บวงคือเจตนากับผลลัพธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสเกลการใช้งานว่าเราจะให้น้ำหนักอันไหนมากกว่าถ้ามันเป็นเรื่องของปฏิสัมพันธ์ระยะใกล้เช่นการเลือกเพื่อนคือเราคงไม่เลือกเพื่อนเพียงเพราะว่ามึงดูภายนอกมึงเห็นผลลัพธ์ว่าไอ้เหี้ยนี่ร่ำรวยไอ้เหี้ยนี่ดูหล่อแต่ว่าข้างในเจตนาแม่งเหี้ยมากๆมันก็ไม่ใช่คนที่มึงจะคบหาเป็นเพื่อนคือถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องสเกลเล็กเรื่องเล็กๆเนี่ยผมว่าเจตนามันมีน้ำหนักมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามึงคุยในระดับสังคมเป็นเรื่องที่มันมีความรับผิดชอบของผลกระทบที่จะต้องตามมาเนี่ยมึงต้องเวทผลลัพธ์มากกว่าเพราะว่าเจตนามันเป็นเรื่องยิบย่อยมากเพราะฉะนั้นใช่มันพูดไม่ได้ว่าเจตนาหรือผลลัพธ์เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าแต่มึงต้องพูดว่ามึงกำลังคุยในระดับสเกลของความสัมพันธ์แบบไหนใช่พี่โบไม่ฉลาดมากกูไม่ได้คิดมาตั้งหลายวันนะกูถึงคิดแบบไม่ได้แต่พี่โบคือนั่งไลฟ์สดเนี่ยพี่โบงัดออกมาได้เลยถือว่าน่าสนใจมากดีพี่โบคือผมคิดว่าในสเกลใหญ่ถ้าเป็นศัพท์จริงๆถ้าเป็นศัพท์แบบว่าในสายการเมืองอ่ะมันมีศัพท์อยู่ด้วยนะไอ้คำเนี้ยเขาเรียกว่า crowd control หรืออะไรสักอย่างบอกว่าผมจำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นศาสตร์ที่เขาก็สอนกันมาเลยถ้าเรียนรัฐศาสตร์อ่ะซึ่งก็คืออะไรความหมายคือประมาณนี้คือการที่แบบว่ามองผลกระทบมากกว่าการกระทำอะไรสักอย่างอ่ะให้มองที่ผลกระทบอ่ะขอบคุณคุณ Special Week นะฮะสีส้มนะพี่บวงขอบคุณครับเหมือน Let the genie out of the bottle นะครับจะรู้ได้ไงว่าทรัมป์จะหยุดแค่นี้รอบนี้ทำความชอบธรรมรอบต่อไปไม่มีเครื่องยืนยันว่าจะเป็นแบบนั้นการมี rule based order มีเพื่อปกป้องผู้อ่อนแอไม่งั้นมือใครสาวได้ก็สาวเอาแล้วก็ขอบคุณคุณนานนซ่าด้วยนะฮะสำหรับ179ไม่ได้พูดอะไรคือทีนี้พอเราพูดเรื่องเจตนากับเรื่องผลลัพธ์ไปแล้วเราย้อนกลับมาที่เคสของทรัมป์ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นกับเวเนซุเอลามันเป็นผลลัพธ์ระยะสั้นและเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ผมกำลังจะบอกว่าเรื่องนี้ต่อให้จะมองเจตนาหรือผลลัพธ์เนี่ยผมก็มองว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สมควรในมุมผมนะเพราะว่าผลลัพธ์มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ว่าเวเนซุเอลาปลดแอกจากผู้นำที่แย่แต่มันคือผลลัพธ์ที่ให้เห็นว่าต่อไปนี้คนที่มีอำนาจจะทำอะไรก็ได้ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่แย่มากกว่าที่มันจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้อันนี้คือในมุมผมพี่วงมองประเด็นนี้ยังไงสรุปสุดท้ายผมมองต่างกันผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมอง
มันจะมีมุมมองของคนที่โปรทรัมป์แล้วก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วอยู่แล้ว ใช่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของมุมมอง ส่วนอย่างที่พี่บิ๊กบอกไอ้ตรงตอนเนี้ยคือเอฟเฟกต์ที่แบบคนในเวเนซุเอลาออกมาแบบโหดีใจ หรือว่าตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยมันก็เป็นผลลัพธ์ระยะสั้น ส่วนผลลัพธ์ระยะยาวเนี่ยผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารหลังจากนี้ว่าอเมริกามันจะมีการบริหารจริงหรือเปล่า คือหลายๆคนก็อาจจะออกมาบอกว่าเฮ้ยดูประวัติศาสตร์ดีแบบเอาประวัติศาสตร์มาเปรียบเทียบว่าอเมริกามันบริหารที่อื่นไม่ดีนะแต่ว่าอาจจะพูดได้ว่าในเรื่องของเวเนซุเอลาเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันออกไป มันอาจจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่แบบว่าอเมริกาอยากจะมาตั้งฐานทัพด้วยการมาตั้งฐานทัพการมาทำนู่นทำนี่มันก็อาจจะเป็นการสร้างงานในเวเนซุเอลาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น มันเหมือนว่าอเมริกามันมีอินเซนティブหรือมันมีแรงจูงใจที่จะพัฒนาเวเนซุเอลาจริงๆด้วยมันก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะดีขึ้น ส่วนในเรื่องที่ว่าปัจจุบันคนก็เริ่มเห็นกันแล้วว่าคนมีอำนาจทำอะไรก็ได้ ผมคิดว่าโลกเรามันอยู่กันแบบนี้มานานแล้ว เราก็รู้กันอยู่แล้วในใจลึกๆอะว่ามันก็อยู่กันแบบนี้แหละ คนเรามันมีอำนาจปุ๊บมันทำอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่า อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่เคยพูดไปหลายรอบแล้วว่า เมื่อก่อนอะคนที่มีอำนาจกับคนที่ไม่มีอำนาจอะความต่างของอำนาจมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันก็เลยไม่ได้หมายความว่าคนที่มีอำนาจอันดับหนึ่งมันจะมีฟรีเลนหรือว่าแบบทำอะไรก็ได้แบบจริงๆคือมันก็ต้องคิดอยู่ดี มันมีอำนาจมันมีความสามารถในการทำอะไรได้เยอะกว่า แต่มันก็ต้องมานั่งคิดว่าไอ้เหี้ยนี้กูทำได้ป่าวะหรือว่ากูจะโดนโค่นแต่ว่าณตอนเนี้ยคือความต่างของอำนาจเนี่ยมันเยอะมาก เยอะจนแบบคือสหรัฐก็คือกูเป็นเจ้าโลกตอนนี้กูจะทำอะไรใครก็ได้แบบของจริงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันแค่เป็นเรื่องของความต่างของอำนาจที่มีมากเกินไปน่าสนใจในปัจจุบันเชียก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าหลังจากปี 2026 นี้มันจะลุกลามขึ้นไปมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเราก็ได้แค่เป็นผู้ชมอยู่ไกลๆนะเราทำอะไรไม่ได้ แล้วก็คอยดูไปมันทำให้ผมคิดถึงเรื่องนี้พี่บงอันนี้คือเรื่องสุดท้ายแล้วประเด็นสุดท้ายพี่บงจำหนังสือที่ชื่อว่า Justice ได้ไหมที่ผมเคยเขียนสรุปเมื่อนานมาแล้วผมเคยคุยกับพี่บงเล็กๆน้อยๆหนังสือเล่มนี้ผมอยากเอาเรื่องนี้มาอธิบายสั้นๆหนึ่งครั้งหลายคนอาจจะไม่เคยอ่านหนังสือโดยคุณไมเคิลเจซันเดลพูดถึงเรื่องความยุติธรรมเอาจริงไอคำว่า justice กับ what's the right thing to do อ่ะมันก็ต่างกันนะใช่คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยอ่านเนี่ยเขาพยายามจะหยิบยกหลายๆปรัชญาทฤษฎีว่าไอ้คำว่ายุติธรรมเนี่ยมันเป็นคำที่มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ในหลายๆมุมมองว่าแบบไหนถึงเรียกว่ายุติธรรมซึ่งเขาไม่ได้มาฟันธงว่าในมุมเขาอะไรคือยุติธรรมแต่สิ่งที่เขาทำคือในหนังสือเขาพยายามหยิบยกให้เห็นหลายๆเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยคุณใช้หลักการนี้ตัดสินว่ายุติธรรมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาเหตุการณ์ที่2มาเนี่ยคุณใช้หลักการเดิมนะแม่งไม่แฟร์แล้วความยุติธรรมอ่ะมันอยู่ตรงไหนหลายคนอ่ะผมว่าน่าจะเคยอ่านแล้วคุณสาลินีเป็นคนแปลนะฮะเป็นหนังสือที่เก่ามากแล้วแต่ว่ามันก็ทำให้ขบคิดเยอะแต่ผมจะมาสรุปให้สั้นๆว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพูดถึงแนวคิดเรื่องยุติธรรมออกมาเป็น3มุมแบบแรกเขาเรียกว่าประโยชน์รวมหรือ utilitarianism อ่านยากเนี่ยว่า utilitarianism นะก็คือมองเรื่องผลประโยชน์รวมเป็นหลักความสุขมวลรวมเป็นหลักเน้นว่าความยุติธรรมให้ดูว่าคนส่วนมากมีความสุขที่สุดหรือไม่หรือได้รับประโยชน์มากที่สุดหรือไม่ซึ่งมันจะคล้ายๆกับอะไรคล้ายกับคอมมิวนิสต์เหรอเกี่ยววะไม่นะไม่เกี่ยวคนละอันกันไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ใช่ความสุขอันนี้คือดูผลลัพธ์ที่แบบวัดค่าได้ว่ามันเกิดค่ามากที่สุดกับคนหมู่มากความยุติธรรมแบบที่2คือความยุติธรรมที่วัดจากเสรีภาพสิ่งที่สำคัญที่สุดของแนวคิดนี้คือสิทธิ์ในการเลือกของแต่ละคนถ้าทุกคนได้รับสิทธิ์นั่นแหละคือความยุติธรรมที่แฟร์กับทุกฝ่ายซึ่งทั้ง2แบบมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียในหนังสือที่บอกส่วนอันที่3เนี่ยคือความยุติธรรมแบบอริสโตเติลคือความยุติธรรมที่คำนึงถึงคุณธรรมหมายถึงแนวคิดที่มันจะช่วยให้มนุษย์เนี่ย
มีความคิดที่ลุ่มลึกและเป็นคนดี และได้ทำหน้าที่ที่เหมาะสม ไม่ได้สนเรื่องของผลประโยชน์ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ท้ายที่สุดเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าอันไหนมันดีหรือแย่กว่า แต่มันอยู่ที่สถานการณ์และเขาก็บอกว่าเท่าที่ผมจำได้คือ ความขัดแย้งทางการเมืองจำนวนมากเนี่ยมันคือการทะเลาะกันแหละว่าเมื่อไหร่ยังไงแล้วจะใช้หลักการไหนในการตัดสินมันก็จะตีกันอย่างเงี้ยว่าคุณจะมองเอาเรื่องไหนเป็นเรื่องหลักอันไหนเป็นเรื่องรองเท่าที่ผมเข้าใจนะเคยอ่านมานานแล้วแต่จำรายละเอียดมากไม่ได้เป็นหนังสือที่น่าสนใจเล่มหนึ่งผมคิดถึงหนังสือเล่มนี้พี่โบมีอะไรจะเติมกับหนังสือเล่มนี้ไหมผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเป็นเรื่องยากนะเรื่องการเมืองเรื่องปรัชญาเนี่ยคือถ้าจะพูดถึงในมุมที่คนอาจจะเข้าใจได้ง่ายก็คือประเทศไทยเนี่ยคนมองว่าศาลไม่ยุติธรรมแต่จริงๆมุมมองของประชาชนอาจจะมองแบบ utilitarianism แต่ศาลอาจจะตัดสินด้วยมุมมองจากแบบอริสโตเติลมันก็เลยไม่ใช่ว่าศาลไม่ยุติธรรมแต่แค่มุมมองของความยุติธรรมมันต่างกันหรือเปล่ามันก็คงจะมีความเป็นไปได้ไหมมันก็คงจะมีเคสแบบนั้นพี่บวงแต่ผมคิดว่าไอ้ที่คนไทยมีปัญหาเนี่ยคือเป็นกรณีหลายๆกรณีที่มันดูโต้งๆแล้วมันหลุดมันดูไม่เข้ากับ3ข้อนี้เลยมันยังไม่ได้ถูกศาลตัดสินนะแม่งหายไปแล้วแม่งกลับเนี่ยลาอูนไปอยู่เม็กซิโกแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าความยุติธรรมที่มันไม่แอพพลายใช้กับทุกคนยังไม่ได้พูดถึงว่าใช้อะไรมาแอพพลายแต่ว่าแม่งยังไม่ได้ครับได้รับการตัดสินเลยก็รอดได้มันเป็นตรงนั้นมากกว่าที่ได้เป็นปัญหาเมืองไทยแต่ว่ามันก็คงมีแหละในมุมของที่พี่บวงพูดอะนะแต่ว่ามนุษย์เรามันก็ต้องค่อยๆปรับแก้กันไปแล้วก็พูดคุยกันให้มันมีอารยะมากที่สุดเพราะว่าถ้ามึงด่าพ่อล่อแม่กันมันก็คุยกันยากไงในสังคมมวลรวมคือถ้าเกิดว่าคุณมีความสนิทเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าอันนี้คุยไปหลายครั้งนะคำหยาบไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาขาดบาดตายแต่ว่าคุณต้องดูว่าคุณคุยกับใครถ้าเกิดว่ามันเป็นคนข้างนอกคนไม่สนิทเนี่ยมารยาทมันก็ต้องมาก่อนอันดับแรกเพราะว่าอะไรเงี้ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ว่าจะต่างอุดมการณ์ต่างสีต่างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ฝากเรื่องนี้ไปแล้วกันนะมันยังไงสังคมมนุษย์เรามันก็มีข้อผิดพลาดแล้วเราก็ต้องช่วยกันปรับแก้ไปไม่งั้นก็จะชีพหายไว้ป่วงกันหมดนะฮะอาทิตย์นี้พี่บวงมีอะไรจะเติมอีกไหมผมว่าเนี่ยคือประเด็นหลักๆที่ผมอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยแล้วก็ขบคิดแต่ถ้าพี่บวงมีเรื่องอะไรจะเติมเพิ่มเนี่ยยินดีเลยนะฮะหรือคำถามทางบ้านเหรอก็ไม่มีแล้วนะผมว่าอาทิตย์นี้มันก็น่าจะครอบคลุมนะสำหรับเรื่องราวคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้มันมีเรื่องอะไรอีกไหมหรือว่ามีเรื่องการเมืองไทยมีอัปเดตอะไรไหมผมว่าในไทยตอนนี้มันก็การเมืองก็มีอัปเดตเยอะอยู่นะแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ตีกันไปตีกันมาก็ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอวันเลือกตั้งไอ้ที่บ่นกันเยอะก็คือระบบกกต.ที่ทำงานสลับวันมีวันเยอะเหลือเกินต้องกากี่ใบอะไรไงก็เป็นเรื่องที่คนเขาก็บ่นกันเยอะแต่ก็พอเข้าใจได้ว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้ามึงไม่อยากเปลี่ยนมันก็ต้องเจอกับระบบแปลกๆมีหลายวันมีหลายใบเดินหลายรอบอะไรเงี้ยที่คนเขาบ่นเยอะเนี่ยที่มีคนบอกว่าล่าสุดเนี่ยสหรัฐยึดเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียเพิ่งมาแบบไม่กี่ชั่วโมงเลยกำลังออกข่าวกันเลยตอนนี้ผมเห็นเมื่อเช้านี้คือผมไปเห็นใน X แต่ผมยังไม่รู้ไงว่ามันเป็นคลิป AI หรือเปล่าผมเลยยังไม่เอามาพูดมันเป็นภาพเครื่องบินสหรัฐบินอยู่แถวๆน่านน้ำแถวรัสเซียแล้วโดนสอยล่วงถ้าเกิดว่าข่าวนี้มาเนี่ยแสดงว่าไอ้คลิปวิดีโอที่ผมเห็นนั้นน่าจะเป็นของจริงคือมีการปะทะกันของทหารรัสเซียกับอเมริกาแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามัน AI หรือเปล่าเพราะผมพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยผมเลยไม่เอามาพูดแต่ถ้าเกิดว่ามีข่าวนี้จริงมานะไอ้เชี่ยเอ้ยก็เนี่ยเดี๋ยวผมแพ็คกระเป๋ากลับไทยไปอยู่กับพี่บวงแล้วไปหาคนลุงแท็กซี่ดีกว่าไปบี้หัวนมเล่นดีกว่าที่แถวนี้มันเสียวว่ะมันเสี่ยงแล้วอ่ะพี่บวงขอบคุณเอแจกวรพลด้วยครับผมสำหรับ100 โดครับขอบคุณหลัครับปีใหม่มาทำงานหัวหมุนเลยไม่ทันได้มาดูสดเลยเศร้าโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เป็นไรฮะดูย้อนหลังได้ครับผมขอบคุณครับคุณเอแจกก่อนนะถ้าสู้ๆครับถ้าไม่มีอะไรงั้นเราคุยกับทางบ้านหน่อยพี่บงทางบ้านเขาเหงามากนะช่วงเนี้ย
เข้าสู่ช่วง Q&A หน่อยดีกว่า Q&A ครับ อืม มาพูดคุยกัน Q&A จากคุณฟิโอบีบูนะฮะคำถามแรก เห็นว่าจะเอากรีนแลนด์ผมนึกถึงตอนที่อยู่ๆวันหนึ่งเราทำงานปกติ แล้วมีจรวดลงกรุงเทพนี่แหละ อยากรู้ว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ ความคิดพี่ทั้งสองคน คิดว่ามันเกินจริงหรือไม่เกินจริงครับพี่บวกหาวละ คิดว่าไม่เกินจริงนะ ฮะจรวดลงกรุงเทพ คือถ้า นะ มีคือถ้ามีสงครามโลกอ่ะไอ้จรวดที่ลงอ่ะมันคงไม่ใช่จรวดจากประเทศใหญ่หรอก แต่ว่าประเทศเล็กๆมันก็น่าจะตีกันเองอ่ะมีโอกาส ในมุ แต่ ม ก็ อ่า มานั่งคิดว่าจะตีกับใครก็ยังไม่เห็นภาพนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แถวนี้เนี่ยก็น่าจะต้องเข้ากับจีน เราอาจจะเป็นพันธมิตรกับเพื่อนบ้านหมด ผมมองว่าโอกาสที่จะมีจรวดมาลงกรุงเทพนี่เป็นโอกาสที่น้อยมากเลย ท่านผู้ชม ผมมองว่าในมุมของสเกลความขัดแย้งระดับโลกเนี่ย แม่งแทบจะไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องยิงมิสไซล์มาที่กรุงเทพ เพราะว่าตัวใหญ่ๆเขาคงมองเราเป็นเหมือนแบบว่าลูกกระจอก ปลาซิ ที่ วปลาสร้อยอ่ะ ปลาซิวปลาสร้อยให้มาใช้งานอ่ะคือมันจะยิงทำไมว่ามันไม่ได้มีความขัดแย้งหรือมันมีอำนาจอยู่ตรงนี้ ว่ามันอันตรายนะมึงต้องมาทำลาย เราไม่ได้มีศักยภาพไปทำอันตรายขนาดนั้น ในมุมผมมองว่าโอกาสที่วันดีคืนดีจะมีจรวดมาลงกรุงเทพนี่แม่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในมุมผมอะ ใช่ มันต้องทะเลาะกับเพื่อนบ้านอ่ะ ผมว่าแล้วมันก็แบบว่าโดนเพียงพำอะไรสักอย่าง ซึ่งก็ยากอยู่ดีนะผมว่ายัง โอกาสยาก เพราะว่าแถวๆนี้เราก็ถือว่ากระเจียวแข็งสุดพี่บง คุณโอเปอร์สวิกโดมา40 โดถามว่าแม่ยายฟังอยู่บี้ได้เหรอครับ ฟังไม่รู้เรื่องฮะ ก็ได้แต่เห็นผมขยับปากแต่ไม่ให้รู้เรื่องพูดได้ไม่ เอาแต่เห็นแบบทำแบบนี้ด้วยนะ เอาแบบนี้ผมทำบ่อยแล้วผมก็ว่าเขาคงชินแล้วแหละที่จะทำท่ายืนชักว่าวทำหลายที ไม่ว่าเลย อ๋อ เขาน่าจะชินแล้วแหละผมว่า สวัสดีปีใหม่ แล้ว ครั มา บ ทักทาย พี่บวงอ่ะ เออติดตามเสมอครับจากพี่โน้ตเอแบกขอบคุณพี่โน้ตด้วยครับ พี่โน้ตไหนอ่ะ พี่โน้ตไฟแนนซ์นะพี่โน้ตอุดมเอแบก พี่โน้ตอุดม เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ พี่ นะ โน้ตไฟแนนซ์ไม่ใช่โน้ตอุดม ไม่ใช่โน้ตอุดมนะขอบคุณมากฮะ ไม่ใช่โน้ตอุดมขอบคุณพี่โน้ตด้วยครับ ไม่ใช่พี่โน้ตพี่โอ๊ต อ๋อพี่โอ๊ตเหรอ พี่โอ๊ตเอแบกพี่โอ๊ต โอ้ นี่คือพี่โอ๊ต มี มื ทั้ อง โอ๊ตทั้งโน้ต พี่โอ๊ตมือกีตาร์มานตาบอย ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมอ่านนิดนึงสวัสดีปีใหม่ครับพี่บิ๊กพี่บวง วันนี้มาแคมปิ้งคนเดียวติดริมน้ำโชคดีติดตามพวกพี่ๆไลฟ์พอดีหายเหงาไป ผมจะแอบชักดีไหมครับ หรือควรเคารพสถานที่ แค่อย่าสร้างความทรงจำที่ว้าวปลอวันนี้แคมป์มีผมคนเดียว เออไม่รู้เหมือนกันฮะ เรื่องพวกนี้มันต้องแนะนำกันด้วยเหรอ เออ แถวนั้นมีแท็กซี่ไหม ไม่มีแล้วอยู่ริมน้ำตั้งแคมป์พี่บวง แถวนั้นมีแท็กซี่ลองหาลุงแท็กซี่ดูนะเผื่อแบบลุงพาไปคาราโอเกะแถวนั้นได้ Q&A ดราม่าพักประชาชนเปิดตัวรมวต่างประเทศ ที่เคยเลยนะ ที่เคยมีอดีต มีอดีตว่าเคยมีชู้ คิดยังไงเหรอ พี่บวง เอ่อถ้ามันเป็นอดีตแล้วเขาปรับตัวแล้ว ผมว่ามันก็น่าจะไม่มีปัญหาปะ คือผมตัดสินยาก เพราะว่าผมไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย ผมเพิ่งเคยฟังจากมุมของอาจารย์ประวินมา ซึ่งก็เห็นว่าอาจารย์ประวินก็ตีเละเลยในประเด็นนี้ แต่ผมไม่รู้บริบทของการนอกใจหรือว่าอะไรยังไง โอเค มันมีส่วนผลกระทบในเรื่องของความเชื่อมั่นแหละ แต่อย่างที่พี่บวงบอก คือมันต้องดูก่อนว่า เขาไปทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ มันบ่งบอกจิตใต้สำนึกได้มากแค่ไหนแล้ว เรื่องมันนานแล้วไหมคนเรามันปรับเปลี่ยนได้ไหมมันต้องประเมินหลายเรื่อง ซึ่งเราก็ฟังแค่ฝั่งเดียวเนี่ยหรือว่าผมเพิ่งฟังแค่ฝั่งเดียวผมยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมผมตัดสินไม่ได้ ไม่รู้ยังไงฮะ ก็มีชู้20 ปีที่แล้วเหรอ เชื่อ
คือมันต้องมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะ ต้องไปไล่ดูหมดเลยไหมว่านักการเมืองคนไหนที่มีชู้บ้าง คืออาจารย์ประวินเนี่ยออกมา จี้สสไอซ์ใช่ไหมผมเห็น ให้ตรวจส ว่า อบ ทำไมไม่ตรวจสอบ อืม อย่างนี้เราต้องตรวจสอบทุกคนเลยไหมหนึ่งคือตรวจสอบยังไงสองคือต้องตรวจสอบทุกคนเลยไหม มันก็ หรื ค อ วร ว่าเอาแค่คนที่แบบว่ามันมีพอมันมีข่าวเช้าค่อยไปตรวจสอบ มันก็ควรจะตรวจสอบทุกคน แต่ว่า มันต้องตรวจสอบยังไงพี่บิ๊กสสคนไหนมีชู้ ประวัติไงดูข่าวอะไรอย่างนี้เหรอย้อน เอาแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่เป็นข่าวอ่ะเขามีชู้แต่มันยังไม่เป็นข่าวอ่ะ ก็ถือว่าคุณได้ ตรวจสอบไง ตรวจสอบแบบเต็มที่แล้วก็คือไม่รู้ไง อันนั้นก็คือคุณไม่รู้ อ๋อ อย่างน้อยให้แบบ ได้เหร ตว อ จสบ ไม่ได้นะ ไม่ได้เหรอ ผมว่าประชาชนไม่พอใจนะส่วนหนึ่งอ่ะ ไม่บอกแล้วจะทำยังไงไอ้เหี้ยก็มึงไม่รู้อ่ะมึงจะไปตรวจสอบยังไงอ่ะ ตามดูชีวิตประจำวันดิ ไอ้เหี้ย ติด ใคร GPS ที่หำติด ทำไม่ GPS ที่ปลายห ไม่ ำ ได้ หำโดขึ้นมาปุ๊บ GPS ขยับปุ๊บเอ้าหำโดได้ยังไง มันไม่ใช่ practical ไงมันทำไม่ได้จริงไงพี่บวง แล้วทำไมมันมีคนโง่ๆในสังคมเรามันพูดเรื่องนี้เยอะอะพี่บิ๊ก อ้าวก็บางคนมันก็โอ้โหซีเรียสจริงจังอะมันเอาคุณจะเอาทุกเม็ดทุกดอกเลยมันไม่ได้อะมันคิดได้แต่มันทำจริงไม่ได้ Q&A ฮะอยากหัวไวตอบคมแบบพี่บวง ต้องฝึกหรือใช้ชีวิตมายังไงครับ แนะนำหน่อย เฮ้ยเชี่ยเอ้ยนี่คือหัวไวเหรอนี่คือคนหัวไวนะ ไม่ไหวพอ คนหัวไว ไวไหม 2026ขออีกรอบนะพี่บวงคนหัวไว2026 มึนละ พี่บวงไม่ตอบคำถามน้องหน่อยเขามาโยกเฮียอะไรอย่างงี้เขาไม่ได้คำตอบ ไม่หัวไวเหรอผมว่าผมก็แค่วิเคราะห์อะถามอะไรมามันก็วิเคราะห์ผมก็ไม่รู้หรอกมันไวไม่ไวยังไงอะ ผมว่าทำยังไงผ มั ม นวั ถึ ด ง ตร จะ งไหนไวไม่ไวยังไง ผมถึงจะต้องทำยังไงแล้วต้องเทรนตัวเองยังไง ถึงจะสามารถตอบคำถามได้แบบพี่บวงเนี่ยเขาถามแบบนี้ เอาผมว่าหลักๆ มันก็คือเป็นการแยกอารมณ์จากเหตุและผลก่อน ผมว่าปกติคนเราพอมันมีคำถามอะอารมณ์มันมาก่อนไง อืม แต่ถ้าคุณสามารถคุณฝึกแยกอารมณ์ออกจากเหตุและผลได้ มันก็จะไวขึ้นไหมเพราะอารมณ์มันเป็นตัวขัด อืม ถูกปะ ใช่ อารมณ์มันเป็นตัวขัดมันทำให้คำตอบของคุณมันไม่ make sense น่ะ มันไม่เข้าล็อกเหตุและผล เพราะอารมณ์มันนำ มีอคติ มันก็จะทำให้เวลามันนานขึ้นไง ขอบคุณคุณกอสซันจีนะฮะสำหรับ10กิฟต์เมมขอบคุณมากครับคุณกอสซัน ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณ AI ลาลาลินอีกนะฮะ จากหัวข้อโรคซึมเศร้าเคยจนมาก กินข้าวบูด โดนบูลลี่ โรคผิวหนัง ถูกข่มขืน จากญาติและขู่ฆ่าปิดปาก ปล่อยวางได้ ตอนนี้จะเป็นทันตแพทย์แล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เชี่ยชีวิตผม เฮ้ย โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ เช็ดไม่เจอมาขนาดนี้ ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะ คือ เราเป็นกำลังใจให้คนในคอมมูนิตี้ซึ่งกันและกันนะ ครับผม ขอบคุณ I am Goose นะฮะ 40 บาท พี่บวกมีพักในใจยังครับ พี่บิ๊กน่าจะกล้าทำทั้งใจ What the fuck โอ้ยภูมิใจไทยก็น่าสนใจนะ พี่บวกเลือกภูมิใจไทยผมเลือกกล้าทำจบเรื่องจบราวไปเชี่ย7 เม็ดขอบคุณคุณอาแจกวรพลนะฮะ Q&A ขอบคุณครับ ปีม้ามกราคม 69 แล้ว ปกติพี่ๆชอบมกราคมหรือ 69 ครับผม มคเขาไม่ได้จะย่อมาจากมกราคมหรือเปล่าที่เขาพิมพ์มา เขาย่อมาจากไหน ไม่รู้เหมือนกัน แล้วระหว่างมกราคมกับ 69 พี่บวงชอบอะไร มกราคมเหรอ เหรอพี่บวงชอบมกราคมเหรอ ผมชอบ 69 นะ เหรอ มันก็เรียกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่อะพี่บวงชอบเอาเปรียบไง อืม ใช่ปะล่ะ ไม่ใช่ หรือพี่บวงเป็นคนชอบทำมกราคม ใช่ แต่ว่าไม่ใช่มกราคมผมมกราหมเหรอ พี่บวงทำมกราคมให้เขาใช่ไหมที่พี่บวงจะบอกเฮ้ยพี่บวงเถื่อนนะวะ เอาผมเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรื่องหลายทางเพศนะ แคร์กิเวอร์เป็นแคร์กิเวอร์เป็นนักเป็นผู้ให้อ่ะ ขอบคุณคุณชัชวานนะฮะ 179 คิดเห็นยังไงกับความเห็นที่ว่าทหารไปรบมันคือหน้าที่ แต่ทำไมทหาร
กลับมาเคลมนู่นนี่นั่นทั้งที่มันเป็นหน้าที่ทางอาชีพ และตัวเองก็รับเงินเดือน ก็นั่นน่ะสิ พูดยากอะพี่บอง พูดยาก เพราะว่าในจุดหนึ่งคือ ก็ต้องพูดตามตรงว่าทหารเสียสละเยอะกว่าคนอื่น พูดกันแบบแฟร์ อืม ๆผมว่าเราทุกคนรู้ คนในสังคมทุกคนเข้าใจว่าทหารเสียสละมากกว่าคนอื่น อืม แต่ว่าไม่ได้รับผลตอบแทนมากกว่าคนอื่น อืม บางครั้งมันก็เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจว่าเฮ้ย เสียสละมากกว่า แต่ไม่ได้รับผลตอบแทนแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง อืม แต่ก็แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่าง ทหารยศอะไร ประจำการที่ไหน อืม ทหารบางคนต้องตระเวนชายแดนปะทะกับคนที่แบบขนยาเข้าประเทศอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ย อืม ก็เสียสละเยอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนายพลวันๆเดินตีกอล์ฟรอเงิน มันก็อาจจะไม่ได้เป็นการเสียสละที่เยอะเท่าไหร่ แล้วเคลมได้ไหม ถ้าเราเสียสละแล้วเราเคลมได้ไหมว่าเฮ้ยกูช่วยนะอะไรอย่างงี้ หรือว่ามันเหมือนกับเรื่องของการชมตัวเองว่า เรื่องดีๆของเราต้องให้คนอื่นชมไม่ใช่มึงมาพูดเรื่องของตัวเองอย่างนี้ไหมมารยาททางสังคมหรือยังไง ให้ พี่บอง ให้พูดในจุดหนึ่งก็เป็นแบบนั้นในชีวิตคน อืม บางครั้งการที่เราเสียสละไม่ได้หมายความว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทวงบุญคุณ การทวงบุญคุณมันเป็นการทำให้คนมันไม่อยากที่จะตอบแทนเลย อืม จากที่มันอาจจะคิดตอบแทนนานๆที ธรรมชาติคนมันเป็นแบบนั้นอะ เป็นผลลบกับตัวเองไอ้เรื่องของการเคลมหรือการทวงบุญคุณเนี่ย ขอบคุณคุณ ใช่ ยูสุจินะฮะ40 บาทคำถามฮิตช่วงนี้ ทหารมีไว้ทำไมครับ ก็ทหารเป็นรั้วของชาตินะครับ ปกป้องประเทศ อืม ในยามที่จำเป็น อืม หรือว่าก็ไปบุกรุกประเทศอื่นในยามที่จำเป็น เออ นี่คือเหตุผลของการมีของทหาร หลักๆใช่ครับ ขอบคุณคุณจูดี้กี้ทยอนหลอกนะฮะ อ่านเพจพี่กันทีครับ แกกำลังปี๊ดแตกเลย จริงเหรอ พี่แตกเรื่องอะไร ไม่น่าจะแค่กำลังเป๊ะแตกตอนนี้แกสลิงแตกมาหลายรอบแล้วนะ สลึงแตกมาหลายร ร อ อบบ ล่าสุดนี่แกโดนยั่วเรื่องรูปลูกแกไง อ๋อพี่เรื่องนี้ พี่บอกว่าไง คนที่ไปกวนตีนพี่กันแต่ไปกวนตีนในรูปลูกเขาอะสมควรไหมหรือว่าทำได้เอาซะหน่อยเรื่องนี้ พี่กันเท้าความก่อนคือพี่กันโพสต์รูปลูกสาวใช่ไหม ชื่อว่าน้องหมี่เกี๊ยว น้องหมีเกี๊ยว แล้วก็มีคนไปโพสต์ว่าไอ้หมี่นี่อะไรนะส่วนผสมคือแป้งหรือเปล่า อะไรประมาณนี้แหละ พี่กันเลยสลิงแตก เอาไปให้คนไปตามหาชื่อที่อยู่เปิดหมดเลยเฮียแล้วสังคมก็ถกเถียงกันไปสองทางว่า มึงไม่ชอบพี่กันมึงจะแซะพี่กันน่ะมึงก็ทำในพื้นที่ไอ้เฮียไม่ต้องมาทำในรูปลูกเขาอีกคนนึงก็บอกว่าไอ้เฮียกูถามว่าหมี่ทำมาจากแป้งไม่ได้เหรอมันคำถามมันโจมตีมากน้อยแค่ไหนพี่บวงความคิดเห็น ยาก โห พี่บอกคิดปวดกระบาลแล้วมันเนี่ย ไอ้เชี่ยคือถ้ากูเป็นพี่การกูคงไม่โพสต์รูปลูกอะ แต่ว่ามันโพสต์ได้ไงมันเป็นสิทธิ์เขาอะมันไม่ใช่เรื่องผิดใช่ไหมล่ะที่จะโพสต์รูปลูกอะ ก็ถ้าพูดอย่างนี้ก็สลิงแตกไง ก็มึงพูดอย่างนี้มึงสลิงแตกอยู่นี่ไงก็กูไม่ได้บอกว่า ผมไม่ได้พูดว่าพี่กันไม่มีสิทธิ์ที่จะโพสต์ผมพูดว่าถ้าเป็นผมอะผมก็จะไม่โพสต์ผมมีสิทธิ์แต่ผมก็จะไม่โพสต์โอเคไม่ได้บอกว่าไม่มีสิทธิ์นะก็โพสต์ไปดิก็สลิงแตกอยู่นี่ไง ก็เรียกว่าถ้าถามมุมผมนะ ก็ถ้าเป็นผมจะไม่เลือกทำแบบนั้นถ้าเกิดว่าผมจะแซะหรือจะคุยกับใคร หรือจะถกเถียงกับใครผมก็ไม่อยากไปยุ่งกับคนรอบตัวเขาแล้วผมก็หวังว่าเขาจะไม่ยุ่งกับคนรอบตัวผมอันนี้ก็คือว่าเรียกว่า more fair go and back นะก็แล้วแต่คุณจะไปแซะอะไรไงมันก็เรื่องของคุณจะอยู่ยังไงกันขอบคุณคุณโฟกูนะฮะ
พี่บิ๊กพี่บวกมีอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนจากช่วงชีวิตที่ดิ่งๆให้ลุกกลับมามีเป้าหมายและแรงใจในการทำสิ่งต่างๆครับช่วงนี้รู้สึกเหมือนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตัดคลิปสั้นติดคลิปสั้นติดโทรศัพท์ติดมือมีอะไรเป็นจุดเปลี่ยนเหรอคิดว่าเออมันไม่เชิงเป็นตอนที่ผมดิ่งอะนะมันเป็นตอนที่ผมแค่รู้สึกว่าชีวิตมันก็เลื่อยเปื่อยก็คิดแค่ว่าเราควรจะปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเราให้มันดีขึ้นเพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว เราเริ่มเห็นแล้วว่าร่างกายเรามันถดถอยก็คือแบบว่าพัฒนาร่างกายออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารดีๆมันจะมีในมุมเนี้ยสำหรับชีวิตผมอะมันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเยอะเท่าไหร่หรอกคือคำถามนี้นะพอถามปุ๊บแล้วผมนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลานั้นนะผมจะบอกเลยว่าคำตอบผมมันเป็นคำตอบที่ไม่ดีผมไม่อยากให้คนทำแบบผมแต่ว่าผมว่าคำตอบมันจะเร็วที่สุดจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมลุกขยับจากช่วงดิ่งๆไม่ทำอะไรแล้วไร้เป้าหมายแล้วมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันมาจากจุดที่ผมไม่เหลืออะไรแล้วผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมปล่อยให้ตัวเองนั่งเปื่อยๆอยู่อย่างนั้นผมจำได้ว่าผมเคยคุยประเด็นนี้ตอนที่คุยกับพี่บ่วงกับคุยกับจันเลสว่าผมเป็นเหมือนคล้ายๆเดดไลน์แมนในระดับหนึ่งแล้วช่วงที่ผมทำงานเริ่มต้นน่ะผมเก็บเงินได้เยอะมากกว่าคนทั่วไปแต่ว่าช่วงที่ผมหลุดล่องลอยหลุดโฟกัสจากตัวเองล้มเหลวกับตัวเองมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันเป็นแกปที่ค่อนข้างใหญ่ที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่บุ๊คแล้วผมนั่งเปื่อยอย่างนั้นนะจนทรัพยากรผมหมดอย่างน้อยที่สุดผมเป็นคนที่ไม่รบกวนผู้อื่นผมก็ใช้ทรัพยากรตัวเองแต่เราใช้จนหมดแล้วเว้ยจนมันไม่เหลืออะไรแล้วถ้ากูไม่ขยับไปทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่งกูต้องรบกวนคนอื่นแล้วความเกรงใจที่ผมมีกับคนรอบตัวแล้วก็การซัพพอร์ตของคนรอบตัวบวกกับสถานการณ์ชีวิตที่ผมไม่เหลืออะไรแล้วมันเป็นตัวบีบบังคับให้ผมจะต้องเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนั่นก็เป็นสาเหตุของผมซึ่งมันไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ชีวิตตัวเองมันเป็นอย่างนั้นเว้ยมือถือจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ผมก็คงให้คำตอบที่ดีกว่าไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นคำตอบของผมมันคงจะไม่ดีมากแต่ว่าความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ถ้าจะให้สรุปก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองตอนนี้ตอนที่คุณยังไม่ได้โดนสภาพชีวิตบีบหรือคุณก็จะปล่อยให้มันล่องลอยไปเรื่อยๆจนเดี๋ยวสภาพชีวิตมันก็จะบีบคุณเองใช่พี่ว่าประมาณนั้นไหมใช่ถูกไม่จำเป็นทางเลือกของคุณไม่จำเป็นต้องปล่อยให้สภาพชีวิตมันบีบเพราะว่าถ้าการซัพพอร์ตของชีวิตไม่ดีเนี่ยสภาพบีบของแต่ละคนบีบแรงไม่เท่ากันนะบางคนอาจจะบีบแค่เนื้อปิ้นๆออกตามซอกนิ้วแต่ว่าของบางคนอาจจะบีบแล้วแตกเลยพี่บวกไอ้เหี้ยขาดออกมาเลยมันบีบไม่มันบีบแรงไม่เหลือมันบีบแรงไม่เท่ากันมันไม่ควรไม่สามารถผลิตน้ำอสุจิได้อีกต่อไปใช่ขอบคุณคุณฟักแดดบอยนะฮะ69 บาท Q&A คุณค่าของขี้สิ้นสุดที่โถส้วมหรือไม่ว่าถูกว่าคำถามอะไรวะเนี่ยอ้าวผมตอบเลยว่าไม่ใช่พี่บวงคุณไม่รู้หรอกขี้เอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะนะทำปุ๋ยได้ขี้เป็นอาหารอันโอชะของจุลินทรีย์ที่เรียกว่ารุนแรงมากนะแล้วคุณต้องไปดูไอ้คนที่เขาเก็บขี้มีแย่งนะก็มีเรียกว่ามีความเป็นเทาๆเลยที่บ่งธุรกิจแย่งขี้กันน่ะเขาไปช่วยเกษตรกรกันน่ะเขาต้องแบบว่าจองขี้กันเป็นคันรถเลยนะในเบื้องหลังไปดูได้ขอบคุณคุณแจ็คฟรุตนะฮะในโลกอนาคตพี่ๆสามารถเป็นแฟนกับหุ่นยนต์ AI ได้ไหมผมว่าถ้าเหงาถึงจุดหนึ่งมันอาจจะมีภาพนะแบบหนังเรื่องอะไรนะพี่บิ๊กเบดรันเนอร์มีหลายเรื่องจอยน้องจอยเหรอเบดนั้นน้องจอยเบดรันเนอร์น้องจอยเบดรันเนอร์มันชื่อน้องจอยจำชื่อไม่ได้แล้วใช่ไอโฮโลแกรมโฮโลแกรมที่มันเป็นพระเอกชื่อจอยพี่บวงเป็นแฟนกับ AI ได้แต่ว่าผมพูดตรงๆแล้วผมทำไม่ได้นะผมรู้สึกว่าผมไม่มีคอนเนคชั่นหรือว่าความผูกพันทางจิตวิญญาณกับสิ่งไม่มีชีวิตแบบออร์แกนิกอันนี้คือในมุมผมแต่คนอื่นทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่นะแต่ว่าผมนึกภาพตัวเองเป็นแฟนกับ AI ไม่ออกผมชอบแบบบี้หัวนมแบบฟิลเนี้ยถ้า
อืม ถ้าผมแก่มากหรือว่าไม่มีแฟนแล้ว ก็เอาสาวๆน้องๆอ้อๆแบบ22งี้ก็บี้ได้ ผมว่าอย่างนี้มันแบบเพลินนิ้วกว่า ผมไม่รู้ดิ ผมชอบความไม่เพอร์เฟกต์ของมนุษย์มากกว่าแบบ AI หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอ AGI ก็ได้มั้งพี่บุ๋มเราตอบยากว่ะ แล้วมันจะไปหาที่ไหนอะสาวๆน้องๆสาวๆอ้อๆ22 23เยอะแยะเนี่ยพี่บุ๋มประกาศไปเนี่ยมีเยอะแยะเดี๋ยวก็มาเจอกันที่ใช่เหรอหรือว่าไปหาลุงแท็กซี่เดี๋ยวลุงแท็กซี่ก็พาเลี้ยวเข้าสีลมพี่บุ๋มร้านเนี่ยเข้าไปชักแตกเลยนะอันนั้นผมไม่รู้แบบบี้หัวนมได้อะนะผมไม่รู้อ๋อหรือเปล่าอันนั้นอาจจะเป็นแบบว่ารุ่นป้าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่พี่บุ๋มก็ไม่มาอยู่แล้วนี่แกนนี่ก็มาดิเจอพี่บุ๋มกูดิขอบคุณคุณยูซุจินะฮะ40 บาทจะมีเชิญนักกฎหมายมาเป็นเกสช่วงจะเลือกตั้งไหมครับก็น่าสนใจนะ แต่ผมไม่รู้จักนักกฎหมายคนไหนที่แบบว่าจะชวนมาได้ดิอยากชวนนะแต่ว่าคอนเนคชั่นน้อยเหลือเกิน ผมไม่รู้จักใครเลย อืม แต่ว่านี่วันนี้สิ่งแปลกใหม่ของวันนี้คือได้มีโอกาสว่าพี่เจมส์กิสทีวีมาทักทายนะพี่บวงเดี๋ยวหลังจากนี้ไปทักทายพี่เขาหน่อยนะผมไม่ได้รู้พี่บวงเดี๋ยวไปถามเขาพี่บวงกับพี่เจมส์นี่เคยเจอกันในตัวจริงยังเคยเจอเคยเจอพี่เจมส์เป็นคนยังไงช่วยแบบเล่าให้ผมฟังนิดนึงในมุมมองพี่บวงเขาก็เป็นคนฮาๆนะก็แบบคือคนไทยแบบฮาโปกฮาคุยเล่นได้ชิวๆเป็นคนคุยเล่นชิวๆได้เล่นชิวๆได้นะโอเค Q&A ถ้าพี่บวงมีแฟนเป็น AI ไม่ได้ทำไมถึงเลือกน้องแคลให้อยู่ในภาพวาดครับแป๊บหนึ่งนะแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะอายุน้อยกว่าเรานะเจมส์เจมส์สกิททีวีอายุน้อยกว่าเราเหรอผมเรียกพี่เจมส์ไงน่าจะน้อยกว่านะผมเดาผมก็ไม่รู้ไม่เคยถามเดี๋ยวพี่บวงไปสอบถามหลังใหม่อีกทีหนึ่งไม่แน่ใจเขาถามว่าอะไรเมื่อกี้พี่บวงมีแฟนเป็น AI ไม่ได้ทำไมถึงเลือกน้องแคลให้อยู่ในภาพวาดครับถ้าพี่ผมมีแฟนเป็นไอไม่ได้เมื่อกี้ผมยังบอกอยู่เลยผมว่าผมน่าจะได้นะฟังคำถามแต่ว่าพี่บิ๊กเป็นคนบอกว่าไม่ได้งงหมดแล้วผมอ่านคำถามต่อไปนะคิดว่าสมมุติพวกพี่ถังแตกแล้วกลายเป็นคนไร้บ้านทุกอย่างหายหมดต้องไปเป็นขอทานพวกพี่ยังจะพยายามใช้ชีวิตต่อไปเพื่อดันตัวเองกลับมาไหมครับหรือพอแล้วไม่เอาแล้วเลิกแล้วทำต่อดิโอ้โหเรามีโน้ตฮาวเรามีคอนเนคชันแล้ว ตอนนี้ต่อให้อยู่ๆผมจะกลายเป็นแบบว่าคนที่แบบเงินหายหมดตัวแต่ว่าความรู้ผมมันก็ยังมีคนรู้จักผมมันก็ยังมีมันไม่ได้เริ่มจากศูนย์แล้วมันต่างกันนะผมคิดว่าแบบคุณนึกดูถ้าสมมุติว่าอยู่ๆผมแบบว่าไม่มีเงินอย่างเงี้ยผมก็ยังมาไลฟ์สตรีมได้คนดูมันก็ยังมีคนดูปะวะเนี่ยแต่ว่าพี่บวงเป็นคนไร้บ้านไม่มีของนะพี่บวงต้องขายตูดก่อนเพื่อที่จะมาซื้อคอมแล้วค่อยมาไลฟ์มันต้องขอผ่านยืมไหนก็ได้เขายืมนะได้นะขอยืมไหนไปบ้านไฟโอ้โหไฟผมเคยไปนอนค้างไปแบบว่าสตรีมเกมที่บ้านไฟก็ทำได้ไม่ต้องขายนะมันไม่ต้องขายตูดหรอกโอเคก็เรียกว่ามันไม่สิ้นลายไม้ตอกนะคุณไม่บอกไงผมไม่ได้เริ่มจากศูนย์แล้วต่อให้มันจะหมดตัวขอบคุณคุณบ๊อบซูลู4518นะฮะ Q&A มั่งพี่ว่าตอนนี้โลกเราเข้าใกล้สงครามโลกมากขึ้นหรือยังครับเพราะเหมือนเรากำลังเดินตามรอยโลกยุค World War II เป๊ะเลยแล้วล่าสุดเมื่อกี้นี้มั้งอเมริกาบุกยึดเรือน้ำมันที่มีธงรัสเซียกับมีเรือดำน้ำรัสเซียคุ้มกันอยู่ก็อย่างที่บอกกับผมพูดหลายรอบแล้วผมเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายมาตลอดผมคิดว่ายังไงมันก็ไม่พ้นในช่วงชีวิตเราเนี่ยแหละแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้นานด้วยมันเร็วๆนี้สำหรับผมก็คิดแบบนี้มาตลอดนะคำตอบของผมก็คือใช่ครับผมว่ามันก็เข้าใกล้ World War III ไปเรื่อยๆแล้วแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันอยู่ในจุดที่มันยังหักหัวกลับมาไม่ได้แต่เข้าใกล้ไหมก็ต้องเข้าใกล้เดี๋ยวมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเดี๋ยวช่วงเวลาที่เราทำพอดแคสต์มานะใช่แต่ผมมีมุมหนึ่งนะผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันจะไม่ได้หนัก
มันจะไม่ได้น่ากลัวผมแต่อันนี้ผมเดา ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วแล้วมันจะจบเร็ว อืม เพราะว่านั่นแหละ เรื่องเดิมคือความแตกต่างของพลังอำนาจในการทำลายล้างของแสงยานุภาพของกองทัพมันต่างกันมาก อืม มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะแบบกินรวบเลยปุ๊บจบ อืม แล้วก็โอเค มึงก็เป็นมหาอำนาจเหมือนเดิม กูก็ใช้ชีวิตของกูต่อ แบบนั้นมีความเป็นไปได้ผมเดานะ คือสำหรับผมเนี่ยเรื่องนี้มันตอบยากมากเพราะว่าอย่างที่เคยคุยกันไปตอนต้นก่อนหน้านี้ไม่ใช่ไลน์นี้ด้วยซ้ำคุณวัดว่า World War 3 เริ่มเนี่ยคุณเอาอะไรเป็นตัววัด บางคนนับว่าเริ่มมาตั้งแต่2 ปีที่แล้ว บางคนยังไม่ ใช่ นับ หรือว่ามึงจะนับว่าไงคือ จีนต้องตีกับอเมริกาเหรอหรือว่ารัสเซียต้องตีกับอเมริกา หรือว่ามันตรงไหนเป็นจุดเริ่ม เมื่อไหร่ถึงเริ่ม อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็คุยยากอีกนะก็เลยเป็นเรื่องที่ตอบยากแต่พูดง่ายๆก็คือ แม่งไม่ดีขึ้น ภาพรวมแม่งไม่ดีขึ้น Q&A พี่คิดว่าถ้าจีนบุกไต้หวันอเมริกาจะมาช่วยไหมครับ หรือปล่อยจอย ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับช่วงเวลาไหนด้วยนะ พี่วิกตอบดี มันอยู่ที่สถานการณ์ของอเมริกา ถ้าตอนนี้ผมว่าช่วย แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปแล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนขั้วอำนาจโลกมันเปลี่ยน อเมริกาอาจจะอยู่ในจุดเพียงพล้ำหรือช่วงเปลี่ยนผ่านหรืออะไรยังไงไม่รู้ อาจจะไม่มาช่วยก็ได้ ผมว่ามันอยู่ช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้น อันนี้ตอบยากตอบยากมาก แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะสมมติว่าบุกปีนี้นะผมว่าช่วย คำถามจากคุณโอเปอร์สตริกนะฮะ มีโอกาสเชิญพี่นกยลดามาพอดแคสต์ไหมครับ น่าจะมัน เชิญได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาอยากจะมาออกหรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่อง ใช่ ผมเชิญได้หมดแล้ว ผมคุยได้กับทุกคน ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว พี่บวงอีกสัก1-2คำถามมาผมฉี่มาแล้ว มีคำถามอะไรน่าสนใจพูดคุยกันสำหรับอาทิตย์แรกของปี 2026ไหมฮะ พี่คิดว่า AI Art จะเป็นตลาดใหม่ไหม เพราะว่า Art ที่เจนมาดูดีเลยครับ และเรื่องผู้บริโภคจะให้ราคาหรือให้ค่ามันขึ้นอยู่กับแบรนด์ หรือผู้ที่ใช้ AI ว่าเชี่ยวชาญแค่ไหนมากกว่าไหม มันไม่ได้จะเป็นตลาดใหม่ครับ มันเป็นตลาดใหม่มานานแล้วครับ คุณไปดูตลาดการ์ตูนโป๊ครับ AI เจนขายได้ดีพอๆกับนักวาดมือมานานแล้วครับ พี่บวงดูเหรอ ผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ซื้อ แต่ว่ามันมีข้อมูลออกมา แล้วพี่บวงชอบไหมงาน AI งานเซลล์ AI หรือว่าบางทีเราเข้าเว็บโป๊ก็จะเห็นงาน AI คลิป AI บ้างนะบางทีแทรกๆมา สำหรับคนที่มือกำหำมันไม่เกี่ยวหรอกว่าภาพมันมาจาก AI หรือมันมาจากข้อมือคน มันก็แค่ว่าภาพมันสวยหรือเปล่า มันทำให้หำมันกระดิกได้หรือเปล่าอ่ะ มันทำให้น้ำอสุจิมันเคลื่อนตัวได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ผมถามว่าน้ำอสุจิพี่บวงเคลื่อนตัวหรือเปล่าเวลาเห็นงาน AI อ่ะ มันก็เคลื่อนตัวถ้างานมันดี ถ้างานมันไม่ดีเนี่ยอะไรวะเนี่ย นมมันแบบสรีระนมสองข้างมึงไม่เท่ากัน โอ้โห จิ๋มมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันก็มี มันก็เหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมบอกสำหรับผมเนี่ย มันก็แค่เครื่องมือครับ มึงวาดออกมาสวยไม่สวยอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนวาด ใช่ จบไปคำถามนี้คำถามสุดท้ายพี่บวง Q&A ปีใหม่แล้วคิดว่าในปีนี้จะมีการพัฒนาพอดคาสต์ไปในทิศทางไหนเป็นพิเศษไหมครับ ผมบอกเลยว่า ถ้า พี่บวงก่อนนะท่านพี่บิ๊กตอบก่อนนะ ผมก่อนนะคือ2 คลิปล่าสุดผมใส่เอาโทรเข้าไปแล้วนะ คุณเห็นหรือเปล่า นี่พัฒนาไหมเอาโทรมาแล้วนะพี่บวงมี ไม่มี ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องอยากให้พัฒนาอะไรก็ทักทายมาแล้วกันผมไม่รู้ว่าผมต้องพัฒนาอะไร ผมพยายามทำเต็มที่เท่าที่ผมทำได้แล้วผมก็ทำเต็มที่ตลอดแต่มันอาจจะไม่ดีตามมาตรฐานคนอื่น ผมก็น้อมรับฟังแล้วก็พยายามปรับนะคือคุณไปกดดูคลิปแรกกับตอนนี้เนี่ยสีตัวผมนี่ปกติแล้วเห็นไหมก่อนนี้สีผมเหมือนไส้กรอกย่างนะสีเหมือนกุนเชียงทีนี้ผมก็สีปกติแล้ว มีคนบอกว่าถามได้ถูกจังหวะมากคุณแม่นั่งดูอยู่ด้วย
อ้าวไม่เขาถามเรื่อง อันนี้ผมถามแทนคุณแม่อาจจะเกรงใจหรืออาจจะเขินเอาแล้วน้องดูการ์ตูนโปที่ใช้ AI เจนไหม ให้แม่ถามน้องเหรอ ถามแทนคุณแม่ไงคุณแม่อาจจะเขินไงผมไม่รู้ไงแต่ละบ้านเขาแบบว่าความสัมพันธ์แม่ลูกพ่อลูกบางทีเขาไม่พูดเรื่องนี้ แล้วน้องเขาจะตอบพี่โบยังไง เอาก็ถามแทนคุณแม่ก็ตอบคุณแม่สิ อ๋อตอบคุณแม่ไป น้องดูเปล่า ขอบคุณพี่พิษรัตนานะ เพิ่งเข้ามาแม่งขึ้นน้ำอสุจิเลย ดีนะเมียลงรถละ อ้าวทำไมอ่ะ มีเมียแล้วฟังคำว่าอสุจิไม่ได้พี่พิษแฟนพี่พิษมีปัญหากับอสุจิเหรอฮะ แฟนพี่พิษก็เป็นอสุจิมาก่อนนะรู้หรือเปล่าพี่พิษรู้ใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องแปลกนะอสุจิอ่ะ พี่บ่วงกินประจำ ไม่เคยกิน ผมไม่เคยกินนะครับ พี่บ่วงรู้หรือเปล่าว่า พี่บ่วงเคยมีผู้หญิงกินอสุจิไหมอันนี้ผมถาม คุณแม่ฟังอยู่ ขอโทษนะคุณแม่อันนี้คุยเรื่องผู้ชายแล้วขอโทษครับ พี่บ่วงเคยมีคนเคยมีไหมมันเพิ่มความเสียวให้พี่บ่วงไหมเวลามีผู้หญิงกินอสุจิมันทำให้พี่บ่วงรู้สึกโอ้โหเขาแบบว่ารับน้ำเชื้อแล้วเข้าไปในกระเพาะมันเพิ่มความเสียวให้พี่บ่วงไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับกินไม่กิน เกี่ยวกับอะไร มันอยู่ที่ว่าเขาอยากหรือเปล่า เขาอยากไง บางคนไม่อยาก ก็ใช่แกผมพูดถึงว่าคนที่เขาอยากกินน่ะไอแอคชั่นตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้บอกไงถ้าเขากินแบบไม่อยากอ่ะมันก็ ไม่เพิ่มความเสียว เอ้ยมันไม่ได้รู้สึกว่าเขามีอารมณ์ร่วมอ่ะแต่ถ้าเกิดเขาแบบว่า แต่ถ้ามันเป็นอารมณ์แบบว่าเขาแบบเฮ้ยครูไม่ไหวแล้วอยากกินอะไรเงี้ยขอกินหน่อย เสียวไหม มันเสียวนะ เป็นไง มันเพิ่มนะนี่ส่วนตัวผมว่าแต่ละคนประสบการณ์หรือมุมมองหรือความรู้สึกเรื่องนี้มันต่างกัน ใช่ เรื่องนี้ตอบแทนกันไม่ได้นะฮะพี่พิษมาบอกว่า ไอสัตว์สั่นไอสัตว์ลั่น พี่บวงกินประจำ555ใช่พี่บวง ไม่ กิ เคน ย ประจ กินไม่เคยกินครับผม ำขออนุญาตพี่บิ๊กพี่บวงไปใหญ่มากๆก่อนนะครับ ช่องนั้นพลาดไลฟ์แล้วไม่มีให้ย้อนหลังดูด้วยโอเคฮะ อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ คำถามสุดท้ายแล้วคุณกตินันเอสแล้วเดี๋ยวผมส่งทุกคนไปนอน คุณกตินันถามว่า แฟนพี่รู้ไหมว่าพี่พูดถึงเจียวบ่อยขนาดนี้ในไลฟ์เขามีห้ามหรือมีถามบ้างไหมทำไมพี่ถึงพูดบ่อยจังเลย หรือเขารู้นิสัยพี่อยู่แล้ว ว่าพี่มันของจริงถามพี่บ่วง ถามผมได้ไงผมไม่มีแฟนแล้ว ใช่เหรอ ผมไม่มีแฟนแล้ว ถามพี่บิ๊กก็แหละ ถามผมเหรอ ถามใครอ่ะ คนหนึงไม่มีแฟนแล้วอีกคนหนึงแต่งงาน แฟนผมไม่รู้ว่าผมพูดเรื่องกระเจียวบ่อยขนาดนี้ แล้วก็มารู้ตอนที่มาติดตามผมทำพอดแคสต์แล้วเขาก็ อ่า ไม่ได้ห้ามอะไร เขาก็รู้สึกว่ามันก็ อ่า เสียวๆดี อ่า เขาก็เรียกว่ารู้จักตัวตนผมพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละ เพราะว่า อืม แม้ผมจะมีเล่นตลกทะลึ่งบ้างในชีวิตส่วนตัว แต่ก็ไม่ได้ คือคุยกับผู้หญิงอะกับคุยกับเพื่อนผู้ชายมันสิ่งที่มันป๊อปอัพในหัวมันก็ต่างกันไงนึกภาพไหม อืมคนละฟิล ก็เรียกว่าเขาก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรนะเขาก็ได้รู้จักตัวเรามากขึ้น ก็แบบเสียวๆดีบี้ๆไปนะฮะ อืม ประมาณนี้นะพี่บวงนะ โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านมากนะขอบคุณการสนับสนุนวันนี้เป็นสัปดาห์แรกของต้นปี 2026 ขอให้ทุกคนโชคดีแฮปปี้นิวเยียร์เอาไว้เจอกันใหม่พุธหน้าสำหรับวันนี้บิ๊กบวกขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ